วิธีในการที่จะภาวนาไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยพระองค์ให้ใช้การงานเป็นฐานที่ตั้งได้ก็คือให้ตั้งใจทำงานนั่นเองให้ใจเนี่ยจดจ่ออยู่กับการทำงานนั้นถ้าคนเรามีใจจดจ่ออยู่กับการทำงานเนี่ยงานทางโลกก็จะดีงานทางธรรมก็จะได้ด้วยงานทางธรรมได้ก็คือขณะที่จิตเนี่ยเคลื่อนออกไปปรุงแต่งเรื่องอื่นนอกจากการทำงานนั่นคือจิตกำลังไปสร้างภพคือกำลังฟุ้งซ่านออกไปก็ให้โยมละความเพลินดึงจิตกลับมาที่งานใจก็จะจดจ่ออยู่กับงานหรือเรียกว่ามีสมาธิตั้งมั่นอยู่กับการทำงานสมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่นจิตคนเราจะมั่นอยู่กับการทำงานได้อย่างไรก็คือจะต้องมีสติการระลึกได้กลับมาสติการระลึกได้กลับมาเนี่ยจะมีได้อย่างไรก็ต้องมาฝึกการรู้ลมหายใจเข้าออกมาฝึกสมาธิฝึกกายคตาสติการตั้งจิตอยู่กับกายถึงต้องมีการทำสมาธินั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเพื่ออะไรเพื่อฝึกความตั้งมั่นของจิตจิตโยมจะทำอะไรก็ตามเนี่ยสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทุกเรื่องโยมจะเล่นกีฬาก็ต้องใช้สมาธิจะตีกอล์ฟก็ต้องนิ่งจิตต้องนิ่งจะนิ่งยังไงในเมื่อจิตมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาถ้าโยมไม่ได้ฝึกนั้นการทำงานของมนุษย์จึงมีข้อผิดพลาดเพราะใจมันไม่อยู่กับปัจจุบันแค่โยมเดินจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเนี่ยใจไปไหนแล้วก็ไม่รู้เคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่ตลอดเวลาเลยนั้นพระศาสดาจึงให้คนเราเนี่ยฝึกสมาธิคือความตั้งใจมั่นทีนี้ในเมื่อเรายังไม่มีเวลาที่จะนั่งสมาธินานมากนักหรือว่ามีเวลาอยู่นั่งสมาธิที่บ้านสัก10-15 นาทีอยากจะทำสมาธิระหว่างการทำงานทำอย่างไรพระเจ้าบอกให้ใช้สติอธิษฐานการงานตั้งใจทำงานแค่นั้นเองขณะที่โยมทำงานไปเนี่ยใจเคลื่อนไปแล้วไปเห็นเพื่อนนั่งจับกลุ่มสนทนากันความอยากเกิดขึ้นแล้วอยากจะไปสนทนาเขาด้วยดึงจิตกลับมาเห็นอีกวงหนึ่งตั้งกลุ่มนั่งกินกาแฟกันจะไปแล้วไม่เอาดึงจิตกลับมาทำงานของเราต่อเนี่ยแค่ตั้งใจทำงานเนี่ยโยมงานเสร็จแล้วก็ละเอียดละออด้วยบางทีเราไม่ค่อยสังเกตว่าแม้ขณะที่เราล่างหนังสือสักหน้าหนึ่งเนี่ยใจมันไปคิดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดถ้าจิตโยมฟุ้งซ่านเนี่ยหนังสือหน้าเดียวโยมก็ล่างไม่จบแต่ถ้าจิตโยมเนี่ยตั้งมั่นเนี่ยแป๊บเดียวล่างปั๊บเสร็จจบละเอียดละออด้วยเพราะใจตั้งมั่นสมาธิจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในงานทุกเรื่องนั้นงานทุกเรื่องใช้สมาธิอยู่แล้วเพียงแต่ใครจะมีสมาธิดีไม่ดีเท่านั้นสมาธิเกิดจากสติการระลึกได้สติคือการระลึกได้จิตที่กำลังเพลินกับอารมณ์ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยระลึกได้กลับมาที่กายนี่เรียกว่าสติเมื่อสติระลึกได้กลับมาจะเกิดสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่กับกายและถ้าโยมสามารถทำความรู้ตัวอยู่กับกายให้ต่อเนื่องยาวนานได้เรียกว่ามีสมาธิคือใจตั้งมั่นอยู่กับที่ที่เดียวได้นานๆเรียกสมาธินั้นสติระลึกได้กลับมามีสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ตรงนี้และทำความรู้ตัวให้ต่อเนื่องยาวนานอยู่ตรงนี้เรียกสมาธิเข้าใจไหมนั้นก็ตรงนี้คือลักษณะของสติอธิษฐานการงานกวาดบ้านรู้ว่ากวาดบ้านล้างจานอยู่รู้ว่าล้างจานเดินรู้ว่าเดินทำกิจการงานใดๆก็รู้กิจการงานนั้นๆไม่ใช่ล้างจานอยู่ใจไปคิดเรื่องอะไรก็จานหล่นแตกได้นะอย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกับส่วนภูมิภาคเนี่ยก็จะมีอย่างเนี้ยพนักงานจะเผลอเคยชินทำขณะที่ไปกดปุ่มโน้นปุ่มนี้ใจไปคิดอะไรไม่รู้กดผิดอย่างเนี้ยใช่ไหมเป็นอันตรายถึงชีวิตตัวเองก็มีไฟดับไปค่อนประเทศก็มีนะก็วุ่นวายไปกันหมดเลยเพราะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนั้นสติให้อยู่ปัจจุบันเนี่ยสำคัญมากบางทีเรามองข้ามฝึกคนยังไม่ต้องฝึกอะไรมากฝึกให้เขาทำสมาธิฝึกสติการระลึกได้นั่งเงียบๆสัก5 นาที10 นาทีโอ้โหนี่ได้ประโยชน์มหาศาลพระศาสดายังบอกว่าแค่เรามีสติอยู่กับลมหายใจชั่วการเพ่งลัดนิ้วมือพระองค์ก็สรรเสริญและชมแล้วว่าจิตโยมเนี่ยคิดฟุ้งอยู่ตลอดเวลาพระองค์จึงบอกว่าถ้าภิกษุเนี่ยเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพ่งลัดนิ้วมือแค่เอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน
ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีนั้นถ้าเรายิ่งทำมากจิตจะยิ่งตั้งมั่นมากจิตยิ่งตั้งมั่นมากเนี่ยจะเป็นจิตที่มีกำลังด้วยพระศาสดาจะเปรียบเหมือนน้ำที่ไหลลงจากภูเขาจะเป็นน้ำที่มีกำลังมากถ้ามันไม่ถูกไหลไปตามซอกซอยซ้ายขวาเพราะฉะนั้นในซอกซอยซ้ายขวาเนี่ยพระองค์เรียกนิวรณ์ห้ามันคือตัวอกุศลที่จะทำให้จิตเราเนี่ยไม่ตั้งมั่นนั้นนิวรณ์ห้าจึงเป็นอุปสรรคขวางกั้นความเจริญของจิตทำให้จิตเนี่ยถอยปัญญาไม่เกิดปัญญานิวรณ์ห้าคืออะไรกามฉันทะความคิดไปในทางกามคือยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสพยาบาทพวกคิดในทางพยาบาทเบียดเบียนทีนมิทธะความง่วงเหงาหาวนอนอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านวิจิกิจฉาความสงสัยลังเลนี่ห้าอาการจิตนี้เป็นเครื่องกั้นไม่ให้จิตเกิดปัญญาหรือจิตถอยกำลังนะเป็นเหตุให้จิตถอยกำลังนั้นด้วยความรู้ของพระศาสดาผู้เป็นสัพพัญญูเนี่ยเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางจิตเก่งที่สุดในโลกเรื่องอาการของจิตมนุษย์รู้ทั่วโลกธาตุนั้นพระองค์ก็บัญญัติเรื่องต่างๆเอาไว้นั้นความรู้เนี่ยที่เรารับฟังมาในชีวิตเนี่ยถามว่าเป็นความรู้จากการบัญญัติของใครทุกคนก็บัญญัติกันขึ้นมาทั้งนั้นแต่บัญญัติของใครที่เป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยการเวลาเราถึงกลับเข้ามาสู่พุทธวจนะว่าพุทธวจนะคือคำที่ออกจากปากพระศาสดานะคือมาตรฐานที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเป็นสัจจะความจริงตลอดกาลนั้นถึงปูพื้นฐานให้พวกเรารู้ว่าคำพระเจ้าจริงๆเนี่ยมาจากไหนมีที่มาที่ไปไม่ใช่ลอยๆมาจากอากาศหรือใครก็ไม่รู้พูดนั้นถอยหลักฐานไปจากพระไตรปิฎกในปัจจุบันของมหามกุฏมหาจุฬาได้มาจากบาลีสามรัฐที่รอห้าทำรอห้าเอามาจากของรอหนึ่งรอหนึ่งเอามาจากยุคทวาราวดีทวาราวดีเอามาจากยุคพระเจ้าโศกมหาราชนั้นระดับเจ้าแผ่นดินมีการเก็บข้อมูลไว้หมดผู้นำประเทศที่มีสัมมาทิฏฐิก็เก็บข้อมูลภูมิปัญญาของโลกเอาไว้ว่าคนที่มีภูมิปัญญามากที่สุดที่ยืนยันว่าเป็นสัพพัญญูแล้วก็บัญญัติต่างๆบอกสอนทุกอย่างไว้หมดและก็ท้าทายให้ตรวจสอบได้ว่าทุกอย่างที่ท่านพูดไว้เนี่ยตรวจได้เหมือนเราตรวจทฤษฎีไอน์สไตน์ใช่ไหมไอน์สไตน์คิดทฤษฎีไว้เต็มเลยณวันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังเก็บทฤษฎีไอน์สไตน์มาทำไม่หมดเลยใช่ไหมนั้นแต่ก่อนเราก็อาจจะไม่เชื่อว่าไอน์สไตน์มีความรู้มากแต่พอมีคนมาทดสอบทฤษฎีของเขาแล้วนำทฤษฎีเขามาสามารถนำออกมาเป็นผลได้ทุกคนก็รู้ว่าไอน์สไตน์เก่งแล้วก็เริ่มสนใจทฤษฎีของเขาก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าก็บัญญัติความจริงออกมามันอยู่ที่เราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบหรือเปล่าเช่นว่าความจริงที่พระเจ้าบัญญัติออกมาเรื่องหนึ่งที่ไม่มีใครในโลกพูดเรื่องนี้ก็คือเรื่องปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นอาการของมนุษย์อาการจิตของมนุษย์ว่าจิตมนุษย์เนี่ยจะเดินมายังไงซึ่งเราเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจได้เหมือนโยมไปเดินห้างทำไมอยากซื้อเสื้อตัวนี้ไม่อยากซื้อเสื้อตัวอื่นซึ่งเสื้อมีต้องหลายร้อยตัวแหมอยากได้ตัวนี้อะไรเป็นเหตุปัจจัยของความอยากได้เสื้อตัวนี้มีใครสามารถมองย้อนเข้าไปในจิตตัวเองว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยของการเกิดความอยากตรงนี้ขึ้นมาพระพุทธเจ้าบอกว่าความพอใจโยมต้องพอใจก่อนความอยากจะตามมาแล้วก่อนพอใจเกิดอะไรเกิดพระเจ้าบอกต้องมีผัสสะต้องมีตาไปเห็นเสื้อต้องมีเสื้อมาให้ตาเห็นผัสสะต้องเกิดก่อนความชอบจะตามมาแล้วตามมาด้วยความอยากซึ่งมนุษย์ทุกคนมีหมดจะเป็นชนชาติไหนก็ตามฝรั่งก็มีความอยากฝรั่งก็มีความพอใจและธรรมชาติจะไหลไปตามอาการนี้ซึ่งสามารถตรวจได้นั้นเมื่อเราเข้าไปตรวจธรรมะที่พระองค์บอกเนี่ยมันก็จะเห็นความถูกต้องและธรรมะนี้ 2,000 กว่าปีที่แล้วมนุษย์ก็มีอาการจิตอย่างนี้ผ่านมา 2,000 กว่าปีมนุษย์ก็ยังมีอาการจิตอย่างนี้ใครฉลาดในเรื่องอาการจิตของมนุษย์โยมจะเป็นคนที่เก่งที่สุดโฆษณาก็เก่งที่สุดเพราะโยมจะรู้อาการจิตมนุษย์ว่ามนุษย์ต้องการอะไรโยมอยากชักจูงคนให้ชอบตรงนี้โยมจะต้องให้เขาได้สัมผัสทางอะไรทางตาทางหู
ทางจมูกให้เกิดสัมผัสที่ดีมากที่สุดใครสามารถทำชิ้นงานให้เกิดสัมผัสได้ทุกอายตนะครบได้เนี่ยให้เกิดจินตนาการทางใจขึ้นมาให้เกิดสัมผัสทางกายขึ้นมาอันเป็นสัมผัสที่น่าพอใจเป็นอัศทะเป็นรสอร่อยของสัมผัสสินค้านั้นก็จะเป็นสุดยอดของสินค้าที่คนจะต้องชอบนั้นมันเป็นอาการจิตของมนุษย์ใครฉลาดในกระบวนการจิตของมนุษย์นะพระเจ้าบอกพระองค์เนี่ยฉลาดที่สุดและไม่ใช่แต่มนุษย์อย่างเดียวพรหมเทวดาสัตว์อาการจิตจะเหมือนกันทั้งหมดถามว่าสัตว์มีความโลภโกรธหลงไหมมีทะเลาะกันไหมมีกลัวตายไหมกลัวเหมือนกันจิตคนเราจิตเทวดาจิตพรหมจิตคือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณลักษณะเหมือนกันหมดเลยกิเลสเหมือนกันมากน้อยต่างกันแค่นั้นอยู่ที่การฝึกฝนตนเองนั้นพระเจ้าเนี่ยเหมือนกับบอกวิธีในการฝึกฝนสร้างศักยภาพความเป็นมนุษย์ให้สู่จุดสูงที่สุดสูงที่สุดก็คือไม่ต้องตายต่อไปนั้นคำสอนพระศาสดาเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การพ้นจากความตายว่าทำยังไงจะไม่ต้องตายต่อไประหว่างหนทางที่เดินเข้าสู่ความไม่ตายนั้นเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ทางโลกอีกมากมายนั้นหนทางที่เข้าสู่ความไม่ตายคือรักษาศีลกายดีวาจาดีทำสมาธิให้จิตดีตั้งมั่นมีปัญญาเห็นความไม่เที่ยงจิตของคนที่มาฝึกอย่างนี้ก็จะมีความสงบมีความตั้งมั่นมีความเยือกเย็นมีความสุขุมรอบคอบเห็นความเป็นอนิจจังเห็นความไม่เที่ยงของโลกมุมมองจะกว้างจะละเอียดการคิดงานภายใต้จิตสงบกับภายใต้จิตฟุ้งซ่านคนละเรื่องกันเลยถ้าโยมคิดเรื่องงานภายใต้จิตที่กำลังฟุ้งซ่านเนี่ยโยมคิดไม่ออกแล้วก็ความคิดไม่ไปในทางกุศลด้วยแต่ถ้าจิตสงบพื้นฐานมาจากความสงบแล้วโยมน้อมไปพิจารณาเรื่องใดเรื่องหนึ่งจะทะลุปูโปร่งไปแล้วก็การแก้ไขปัญหางานนั้นก็จะเป็นไปในทางกุศลนั้นการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันไปได้หลายแบบนะแก้ไขปัญหาแล้วเกิดการเบียดเบียนหรือแก้ไขปัญหาแล้วไม่เกิดการเบียดเบียนพระเจ้าบอกการแก้ปัญหาใดก็ตามอกุศลต้องเสื่อมกุศลต้องเกิดไม่ใช่แก้ปัญหาไปแล้วอกุศลเจริญกุศลเสื่อมบอกว่าการแก้ปัญหานั้นไม่ดีนั้นหลักการที่จะคิดพูดทำก็คือ 1. อย่าเบียดเบียนตนเอง 2. อย่าเบียดเบียนผู้อื่น 3. เป็นประโยชน์ตนและ 4. เป็นประโยชน์ผู้อื่นนั้นถ้าใครคิดการแก้ปัญหาโดยให้4เหตุผลนี้ครบถ้วนบริบูรณ์ได้นั่นคือสุดยอดของการแก้ปัญหาและจะไม่มีใครสามารถตำหนิการแก้ปัญหาของโยมได้นั้นทุกคนในที่ประชุมเสนอมาทั้งนั้นนะผมอยากจะแก้อย่างนี้แก้อย่างนี้ทุกคนต้องหามุมมอง 1. คุณและโทษมีอะไรบ้างทุกวิธีมีคุณมีโทษทั้งนั้นพระเจ้าบอกในโลกเนี่ยมันมีอัศทะคือรสอร่อยและมันมีอาทินวะคือโทษไม่มีอะไรที่มีคุณอย่างเดียวมีโทษอย่างเดียวแต่มันต้องชั่งน้ำหนักว่าอันไหนมากอันไหนน้อยวิธีการนี้คุณประโยชน์มีมากแค่ไหนโทษมีไหมวิธีนี้คุณประโยชน์อันไหนมากมีโทษแค่ไหนเอามาชั่งน้ำหนักกันงั้นเราเลือกเดินวิธีนี้ทุกคนจะรู้ไปพร้อมๆกันขณะที่ทำเนี่ยรู้ทุกคนรู้ว่าผลเสียตรงนี้จะมีแต่พอรับได้ผลดีตรงนี้มากกว่าเอาตรงนี้ทำไปจะไม่มาปกปิดความไม่ดีเอาไว้เปิดเผยทุกคนจะรู้แต่ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ทำแล้วมันราบลื่นราบเรียบไปหมดแล้วต้องมีผลกระทบบ้างเป็นธรรมดาแต่ผลกระทบอยู่ในระดับที่ยอมรับได้และทุกคนทั้งองค์กรก็จะเข้าใจไปพร้อมๆกันอย่างนี้อันนี้คือประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับมีประเด็นอื่นนะเชิญการที่ฟังอาจารย์นั่นแสดงว่าเรื่องของจิตอาการสติเนี่ยนะมันเกิดเหมือนการปฏิบัติไปด้วยพอดีจะถามเราว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องออกจากเนื้อหาทางโลกไปเลยอย่างเดียวหรือเปล่าไม่จำเป็นเนื่องจากถ้าเราไม่รู้มรรควิธีที่พระศาสดาบัญญัติเอาไว้เนี่ยก็จะคิดว่าจะต้องออกจากงานทางโลกเพราะเราคิดเกินไปไม่รอบรู้ในบทบัญญัติพระองค์พระศาสดาเคยตรัสว่าคนเราเนี่ยเจริญทั้งสองทางได้เจริญด้วยบุตรภรรยาฆ่าทาสกรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นผู้เจริญด้วยศรัทธาเจริญด้วยการสั่งสมสุตตะเจริญด้วยศีลเจริญด้วยจาคะเจริญด้วยปัญญาคนคนนี้เนี่ยเอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้นั้นไม่ใช่ว่าจะต้องออกจากงานอย่างเดียวโสดาบันเนี่ยยังมีครอบครัวก็ได้สกทาคามีบุคคลก็มีครอบครัวได้
ละสังโยชน์แค่3ประการนี่คือความรู้พวกนี้เราไม่มีเราไปนั่งจินตนาการเองว่าโอ้โหพระอริยบุคคลคงจะต้องสูงสุดเอื้อมมือสอยแต่ไม่เคยรู้ว่าคุณสมบัติของอริยบุคคลคืออะไรโสดาบันเนี่ยคุณสมบัติคือศีล5บริบูรณ์ถามว่าศีล5โยมมีโยมทำงานได้ไหมได้ทำไมจะทำไม่ได้ใช่ไหมแค่ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาใช่ไหมทำได้อย่างที่2เนี่ยไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวทุกคนมีความเชื่อแต่ความเชื่อไหนถูกต้องอ่ะคนนี้บอกบูชาไฟแล้วแหมเจริญจังเลยคนนี้บอกเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นนะลัทธิในอินเดียมากมายเป็นพันๆแบบแต่ผู้เจ้าบอกฝึกกายวาจาจิตตามมรรคมีองค์8อันนี้แหละคือความเจริญของชีวิตของโลกของสังคมมันอยู่ที่ภูมิปัญญาใครเนี่ยเข้าไปเห็นความถูกต้องของสัจจะของโลกมากกว่ากันสัจจะคือความจริงของโลกเหมือนกับว่าถ้าอาตมายกถามว่ากติกนี้มีไหมใช่ไหมนั้นถ้าโยมบอกโยมจะว่ามีหรือไม่มีกติกนี้มีถ้าอาตมาเอาการเวลาเข้าไปจับ1,000 ปี10,000 ปีแสนปีล้านปีกติกนี้เหลือไหมไม่เหลือละถ้าโยมเคยเห็นกติกนี้พังโยมก็บอกว่ากติกนี้ไม่มีคำพูดโยมอาจจะถูกในอนาคตแต่จะผิดในปัจจุบันเพราะปัจจุบันมันยังมีแต่คำพูดว่ามีก็จะถูกในปัจจุบันแต่จะผิดในอนาคตเมื่อเอาการเวลาเข้าไปจับเพราะนั้นสัจจะว่ามีกับไม่มีพระเจ้าจึงบอกเป็นสุดตรงของความเห็นมันไม่ใช่สัจจะไม่ใช่ความจริงแล้วความจริงจะต้องบอกว่ายังไงก็คือกติกนี้เป็นอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเห็นนะเนี่ยเอาเรื่องง่ายๆอย่างเนี้ยมุมมองอย่างเนี้ยเนี่ยเป็นมุมมองทางธรรมชาติที่พระเจ้าเนี่ยมองแบบขาดเพราะนั้นคำพูดของพระเจ้าเนี่ยพระองค์จึงเรียกว่ามันเป็นสัจจะมันเป็นความจริงความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปด้วยตามกาลเวลาจะเป็นอีกกี่พันปีก็ตามอาการจิตมนุษย์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมโยมนั่งสมาธิปุ๊บจิตจะเคลื่อนไปปั๊บเดี๋ยวไปคิดอดีตเดี๋ยวไปคิดอนาคตเดี๋ยวไปสุขทุกข์พอใจไม่พอใจเดี๋ยวจะกลับมาลมหายใจจิตจะวนอย่างนี้ 2,000 กว่าปีที่แล้วจิตมนุษย์ก็วนอย่างนี้ 2,000 กว่าปีผ่านมาจิตมนุษย์ก็ยังเหมือนเดิมอย่างนี้หลักการทำงานของธรรมชาติจิตกับรูปนามไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาธรรมะเนี่ยถูกเรียกว่าอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลานั้นหลักคำสอนต่างๆของพระเจ้าเนี่ยพระองค์ยืนยันว่ามันทั้งหมดเป็นอากาลิโกหมดระดับความดีต่างๆอย่างศีล5เนี่ยพระเจ้าก็บัญญัติมาตามความจริงว่าท่านเห็นแล้วถ้าคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราเนี่ยทำมากเป็นปกติทำเป็นปกติทุกวันสม่ำเสมอพระองค์บอกว่าคติเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีญาณอย่างรู้เป็นสัพพัญญูท่านก็เห็นท่านก็บัญญัติเอาไว้บัญญัติวิบากอย่างเบาของผู้ทำปาณาติบาตคืออะไรท่านองค์บอกอายุสั้นของผู้อทินนาทานคืออะไรโภคะเสื่อมโยมขโมยเรื่อยๆเนี่ยขโมยของขโมยเรื่อยๆโภคะโยมได้มาเดี๋ยวก็เสื่อมไปมีอยู่คนผู้ใหญ่บ้านแถวที่ตำบลที่วัดตั้งอยู่ก็ลักษณะอย่างเนี้ยปรากฏว่าเมื่อทำอทินนาทานเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวใช้ชีวิตอยู่รถชนอีกแล้วเดี๋ยวลูกไปทำตรงโน้นเดี๋ยวนี่ป่วยเดี๋ยวมันมีช่องทางให้เสียเงินไปตลอดสรุปแล้วจนเหมือนเดิมมันมีช่องทางให้ทรัพย์หมดไปซึ่งโยมไม่รู้อนาคตว่าให้ทรัพย์จะหมดไปเพราะอะไรซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ถ้าเราทำความสงบในระดับจตุตฌานคือฌานที่4ซึ่งพระเจ้าจะอธิบายไว้หมดว่าจะทำอย่างไรและผลจะเป็นอย่างไรนะแต่ที่ปาฏิหาริย์ต่างๆเนี่ยหรือการกำหนดรู้จิตคนอื่นว่าคนนี้กำลังคิดอะไรปรุงแต่งอะไรไม่ได้เป็นตัวช่วยให้พ้นจากแก่เจ็บตายคนที่ทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้ดูจิตคนโน้นคนนี้ได้ก็ยังแก่เจ็บตายอยู่ดีและตายแล้วก็ยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยพระเจ้าจึงไม่ได้สรรเสริญความรู้พวกนี้ยังจัดเป็นความรู้ในโลกที่ยังไม่พ้นจากสังสารวัฏเกิดแก่เจ็บตายแต่พระศาสดามาสอนธรรมะที่หลุดจากความตายอิทธิปาฏิหาริย์ไม่ได้ช่วยให้โยมพ้นจากความตายได้เทวดาพรหมมีอิทธิปาฏิหาริย์ทำไมต้องมานั่งฟังธรรมะพระพุทธเจ้าก็เพื่อว่าต้องการที่จะไม่ตายเพราะพรหมเทวดาตายแล้วก็ยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนั้นพระเจ้าเนี่ยแจกแจงระบบชีวิตต่างๆเนี่ยไม่ใช่ให้โยมเข้าไปอ้อนวอน
ขอโน่นขอนี่หรือบอกเปรตวิสัยมีสัตว์นรกมีไปกลัวผีไม่ใช่ให้รู้ว่าระบบชีวิตต่างๆเนี่ยเดินไปสู่ความตายทั้งสิ้นแก่เจ็บตายหมดทำยังไงจะออกจากความตายได้มนุษย์ก็เดินไปสู่ความตายไม่มีใครรู้ว่าเย็นนี้เราจะตายพรุ่งนี้เราจะตายใช่ไหมและถ้าจะตายทำอย่างไรจะวางจิตอย่างไรพระเจ้าบอกว่าให้เธอมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละรอคอยการตายนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายงั้นถ้าเราใกล้จะเสียชีวิตปั๊บเนี่ยพยายามเอาจิตอยู่กับกายเข้าไว้พอแล้วทำแค่นี้ตื่นเต้นมาดึงจิตอยู่กับกายตกใจมาดึงจิตอยู่กับกายเข้าไว้จะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องสมัยเรียนจบมาเดินแถวไปรับปริญญาทุกคนก็ตื่นเต้นหมดขนาดฝึกซ้อมมาแล้ว 2-3 เดือนพอวันจริงก็ไม่วายตื่นเต้นเราเป็นคนเดียวหรือเปล่าจับมือเพื่อนข้างโอ้โหมือเย็นเจี๊ยบเลยเพื่อนทุกคนมือเย็นเฉียบกันหมดเลยกลัวเดินผิดเพราะผิดทีก็ระเนระนาดเลยผิดกันทั่วไปหมดเลยนั้นทำยังไงเราก็กลับมารู้ลมหายใจเข้าออกระหว่างเดินแถวเราก็เจริญอานาปานสติดึงจิตรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกสักพักมือเราอุ่นละหัวใจเต้นปกติจับมือเพื่อนมือยังเย็นอยู่เลยมันไม่มีวิธีแก้ทุกข์เห็นนะแต่คนที่รู้ธรรมะพุทธเจ้าจะมีวิธีแก้ทุกข์เครียดมาอารมณ์ขุ่นมัวฟุ้งซ่านใจหดหู่แก้ได้อานาปานสติแก้อกุศลวิตกได้ทุกเรื่องโยมมาทำงานจิตใจขุ่นมัวงานก็ไม่ดีละเดี๋ยวก็ทะเลาะกับเพื่อนเดี๋ยวก็ทะเลาะกับนายทะเลาะกับลูกน้องมันไม่มีความสุขกับการทำงานเพราะมันไม่รู้จักทิ้งอารมณ์ไงไม่รู้จักการละนันทินั้นธรรมะเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อองค์กรแต่เราไม่รู้จักใช้เพราะไม่ได้เข้าไปศึกษาและไม่ได้นำมาให้ควรพิจารณานั้นพระศาสดาเนี่ยสอนง่ายๆเลยให้ละนันทิคือละความเพลินละความเพลินเรื่อยๆโยมทะเลาะกับครอบครัวมาเช้ามาทำงานโยนทิ้งปัจจุบันนี้ทำงานก็ตั้งใจทำงานให้ดีหรือมีปัญหากับนายที่ทำงานกลับไปที่บ้านก็ไม่เอาปัญหาไปโยนที่บ้านลูกก็ไม่รู้เมียก็ไม่รู้มาป่วนเพราะเราอีกใช่ไหมมานั่งทะเลาะกันในครอบครัวอีกก็เพราะเรื่องงานไม่รู้จักทิ้งอารมณ์ไงนะเก็บอารมณ์ไว้เรียกว่าจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินไม่ยอมละนันทินันทิแปลว่าความเพลินพระศาสดาให้ละนันทิพระองค์บอกว่านันทิขยาราคะขโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะราคะคือความพอใจราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่งความพอใจจึงมีความสิ้นไปแห่งความเพลินนันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งความเพลินและความพอใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีนั้นมรรควิธีเนี่ยแค่ละความเพลินเนี่ยแก้กิเลสแบบหยาบๆได้ทุกเรื่องจนกระทั่งจิตหลุดพ้นเลยเป็นมรรควิธีเดียวที่ไม่ต้องเปลี่ยนวิธีอะไรเลยคอยละความเพลินไปเรื่อยๆละความเพลินละความเพลินขณะที่ละความเพลินจิตโยมจะกลับมาอยู่ปัจจุบันทันทีโยมทำงานอะไรก็คือตั้งใจทำงานปัญหาอะไรอดีตอนาคตทิ้งไปก่อนไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดตอนนี้คนนั้นก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุดณเวลานั้นใช่ไหมแค่นั้นเองเรื่องง่ายๆเรื่องจิตนี่สำคัญที่สุดถ้าทางทหารเขาจะเรียกว่าอำนาจกำลังรบที่ไม่มีตัวตนอำนาจกำลังรบที่มีตัวตนเนี่ยกำลังพลเนี่ยคนปืนอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยแต่อำนาจกำลังรบที่ไม่มีตัวตนที่ทำให้กำลังเนี่ยมันหมดสภาพไปเลยจดหมายจากทางบ้านอย่างเนี้ยขวัญกำลังใจทุกเรื่องพวกเนี้ยถูกนายด่าหมดแรงลบเลยนะมันเครียดจิตใจเรื่องของจิตใจเพราะนั้นแม้แต่ในยุทธศาสตร์ในการรบเขายังต้องคำนึงตรงนี้จดหมายจากแนวหลังนะต้องถึงเพราะนั้นกำลังพลจะมีกำลังใจไม่งั้นก็หมดแรงมีปืนแต่ไม่มีแรงยิงคิดมากเครียดเรื่องโน้นเรื่องนี้ลบก็แพ้ใจมันไม่ฮึกเหิมนั้นเหมือนการทำงานทุกเรื่องอยู่ธรรมะเป็นยาที่จะช่วยได้ช่วยให้จิตใจสบายดับทุกข์ได้โยมพอดับทุกข์ได้ปุ๊บจิตมีความสุขโยมทำอะไรก็มีความสุขทำงานก็ทำงานอย่างมีความสุขพระเจ้าจะเรียกว่าองค์กรนั้นเนี่ยมีการมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำนั่นคือความสามัคคีของคนในองค์กรซึ่งมันหาได้ยาก
แต่ถ้าองค์กรใดมีองค์กรนั้นจะเจริญที่สุดเป็นธรรมะที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อมพระเจ้าชาติศัตรูจะไปตีแคว้นวัดชีส่งพราหมณ์คนหนึ่งมาถามผู้เจ้าว่าถ้าจะไปตีแคว้นวัดชีจะตีแตกไหมผู้เจ้าไม่ตอบผู้เจ้าไปถามพระอานนท์ว่าอานนท์เจ้าวัดชีเนี่ยยังมีวัดชีธรรม7ประการอยู่ไหมพระอานนท์บอกว่ามีถ้าเจ้าวัดชีมีวัดชีธรรม7ประการไม่มีประเทศไหนตีเมืองวัดชีแตกได้ตัววัดชีธรรม7ประการเช่นมันประชุมกันเนืองนิดประชุมกันให้มากพออยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่เขาหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้นโยมต้องมีการประชุมกันเนืองนิดประชุมกันให้มากพอเห็นนะเมื่อมีกิจแล้วให้เริ่มทำพร้อมกันเลิกทำพร้อมกันเคารพในผู้อาวุโสใครที่เขาเข้ามาก่อนเขามีวุฒิภาวะแก่กว่าให้มีความเคารพเขาไม่บัญญัติอะไรเพิ่มระเบียบบริษัทเป็นยังไงเดินตามไม่ไปขัดแย้งไม่ไปต่อต้านอะไรนั้นกฎ7ประการเนี่ยที่พระเจ้าบอกธรรมะที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อมถ้าองค์กรไหนมีองค์กรนั้นจะมีแต่ความเจริญอย่างเดียวกราฟขึ้นอย่างเดียวกราฟไม่มีลงนั้นใครเป็นผู้นำหน่วยใครเป็นผู้บริหารหน่วยลองหยิบธรรมะพระศาสดาไปใช้เอาไปจับในองค์กรรับรองว่าเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมแน่นอนมีประเด็นอื่นไหมมีเขียนว่าขอให้ช่วยแนะนำว่าเวลานั่งสมาธิและง่วงนอนนะจะต้องปฏิบัติอย่างไรง่วงนอนครับถ้าง่วงนอนโยมลองฝืนสักครั้ง2ครั้งก่อนก็ได้จะได้รู้วิธีแก้พระโมคคัลลานะเนี่ยอัครสาวกเบื้องซ้ายก่อนจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็นั่งโงกง่วงจะหลับไม่หลับนะพระเจ้าเห็นพระโมคคัลลานะง่วงเนี่ยหายตัวมาปรากฏต่อหน้าพระโมคคัลลานะถามโมคคัลลานะง่วงเหรอบอกง่วงพระเจ้าค่ะไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบอกวิธีแก้ง่วงเช่นน้ำลูบหน้ามองดูดาวมองแสงสว่างสาธยายธรรมไปเดินจงกรมหรือว่าสุดท้ายแก้ทุกข้อแล้วไม่ได้ก็คือโมคคัลลานะไปนอนซะนะวิธีสุดท้ายวิธีที่8จะบอก8วิธีวันนั้นถ้าเรานั่งสมาธิเราง่วงลองฝืนก่อนสักครั้ง2ครั้งถ้าโยมฝืนได้เนี่ยตั้งจิตได้อยู่กับลมหายใจจิตมันสงบขึ้นมาปั๊บเนี่ยความง่วงมันปุ๊บหายไปเลยโยมจะรู้เทคนิคในการพลิกจิตพลิกมุมที่จะไม่ให้เกิดความง่วงที่จะทำให้ความง่วงดับไปและถ้าโยมทำชำนาญแล้วนะไอ้ความง่วงเนี่ยไร้สาระไปเลยง่ายมากดับง่ายมากแค่เราวางจิตให้ถูกต้องปั๊บเนี่ยเพราะความง่วงก็เป็นอารมณ์อันหนึ่งซึ่งมีการเกิดขึ้นและการดับไปเป็นธรรมดาโยมลองดูนะขับรถไปเนี่ยง่วงๆนะถ้ารถไปชนนะปึ้งเนี่ยตาสว่างเลยความง่วงหายไปไหนอาตมาเนี่ยก่อนบวชเนี่ยเคยขับรถไปเส้นนครนายกเสร็จแล้วก็หลับปุ๊บตื่นขึ้นมาอุ้ยไปขับอยู่เลนขวาแหมดีไม่มีรถสวนเอาใหม่หากกลับมาก็เปิดวิทยุซะดังเลยนะพยายามจะไม่ให้ง่วงถนนก็ไม่ได้เรียบนะกูกะกุ้งกังหลับอีกรอบหนึ่งลงสายซัดต้นไม้เลยต้นไม้2ต้นแหวกกลางปังตาสว่างเลยไม่รู้ความง่วงหายไปไหนสดชื่นเลย สวยแล้วนะเนี่ยความง่วงมันเกิดดับไปโยมนั้นถ้าโยมพลิกจิตเป็นเนี่ยปุ๊บเนี่ยความง่วงจะหายไปเลยมีแต่ความสดชื่นนั้นถึงบอกว่าลองฝืนสักครั้ง2ครั้งก่อนหาเทคนิคสู้กับมันยังไงนะคือเจอปัญหาแล้วอย่าถอยไงไม่ใช่เจอปัญหาแล้วถอยเลยยอมแพ้มันตั้งแต่ยกแรกมันต้องลองสู้ก่อนฝืนก่อนได้ลองใช้เทคนิคดูซิเทคนิคอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมถ้าสู้ไม่ได้โอเคยอมแพ้นอนไปนะหรือเปลี่ยนในดีบทเนี่ยง่ายๆนั้นถ้าเรานั่งสมาธิแล้วง่วงเปลี่ยนมาเดินจงกรมตาจะสว่างขึ้นจะสดชื่นขึ้นใช้เดินสลับนั่งไปเรื่อยๆก็ได้เดี๋ยวพอทำแล้วที่สุดละง่วงก็ไปพักผ่อนซะนะหลังจากที่มีการทำสมาธิแล้วมีคำถามในทางอินเทอร์เน็ตที่วัดอาบะพงบางท่านเป็นขนาดไม่นอนเลยด้วยซ้ำไอ้นั่นปัญหาที่ทำมาว่าเรียนถามว่าอาจารย์ได้ซ้ำต้องทำวิธียังไงก็ต้องนอนใช่ไหมครับใช่พอทำสมาธิมากบางทีพอเราหาวิธีได้แล้วเนี่ยบางทีมันตาสว่างอยู่ตลอดเวลาจิตมันตื่นตลอดไม่หลับอีกอันนี้ก็มีอีกเหมือนกัน
นั้นถ้าไปถึงจุดที่ไม่หลับเนี่ยต้องฝึกตัวเองให้หลับนะต้องน้อมจิตไปเพื่อการหลับนั้นพวกไม่นอนก็มีนะมันรู้ตัวทั้งคืนน่ะพอสัก3-4 คืนได้ชักไม่ไหวเดี๋ยวบ้าแน่เลยนะถ้าไม่ได้นอนเนี่ยนะนั้นก็ต้องฝึกตัวเองให้ลงมาสู่มัชฌิมาปฏิปทาความพอดีพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เอากายมาทรมานต้องสร้างความทุกข์ให้กับกายตรงนั้นเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโกการทรมานตนให้ลำบากไม่เอาหลักอย่างหนึ่งของการมีอายุยืนลองนำไปใช้พระเจ้าบอกว่าต้องรู้จักทำความสบายให้กับตนเอง 2. ประมาณในความสบายมากกว่าอายุสั้นนะอย่างที่ 3เนี่ยบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายนั้นอาหารที่เราทานเนี่ยอย่างพวกเนื้อสัตว์เนี่ยมันจะย่อยยากใช้เวลาย่อยนานก็พยายามอาจจะลดสัดส่วนลงพวกเนื้อสัตว์1 ส่วนธัญพืช3 ส่วนอย่างเนี้ยนั้นบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายอย่างที่4เนี่ยพระเจ้าบอกให้เที่ยวไปในกาลที่สมควรอย่างที่5ให้ประพฤติเพียงดังพรหมนะก็คือโยมนั่งสมาธิแผ่เมตตามาถ้าโยมทำ5อย่างเนี่ยนี่เป็นเหตุให้อายุยืนใครอยากอายุยืนทำเหตุปัจจัย5ประการอีกนัยยะหนึ่ง3ข้อแรกจะเหมือนกันจะต่างกัน2นัยยะคือเป็นผู้มีศีลดีแล้วก็คบมิตรดีอย่าคบมิตรไม่ดีมิตรไม่ดีมันจะพาเราไปในที่ที่ทำให้เราอายุสั้นได้พาไปเที่ยวตามตรอกซอกซอยเดี๋ยวก็ตายไวนะนั้นการคบมิตรดีการมีศีลดีจะทำให้โยมอายุยืนนี่คือเหตุปัจจัย5ประการของอายุยืนนะครับเป็นการคำถามแบบต่อเนื่องนะครับเรื่องการนั่งสมาธิว่าการวิปัสสนา3คำถามนะครับการวิปัสสนาต้องภาวนาคำว่าพุทโธยุบหนอพอหนอหรือไม่การแล้วก็ในช่วงการเดินจงกรมต้องภาวนาหรือต้องปฏิบัติอย่างไรรวมแล้วก็คือการทำสมาธิต้องปฏิบัติอย่างไรถึงจะการถูกผิดเนี่ยเราเอาคำพระศาสดาเป็นหลักจึงต้องปูพื้นให้โยมทราบเรื่องพุทธวจนะซะก่อนไม่งั้นอาตมาตอบไปโอ้ไม่เหมือนกับวัดนั้นเลยอาจารย์นี้เขาดังนะเขาพูดอย่างนี้อาจารย์นี้เขาพูดอย่างนี้นะไม่เอาอาจารย์ไหนทั้งนั้นนะเอาอาจารย์คือพระพุทธเจ้าเนี่ยอาจารย์ใหญ่เลยคนแรกที่บัญญัติทุกอย่างออกมาและพระทุกองค์เนี่ยจะต้องบอกตัวเองว่าตัวเองเนี่ยคือสมณะสักยปุตติยะถ้ามีใครถามว่าเธอเป็นใครพระเจ้าให้ตอบว่าเราเป็นสมณะสักยปุตติยะเป็นบุตรของสมณะในสักยตระกูลไม่ใช่บุตรของอาจารย์นั้นอาจารย์นี้หลวงพ่อนั้นหลวงปู่นี้ไม่ใช่ตรัสไว้กับวาเสถากับภารัตวาชะพวกเธอก็ปฏิญาณว่าเราทั้งหลายเป็นสมณะสักยปุตติยะเนี่ยถ้าเขาถามว่าพวกท่านเป็นใครเราเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นทายาทโดยธรรมอย่างนี้เพราะนั้นคำบริกรรมต่างๆเนี่ยพระเจ้าไม่เคยสอนโยมไปเช็คดูได้วันนี้จะแจกแผ่นโปรแกรมให้ด้วยซึ่งก็คือตัวเนี้ยที่อาวุโสมาร์คใช้นั้นถ้าโยมคีย์คำที่สงสัยเข้าไปกดวินาทีเดียวได้แล้วเราบรรจุข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกคือบาลี3 รัฐทั้งภาษาบาลี45 เล่มภาษาไทย45 เล่มเข้าไปสมมุติว่าอาตมาสอนโยมว่าอานาปานสติโยมก็ลองคีย์คำว่าอานาปานสติเข้าไปมีจริงหรือเปล่านะอานาปานสติผู้เจ้าสอนจริงไหมกดค้นหาข้อมูลขึ้นมาแล้วอยู่เล่มที่19หน้าที่319จะบอกหมดเลยหัวข้อที่1307ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีนิสงส์มากเห็นนะไปดูซิบาลีมีไหมเทียบเคียงบาลีเราก็เลือกบาลี3 รัฐกดมาปั๊บเนี่ยบาลีขึ้นมาเลยหัวข้อเดียวกัน1307อานาปานสติมีจริงแค่นี้เองจบแล้วนั้นแต่ก่อนเนี่ยเราตรวจสอบยากเวลาจะบอกว่าวัดนี้สอนถูกไหมอาจารย์นี้สอนถูกไหมโยมจะเช็คยังไงโยมไปนั่งเปิดพระไตรปิฎกอย่างเงี้ย40-50 เล่มกว่าจะเจอก็หมดแรงตอนนี้กดคลิกวินาทีเดียวตรวจได้แล้ววัดนี้สอนเกินวัดนี้สอนขาดวัดนี้แต่งเองไม่ได้บัญญัติตามพระศาสดาแค่นั้นเองโยมเนี่ยมันไม่มีใครทำมานะตรงเนี้ยนี่หมู่คณะสงฆ์เราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ชาวพุทธเนี่ยได้พึ่งตัวเองได้โยมไม่ต้องไปถามใครทุกวันนี้โยมทุกคนมีข้อมูลเท่ากันอยู่ในมือนั้นอาตมาใส่ข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกลงไปคือตัวนี้บาลี3 รัฐนี่เป็นเล่มจริงแต่เป็นการพิมพ์ครั้งที่2พิมพ์เมื่อปี2468
ตัวพิมพ์ครั้งแรกเนี่ยคือสมัยรัชกาลที่5 2436คือตัวนี้ที่รัชกาลที่5รวมพระ100 กว่ารูปที่วัดพระแก้วทั่วประเทศช่วยกันเปลี่ยนจากอักขระขอมมาเป็นอักขระสยามไปดูอักขระขอมเนี่ยอันนี้คือที่พระไตรปิฎกที่ร.1 ทำไว้แต่ก่อนพระเนี่ยต้องเป็นอักษรขอมเป็นภาษาขอมใช้ภาษาขอมเนี่ยบันทึกพระไตรปิฎกสมัยปี2331ข้อมูลในสมัยอยุธยาถูกเผาหมดก็เลยไปยืมจากลาวจากรามันมาแล้วก็ลอกกันใหม่ใช้เวลา5 เดือนทำเสร็จร.1 เนี่ยควบคุมงานด้วยพระองค์เองเลยครั้งนั้นเนี่ยนิมนต์พระมา200 กว่ารูปที่วัดพระศรีสันเพชรที่กรุงเทพนะคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์แล้วก็ช่วยกันทำจนสำเร็จและตรงนี้ก็ตกทอดเป็นมรดกมาถึงร.5 ก็แปลจากอักขระขอมมาเป็นอักขระสยามอีกทีหนึ่งแล้วก็ทยอยแปลมาเป็นภาษาไทยธรรมดาปัจจุบันเนี่ยสำเร็จเมื่อปี2500นั่นนี่คือข้อมูลหลักฐานที่เก่าที่สุดนั้นเราก็ใส่ข้อมูลนี้ลงในคอมพิวเตอร์สมัยร.9 นะรัชกาลที่9ก็มาทำลงในแผ่นซีดีในคอมพิวเตอร์แล้วเราก็มาทำต่อยอดต่อไปอีกทำเข้าไปใน iPhone iPod iPad มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนนะที่เป็นระบบของ Android แล้วก็ Apple อาตมาถึงบอกว่าทุกคนตอนนี้ไม่มีใครเก่งกว่าใครมีข้อมูลเท่ากันอยู่ในมือและเป็นข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกตั้งแต่สมัยพระเจ้าโศก200 ปีหลังพระเจ้าปรินิพพานอยู่ที่เราเนี่ยเข้าไปศึกษาหรือเปล่าแค่นั้นและก็ทำโปรแกรมในการสแกนไว้ให้เพื่อโยมเนี่ยเช็คได้แป๊บเดียววินาทีเดียวอย่างโยมจะตรวจสอบว่าธรรมกายมีไหมโยมก็คีย์คำว่าธรรมกายเข้าไปก็ได้โยมคีย์คำว่าธรรมกายเข้าไปกดค้นหาพระสูตรจะออกมาดึงมา1 พระสูตรส่วนใหญ่ที่เราไปค้นมาแล้วเนี่ยเป็นอรรถกถาคือคำที่แต่งขึ้นใหม่แต่มีพระสูตรเดียวที่เป็นพุทธวจนะก็คือพระสูตรนี้ซึ่งตรัสกับวาเสถากพาลัทธวาชะและบอกว่าเพราะคำว่าธรรมกายก็ดีพรหมกายก็ดีธรรมพูดก็ดีพรหมพูดก็ดีเป็นชื่อของตถาคตนั้นธรรมกายไม่ใช่ชื่อมรรควิธีในการปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นแต่เป็นชื่อแทนพระพุทธเจ้าแค่นั้นเองเหมือนกับพุทโธอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ชื่อมรรควิธีมรรควิธีพุทโธไม่มีแต่เป็นชื่อพระพุทธเจ้าเฉยๆมีคนหนึ่งถามพระเจ้าว่าท่านเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาหรือเป็นใครบอกพระเจ้าปฏิเสธหมดให้ทราบว่าเราเป็นพุทธะผู้รู้อย่างนี้เพราะนั้นพุทโธหรือพุทธะเป็นชื่อแทนพระพุทธเจ้าไม่ใช่ชื่อมรรควิธีแค่นั้นเองโยมตรวจสอบแป๊บเดียวไม่ยากตรงนี้เอาข้อมูลที่เกิดมาก่อนวัดทุกวัดพระทุกรูปในยุคปัจจุบันนี้เอามาดูกันเพราะพระทุกองค์ในยุคนี้บวชมาเมื่อตอนอายุ20ก็จำเข้ามานะฟังเข้ามาฟังอาจารย์ของอาจารย์ของอาจารย์ของอาจารย์ไล่มาเรื่อยๆข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกอยู่ที่ไหนกลับไปดูตรงนั้นแค่นั้นเองง่ายๆเพราะนั้นที่พุทโธยุบพองสัมมาละหังนี่แต่งขึ้นใหม่ทีหลังทั้งนั้นหาตัวคนแต่งก็ไม่ได้ด้วยบางเรื่องก็หาได้บางเรื่องก็หาตัวไม่ได้แต่ไม่ใช่พุทธวจนะจริงๆจะเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องงานแต่เมื่อกี้เหมือนกับว่าครอบคลุมหมดเลยในการปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะศีล 5 กฎไพเวททั้ง 5แล้วก็ของการใช้การละทันทีก็อย่างถ้าเกิดยังมีการนินทาใส่ร้ายอะไรกันอยู่มันคือการทำงานร่วมกันมันต้องมีแนวการปฏิบัติอย่างนี้การนินทาใส่ร้ายว่าร้ายกันเนี่ยโยมถ้าทำสมาธิเรื่องพวกนี้จะหมดไปเองนั้นเรื่องพวกนี้มันปลีกย่อยไงเราจับหลักเดียวว่าศีลสมาธิปัญญามันแก้ได้ทุกเรื่องมันปรับมนุษย์เนี่ยที่มีอกุศลเนี่ยมนุษย์ที่เป็นปุถุชนเนี่ยขึ้นเป็นอริยบุคคลได้โยมดูว่าศีลสมาธิปัญญาหรือมรรค8สามารถเปลี่ยนจิตองคุลิมานซึ่งฆ่าคนมา900 กว่าคนให้เป็นพระอรหันต์ได้มันสุดยอดแล้วสุดยอดมรรควิธีแล้วเพราะนั้นไม่ต้องไปวิ่งหาทำโน่นทำนี่แก้แบบนักปราชญ์คนโน้นเขาคิดอาจารย์คนนี้เขาบอกไม่ต้องพระเจ้าบอกศีลสมาธิปัญญาเธอทำไปความมีเมตตาจะเกิดเองการให้อภัยจะเกิดเองการไม่อยากเบียดเบียนกันมันจะเกิดเองเมื่อจิตเราสงบเป็นสมาธิเนี่ยโยมจิตที่จะไปใส่ร้ายให้ร้ายกันทะเลาะมันไม่มีมันจะหมดไปการลักเล็กขโมยน้อยในองค์กรก็จะค่อยๆหมดไปเพราะคนคนนั้นเห็นโทษใช่ไหมแค่นั้นเองฝึกจิตให้ดีนั้นกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต
มันเกิดมาจากเหตุอะไรพระศาสดาบอกเกิดเหตุเป็นเพราะว่าเธอไม่สำรวมอินทรีย์เราไม่มีการสำรวมใจให้อยู่กับกายให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิจิตมันจะปรุงออกไปในทางอกุศลเพราะจิตคนเนี่ยส่วนใหญ่น้อมไปทางอกุศลอยู่แล้วและเมื่อเราไม่มีสัมมาสังกัปปะคือไม่คอยทิ้งอกุศลอยู่เรื่อยๆออกจากจิตมันก็จะไปเดินตามความคิดนั้นใช่ไหมแล้วทำผิดไปตามความคิดนั้นมันถึงมีโจรไปปล้นแบงค์ไปวิ่งราวไปตีชิงวิ่งราวไปทำอะไรต่ออะไรสารพัดใช่ไหมเพราะมันเชื่อการปรุงแต่งของจิตมันไม่ยอมทิ้งไม่ยอมละนันทินั้นเวลาโยมมาทำสมาธิเท่ากับโยมฝึกละนันทิอยู่ตลอดเวลาจิตจะเกิดความเคยชินในความสงบเพราะอากุศลมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะโยมนอนโยมเดินอกุศลเกิดได้ไหมเกิดได้ขณะเดินไปอยากขโมยได้อยากไปด่าคนโน้นอยากไปว่าคนนี้อยากให้ร้ายคนนั้นนั่งทำงานอยู่ก็คิดเรื่องแต่จะให้ร้ายคนนี้อย่างเงี้ยมันคิดตลอดเวลาเพราะมันไม่ทิ้งอกุศลนั้นเวลาทำสมาธิรักษาศีลมันครอบคลุมทุกเรื่องหมดการทะเลาะเบาะแว้งกันในองค์กรมันจะหมดไปโดยอัตโนมัติเวลานำพนักงานมาปฏิบัติธรรมมันจะเกิดความสมัครสมานสามัคคีมันจะพูดภาษาเดียวกันคือพูดภาษาธรรมะหลักการของจิตเหมือนกันนั้นอย่างสยามคูโบต้าทำไมผู้บริหารในองค์กรเขาถึงเห็นความสำคัญนะเขาให้เงินมาเลย2 ล้านเพื่อที่จะสร้างพุทธวจนะสถานในองค์กรให้พนักงานเขาเนี่ย1,000 กว่าคนเนี่ยมานั่งสมาธิมาเดินจงกรมนั่งสมาธิฟังธรรมเปิดซีดีธรรมะพุทธวจนะตลอดทำไมเขาเห็นความสำคัญเพราะเขาเริ่มเห็นแล้วว่าเมื่อคนในองค์กรมีธรรมะเนี่ยทุกอย่างมันจะดีหมดโยมเดินเข้าไปในโรงงานเขาเนี่ยตอนนี้มีติดป้ายคำพระศาสดาตามต้นไม้ตรงนั้นตรงนี้เหมือนกับวัดเลยแต่ไม่ใช่วัด แต่ก่อนอาตมาจินตนาการว่าโรงงานผลิตพวกรถแท็กเตอร์มันต้องสกปรกโสโครกเข้าไปในโรงงานเขาโอ้โหสะอาดมากโยมสะอาดเอี่ยมกริบเลยนะระบบต่างๆโอ้โหดีมากเลยเรามองภาพคนละอย่างนะนึกว่าอยู่กับไถนาอะไรแต่อะไรนี่มันต้องสกปรกนะก็อาตมาก็ไปให้ธรรมะในองค์กรเข้ามาน่าจะ 4-5 ปีละยอดขายขึ้นตลอดนั้นแต่ก่อนยอดขายที่ไม่ขึ้นเนี่ยจากยอดขายเคยอยู่ประมาณ 20,000 ล้านขึ้นมา 25,000 ล้านขึ้นมา 30,000 ล้านขึ้นมา 35,000 ขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นการมีธรรมะในองค์กรไม่ได้ขวางกั้นความเจริญเติบโตทางธุรกิจเลยบางคนบอกว่ามีธรรมะแล้วจะทำให้ธุรกิจไม่เจริญไม่จริงนะตอนนี้เราพิสูจน์ได้แล้วหลายโรงงานบริษัทเมกเทคผลิตพวกชิปคนงาน 4-5 พันก็พาพนักงานอย่างเนี้ยมาฟังธรรมะหลักการเดียวกันฝึกคนให้มีธรรมะและทุกอย่างดีเองเขายังตั้งชมรมพุทธวจนะในโรงงานได้ซ้ำคูโบต้าประชุมดีลเลอร์200 กว่าแห่งทั่วประเทศบอกมาฟังธรรมก่อนประชุมงาน ไอ้ดีลเลอร์มันก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้นายเปลี่ยนไปนายมีธรรมะนะทำไมประชุมงานนะมานั่งฟังอะไรพระเทศนะก็พอฟังไปเริ่มเข้าใจเริ่มรู้แล้วสาขานี้ก็อยากนิมนต์ไปสาขานี้นิมนต์ไปตอนนี้เลยไปมันทั่วประเทศเลยนะพอเริ่มเห็นประโยชน์แล้วคนในองค์กรมันจะดีขึ้นไงมีคุณธรรมมากขึ้นนั้นพัฒนาคนเนี่ยไม่ต้องพัฒนาอะไรทำให้คนมีคุณธรรมโอ้โหองค์กรนี่สุดยอดเลยความทุกข์ในใจมันหมดไปหรือมันมีเครื่องมือแก้แค่นั้นนะโยมมันสุดยอดแล้วมีความทุกข์มาปั๊บเนี่ยนั่งสมาธิรู้ลมเข้าลมออกวางจิตให้สงบแก้ได้ทุกเรื่องมันเหมือนยาครอบจักรวาลในศีลสมาธิปัญญามันเหมือนยาครอบจักรวาลมันแก้ได้ทุกเรื่องโยมกินยานี่เม็ดเดียวเนี่ยจบเลยทุกอย่างเรียบร้อยคุณงามความดีต่างๆมันเข้ามาเองจิตเราจะเปลี่ยนเนี่ยก็ถึงยกโยมดูองคุลิมานแล้วกันเพราะยังเปลี่ยนได้โยมยังฆ่าคนมาไม่ถึง900 คนใช่ไหม ยังเป็นพระหลานได้ทุกคนนะไม่ต้องกลัวศาสนาพุทธเนี่ยไม่มีใครเลวถาวรเพราะนั้นเจ้านายก็จะมีมุมมองที่ดีต่อลูกน้องไอ้ลูกน้องคนนี้ไม่ดีมันเลวแล้วกันไม่มีเลวถาวรไม่มีปรับได้คนเราเนี่ยแก้ตัวได้ต้องให้โอกาสเขาในการแก้ตัวนั้นวัฒนธรรมในองค์กรมันก็จะเปลี่ยนไปมันจะปรับเป็นมุมที่ดีคนเราเนี่ย
มองกันในมุมดีมองกันในแง่ที่ดีอะไรผิดก็ช่วยกันแก้ไขช่วยกันแก้ปรับปรุงนะแก้ไขต่อไปอะไรกันคุยกันดีๆปุ๊บเนี่ยโอ้โหไปลิ้วเลยนะเช่นนั่นก็หมายความว่าคนอื่นก็ต้องมีธรรมะด้วยตอนนี้เราคงต้องเริ่มที่เราเองก่อนนะใช่ใช่คือทุกคนเนี่ยไม่ต้องไปกังวลคนจะอยากจะให้คนนั้นคนนี้มีธรรมะทำตัวเองแค่ตัวเองมีธรรมะทุกคนเนี่ยฝึกตัวเองอย่างเดียวถ้าบอกก็บอกคนเกี่ยวข้องที่เราเกี่ยวข้องด้วยลูกเราภรรยาเราสามีเราบอกธรรมะของใครไม่ใช่ธรรมะของอาจารย์กฤษพุทธวจนะธรรมะของพระศาสดานั้นหนังสืออาตมาไม่มีงานเขียนของอาจารย์กฤษไม่มีแต่พุทธวจนะทั้งสิ้นคำพระศาสดาโยมจะได้ข้อมูลตรงข้อมูลจริงข้อมูลที่แท้ที่เก่าที่สุดอย่างอนาปานสติที่แจกไปให้โยมก็เป็นรวมการสอนมรรควิธีที่เรียกว่าอนาปานสติทั้งชีวิตของพระเจ้าเอาไว้32พระสูตรพระเจ้าตรัสไว้แค่นี้ทั้งชีวิตนั้นครบแล้วพระวัดไหนจะบอกอนาปาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่จริงมีแค่นี้จบแล้วถ้าโยมอยากจะสวดมนต์ก็สาธยายธรรมถามว่าทุกวันนี้เราสวดมนต์ก่อนนอนสวดบทอะไรไม่รู้เหมือนกันไม่เคยตรวจพระพุทธเจ้าสวดอะไรพระเจ้าสวดกฎอิทัปปัจจยตาสวดปฏิจจสุบาทนั้นโยมก็จะต้องเปิดไปหน้า22แล้วก็สวดตามนั้นก็จะได้บทที่พระศาสดาบัญญัติเอาไว้นั้นพระเจ้าอยู่ผู้เดียวสวดอะไรสวดปฏิจจสมุปบาทสวดกฎอิทัปปัจจยตาต้องการดูจิตรวมไว้ให้60กว่าพระสูตรอยากดูจิตทำอย่างนี้พระองค์ไหนสอนไม่เหมือนตรงนี้เปลี่ยนการสอนตัวเองไม่ใช่ให้ผู้เจ้าเปลี่ยนเราลูกศิษย์ท่านต้องเปลี่ยนอยากเป็นฆราวาสชั้นเลิศรวมไว้ให้แล้วผู้เจ้าบอกแค่4ฐานะแค่นั้นเองหากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัด 1 2 ทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำคือหากินเป็นธรรมแล้วไม่เคร่งเครียดด้วยแล้วต้องรู้จักทำตนให้เป็นสุขด้วยอย่างที่3แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญอย่างที่4ไม่กำหนัดไม่โมเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นโยมจะมีรถมีบ้านมีวัตถุข้าวของอะไรก็มีได้แต่อย่าลุ่มหลงกับมันนะอย่าให้มันสร้างโทษทุกข์ภัยให้เรามีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกมันด้วยเห็นความเสื่อมของมันด้วยเห็นความเป็นอนิจจังไม่งั้นเราเนี่ยจะทุกข์เพราะรถทุกข์เพราะบ้านทุกข์เพราะไอ้โน่นไอ้นี่ใช่ไหมพอเราเห็นความเป็นอนิจจังมันเป็นธรรมดาก็แค่แก้ไขไปตามเหตุปัจจัยแค่นั้นเองก็ไม่ต้องมากังวลบ้านประตูมันปิดไม่ได้หน้าต่างก็ไม่ต้องไปเครียดกับมันมากกับมันเป็นธรรมดาของมันจะต้องเสื่อมรถมันเสียก็ไปแก้เอาไปแก้ของมันต้องเสื่อมจะทำยังไงล่ะใช่ไหมมันไม่มีอะไรดีถาวรนะมันเป็นมุมมองที่มันเรียกว่ารู้จักธรรมชาติตามความเป็นจริงโยมจะไม่ทุกข์กับธรรมชาติอยากแก้กรรมก็ทำไว้ให้โยมก็ไม่ต้องไปวิ่งไปต่างจังหวัดวัดนั้นวัดนี้เขามีชื่อเสียงการแก้กรรมไม่ต้องนั่งอยู่บ้านรู้ลมหายใจเข้าออกสบายๆกรรมหมดแล้วเดินทางไปสักไกลเสียเวลาเสียเงินเสียน้ำมันกลับมากรรมมีเหมือนเดิมไปวิ่งนอนในโรงผ้าขาวคลุมน้ำลดตัวชยันโตบางสกุลเป็นตายผู้เจ้าเคยสอนมั้ยไม่เคยห้ามพระทำด้วยผู้เจ้าเรียกเป็นเดรัจฉานวิชาเป็นมิจฉาอาชีโวการเลี้ยงชีวิตผิดไม่ต้องวิ่งไปสะเดาะเคราะห์ปลูกเสกเลขยันไม่ต้องทำศีลสมาธิปัญญาเพราะนั้นนี่เป็นพระสูตรทั้งหมดที่เกี่ยวกับการแก้กรรมพระตถาคตรู้การแก้กรรมดีที่สุดเนี่ยใครจะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าบอกไว้แล้วแค่นั้นเองง่ายๆมรรควิธีที่ง่ายครบอยากเป็นโสดาบันรวมไว้ให้51นัยยะตรวจความเป็นโสดาบันของตนด้วยตนเองไม่มีใครมาชี้ใครได้แล้วโยมจะเป็นโสดาบันก็ไม่ต้องไปถามใครกินข้าวอิ่มแล้วไม่ต้องถามว่าผมอิ่มหรือยังครับไปถามเพื่อนไม่ต้องนะรู้เองว่าอิ่มแล้วนั้นเป็นโสดาบันศีล 5บริบูรณ์ไหมหวั่นไหวในพระรัตนตรัยไหม2คุณธรรมนี้ผู้เจ้าบอกให้พยากรณ์ตนและตนนั้นว่าเป็นพระโสดาบันแล้วไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคตเรียกละปุพพันตานิธิปุพพันตานุทิฏฐิกับอปรตานุทิฏฐิได้และหนังสือทั้งหมดนี้มีอยู่ในแผ่นซีดีแผ่นนี้ให้โยมเอาไว้อ่านได้หนังสือทุกเล่มที่เราทำแล้วก็
ตัวบาลีสยามรัฐข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกเพราะนั้นจริงๆแล้วหนังสือ10 เล่มนี้ก็คือเอามาจากบาลีสยามรัฐแต่พระสูตรเหล่านี้กว่าโยมจะหาเจอก็เปิดกันนะคือเราเปิดมาให้ก่อนดึงมาให้ก่อนเป็นประเด็นมาให้เพราะนั้นในสังคมมีปัญหาอะไรปัญหาเรื่องแก้กรรมอาตมารวมไว้ให้ปั๊บเอาไปเลยแก้กรรมเพราะนั้นพระสูตรต่างๆมันกระจายอยู่ใน4-5 เล่มกว่าโยมจะไปดึงมาก็ใช้เวลาหลายเดือนตอนนี้เราก็ดึงมาให้นั้นตัวเล่มเล็กๆเนี่ยมีประโยชน์มากถ้าใครมีพวก iBook ในพวก iPad อย่างเนี้ยแอปพลิเคชันพวก iBook e-book ต่างๆเนี่ยเข้าไปในเว็บวัดนาป่าพงแล้วก็ดึงข้อมูลเข้ามาได้นะถ้าโยมดึงข้อมูลเข้ามาเนี่ยก็จะมันจะได้เป็นชั้นหนังสืออย่างนี้เลยนะชั้นหนังสืออย่างนี้สวยๆนะแล้วโยมก็เลือกได้จิ้มเล่มนี้จิ้มมาปุ๊บเนี่ยเนื้อหาเนี่ยนั้นจะมาอย่างเช่นว่าจิ้มตามรอยธรรมปั๊บเนี่ยตามรอยธรรมก็จะขึ้นมาแล้วก็ดูไปแต่ละหน้าก็เลื่อนแต่ละหน้าไปได้นะก็อ่านได้ทุกเล่มก็สะดวกขึ้นและแนวโน้มเนี่ยพวกหนังสือมันจะค่อยๆหมดไปนะโยมนะ เขาประชุมกันในภาครัฐภาคเอกชนแล้วว่าจะเตรียมรับมือยังไงกับหนังสือที่มันจะหมดไปนั้นอีกหน่อยเนี่ยมันจะเป็นเทคโนโลยีพวกนี้หมดเหมือนเราหาพวกเทปพวกอะไรไม่ได้นะคัสเซ็ตไม่ได้แล้วมันมีแต่แผ่นซีดีแล้วเครื่องเล่นก็ไม่มีใครลดต้นทุนไม่ได้บริษัทนั้นก็จะต้องยุบไปโดยอัตโนมัตินั้นเขาบอกว่าสิ่งที่จะหมดไปก่อนคือหนังสือพิมพ์นั้นไอ้พวกหนังสือพิมพ์ต่างๆเนี่ยมันจะต้องปรับตัวเองละเพราะทุกอย่างมันจะลงมาในนี้หมดแล้วก็ต้นทุนต่ำกว่าเยอะมากเลยนั้นการบริหารต้นทุนขององค์กรบริษัทห้างร้านองค์กรต่างๆเป็นเรื่องที่สำคัญนะไม่งั้นจะอยู่ไม่ได้ในสังคมนะบางทีเรื่องของข้อมูลโสดาบันนะครับก็ได้ยินคำว่าต้องให้เป็นโสดาบันต้องเป็นใช่เราในชีวิตเนี้ยเราควรตั้งเป้าว่าเราควรได้ความเป็นโสดาบันด้วยเพราะว่าประโยชน์ของความเป็นโสดาบันก็คือไม่ต้องไปเกิดในอบายต่อไปทุกคนเดินไปสู่ความตายแน่นอนแต่ชีวิตหลังความตายแล้วจะทำยังไงพระเจ้าบอกถ้าเราเป็นโสดาบันแล้วเนี่ยคติที่ไปเนี่ยจะแน่นอนแล้วว่าจะเกิดในภพของเทวดาและมนุษย์อีกไม่เกิน7 ชาติจะได้เป็นพระอรหันต์ส่วนคติของผู้ที่ต่ำกว่าโสดาบันเนี่ยจะเปรียบเหมือนการซัดไม้ขึ้นไปในอากาศบางคราวก็เอาปลายลงบางคราวก็เอาโคนลงบางคราวก็เอาท่ามกลางลงโยมก็จะไปเกิดในนรกบ้างเปรตวิสัยบ้างเดรัจฉานบ้างเทวดาบ้างพรหมบ้างมนุษย์บ้างวนเวียนอยู่อย่างเนี้ยไม่แน่นอนแต่ถ้าหลุดพลาดไปเกิดในเดรัจฉานหรือสัตว์จำพวกวินิบาตเนี่ยโยมจะอยู่ยาวเลยนานมากกว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกพระเจ้าเปรียบเทียบว่าถ้ามนุษย์เนี่ยตายจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ยที่จะกลับไปมาเป็นมนุษย์อีกในทันทีเนี่ยเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับดินในมหาปฐพีมันเทียบกันไม่ได้เลยนั้นมนุษย์ 6-7 พันล้านคนในโลกเนี่ยที่ตายแล้วจะกลับมาเป็นมนุษย์อีกน้อยมากที่เหลือเนี่ยจะไปเกิดภพนี้แล้วถ้าโยมไปเกิดในภพที่ต่ำเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกยาวมากความนานในการที่จะได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้าจะเปรียบเหมือนโลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยมีน้ำท่วมถึงกันหมดมีบุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงในน้ำนั้นลมก็พัดแอกไม้ไผ่ไปเหนือใต้ออกตกในน้ำมีเต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งพระเจ้าบอกเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่มาหายใจทีหนึ่งจะเจอแอกไม้ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวสาวกบอกยากมากบอกนั่นแหละความนานหรือความยากในการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ความยากในการได้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก3 สิ่งนี้ยากเสมอกันเพราะนั้นการได้อัตภาพเป็นมนุษย์จัดอยู่ในความยากระดับนี้ด้วยนั้นโยมก็จะวนอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยยาวนานมากกว่าจะตีกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนี่คือหลักการที่พระเจ้าเนี่ยเข้าไปรู้ไปเห็นแล้วก็บัญญัติออกมาเพราะนั้นโยมควรจะแตะโสดาบันบุคคลชาตินี้ไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรขอให้ได้โสดาบันบุคคลโยมจะสบายใจแล้วนะน่าจะไม่ได้การไปสำคัญตนว่าไม่ได้เนี่ยพระเจ้าบอกมันเป็นกิเลสในจิตพระองค์เรียกอตินิปปาตะสำคัญตนว่าเลวเป็นหนึ่งในมานะ6ยกตัว
ลดตัวถือตัวจัดทำพระหัวดื้ออตินิปาตะสำคัญตนว่าเลวมานะ6ประการเนี่ยเป็นอาการจิตของกิเลสทั้งนั้นเลยพอมาปุ๊บมันจะคิดมาเฮ้ยยากไม่ได้แค่โยมคิดแค่นี้ก็จบแล้วโสดาบันก็จะไม่ได้แล้วเหมือนกับถ้าเข้าไปสอบแข่งขันใช่ไหมสอบรับพนักงานเข้ามาในบริษัทเป๊ปซี่โยมบอกโอ้คงไม่ได้หรอกเราคงไม่มีความสามารถแค่นี้โยมก็ไม่ได้เข้าไปสอบก็จอดแล้วใช่ไหมมันต้องเข้าไปสู้สิเข้าไปสอบวัดความสามารถกันดูสิมันจะยากแค่ไหนใช่ไหมมันต้องได้ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งใช่ไหม ไม่ลองไม่รู้นะการเป็นโสดาบันขอย้ำอีกทีง่ายๆนะครับการเป็นโสดาบันเนี่ยคือ51นัยยะที่บอกเนี่ยเอานัยยะง่ายๆเนี่ยเช่นว่าพระเจ้าบอกเธอมีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงแค่นี้โยมเชื่อมั่นว่าร่างกายจิตใจเราเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงเป็นสิ่งแปรเปลี่ยนเสื่อมผมงอกหนังเหี่ยวย่นตาฝ้าฟางทุกอย่างในร่างกายเสื่อมหมดโยมมั่นคงตรงเนี้ยเชื่อมั่นโยมเป็นโสดาปฏิมรรคและเรียกสัทธานุสาลีพระเจ้าบอกจิตของคนคนนั้นเนี่ยเรียกว่าก้าวเข้าสู่สัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ภูมิแห่งสัพพบุรุษก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้และไม่ควรที่จะทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลคนคนนี้ไม่ควรตายก่อนได้โสดาปัตติผลนั้นคนเราเนี่ยมักบางทีทำงานลืมตายไงทำงานไปมุ่งมั่นทำงานเคร่งเครียดนะโอ้ลืมเลยความตายอยู่ตรงหน้าใช่ไหมหาเงินมาได้ก็เอามารักษาโรคภัยไข้เจ็บตัวเองสรุปแล้วเงินทองไม่มีประโยชน์นะเพราะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่าอย่าเคร่งเครียดกับการทำงานมากทำงานเป็นธรรมนะแล้วไม่เครียดคัดนะแล้วทำตนให้เป็นสุขด้วยโยมจะได้ใช้ชีวิตก่อนตายเนี่ยอย่างเป็นสุขด้วยใช่ไหมไม่ใช่ทำงานหามรุ่งหามข้ามจนโอ้ยลำบากเลยเพราะนั้นอย่างหนึ่งที่เจ้านายมีหน้าที่ต่อลูกน้องคือให้ลูกน้องเนี่ยทำงานตามกำลังอันนี้เป็นหน้าที่ของนายต่อบ่าวอย่าใช้งานเขาเกินกำลังเดี๋ยวจะอยู่กับเราไม่นานต้องปล่อยตามสมัยปล่อยให้อิสระตามสมัยลองไปดูหน้าที่ของด้วยการให้ทำการงานตามกำลังด้วยการให้อาหารและรางวัลด้วยการรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้ด้วยการแบ่งของมีรสประหลาดให้ด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัยนี่คือ5หน้าที่ของนายต่อบ่าวส่วนบ่าวเมื่อนายกระทำหน้าที่ตรงนี้ดีแล้วเนี่ยทำยังไงเป็นผู้ลุกขึ้นทำงานก่อนนายเลิกงานทีหลังนายถือเอาแต่ของที่นายให้กระทำการงานให้ดีที่สุดนำเกียรติคุณของนายไปล่ำลือไม่ใช่เอานายไปเผานะต้องเอาเกียรติคุณของนายไปล่ำลือใช่ไหมอย่างนี้นี่คือหน้าที่ของลูกน้องต่อนายเห็นนะผู้เจ้าวางไว้ทุกอย่างเนียบหมดเลยโยมทำแค่นี้รับรองดีแน่นอนมีคำถามเชิญนะครับขอการท่านถามในคำอยู่4 ท่านเชิญ1พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เกี่ยวกับเรื่องนรกสวรรค์บ้างหรือไม่ครับมีตรัสไว้อยู่ตลอดเป็นความจริงที่เป็นระบบของชีวิตแต่ระบบชีวิตพวกเนี้ยแก่เจ็บตายหมดปัญหาคือไม่มีระบบชีวิตใดแก้ปัญหาความตายได้เทวดาก็ตายพรหมก็ตายไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปเกิดคติของเทวดาเขาอยากเป็นอะไรเมื่อเวลาเทวดาตายเขาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ ไอ้มนุษย์อยากไปเกิดเป็นเทวดามันไม่มีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีนั้นก็ให้เราพอใจว่าเราเนี่ยเกิดมาในภพภูมิที่ดีแล้วสามารถปฏิบัติทำได้รู้ธรรมะได้ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยรู้ได้ตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปมนุษย์เทวดาเนี่ยรู้ธรรมะนี้ได้นะต่ำกว่านั้นไม่ได้เรื่องภพภูมิเนี่ยมีแน่นอนเพราะมันจะเกี่ยวโยงกับเรื่องอริยบุคคลด้วยเกี่ยวกับเรื่องนิพพานด้วยนั้นถ้านรกสวรรค์ไม่มีนิพพานก็ไม่มีพระเจ้าก็สอนผิดหมดนะเพราะนั้นอย่างโสดาบันเนี่ยบอกเลยว่าจะเกิดในภพของเทวดาบ้างมนุษย์บ้างอีกไม่เกิน7 ชาติจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์สกทาคามีจะเกิดในเทวดาคราวเดียวแล้วได้เป็นพระอรหันต์
อนาคามีก็ไปเป็นพรหมคราวเดียวแล้วเป็นพระอรหันต์ ขอการพระอาจารย์ข้อที่สองก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เรียนอนุบาลถึงปริญญาตรีในเรื่องของพระพุทธศาสนาที่กระทรวงศึกษาธิการสอนเรา แล้วก็มันไม่ตรงกับที่คุยกันก็คือเรื่องของคำของพระพุทธเจ้าครับใช่ใช่ครับก็เลยน่าจะถามว่านั่นคือมันไม่ถูกต้องเท่าไหร่ใช่ไหมครับใช่เพราะจริงๆแล้วกระทรวงศึกษาต้องเอาข้อมูลที่เก่าที่สุดที่ถูกต้องที่สุดคือตัวบาลีสามรัฐมาประกาศและมาเผยแผ่ไม่ใช่เอาคำที่แต่งขึ้นใหม่ใช่ไหมเหมือนกับเราเคยเรียนมาว่าผู้เจ้าแบ่งมนุษย์เปรียบเหมือนบัวกี่เหล่านะ4เหล่าจริงๆแค่3เหล่าข้อมูลมันผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วอาตมาก็เรียนเหมือนโยม4เหล่ามาตลอดพอมาศึกษาข้อมูลในบาลีไปคนละเรื่องโยมลองดูอันนี้พระองค์ตรัสกับราชกุมารในพระสูตรนี้พระองค์เปรียบเหมือนบัวที่ยังจมอยู่ในน้ำอันน้ำพยุงไว้ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำโผล่ขึ้นพ้นน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้วมีฉันใดราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉันนั้นเนี่ยแค่3เหล่าแค่นั้นเอง3กลุ่มหรือเหมือนกับว่าโยมเคยเห็นภาพพระพุทธเจ้าใช่ไหมมีผมหรือไม่มีผมมีบ้างไม่มีบ้างเหรอพระพุทธรูปไม่มีผมเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นนะพระพุทธรูปมีผมหมดเลยนะแล้วตกลงแล้วพระพุทธเจ้ามีผมหรือไม่มีผมเราจะพิสูจน์กันยังไงเพราะฉะนั้นพอเราไปดูในบาลีสามรัฐเนี่ยปรากฏว่าในพระสูตรต่างๆบริบทโดยรอบเนี่ยอย่างพวกพราหมณ์เขาเรียกผู้เจ้าว่าอะไรภาลัทวาชะเจอผู้เจ้าเดินมาแต่ไกลเขาเรียกผู้เจ้าอย่างไงเขาเรียกผู้เจ้าอย่างนี้หยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโล้นหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถอยเห็นไหมนี่นั้นเขาเรียกผู้เจ้าว่าคนโล้นแสดงผู้เจ้าไม่มีผมหรืออีกคราวหนึ่งเขาไปเจอกันเนี่ยแล้วเขาโต้วาทะกันแล้วเขาก็ยอมผู้เจ้าเขาบอกว่าแต่ก่อนคิดว่าไอ้พวกสมณะหัวโล้นเที่ยวถือกระเบื้องขอทานพวกนี้จะมีภูมิปัญญาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนหลังเนี่ยโต้วาทะยอมกันละก็เลยมาเป็นสาวกของผู้เจ้าแล้วได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติจนได้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งเหมือนกันนั้นแต่ก่อนเนี่ยคนเขาอยากรู้ความจริงจริงๆว่าใครรู้ความจริงใครรู้สัจจะของโลกนั้นแต่ก่อนที่คนบอกว่าโลกแบนพอมีคนบอกว่าโลกกลมไอ้คนบอกโลกแบนนะแย่เลยนะนั้นใครรู้ความจริงจริงๆเนี่ยแต่ก่อนเขาก็โต้วาทะกันเนี่ยทุกคนประกาศตนเป็นเจ้าลัทธิหมดใครเป็นลูกศิษย์ก็คือสาวกก็เป็นคนฟังคำบัญญัติของเจ้าลัทธิคนนั้นนั้นเขาถึงเรียกผู้เจ้าเนี่ยเขาเรียกไม่มีนั่นเลยเนี่ยเรียกผู้เจ้าคนถอยด้วยแล้วผู้เจ้าก็เลยใจเย็นๆถามเขาว่าเธอรู้ไหมธรรมะอะไรที่ทำให้คนเป็นคนถอยภาลัทวาชะตอบไม่ได้ก็เลยขอให้ผู้เจ้าตอบผู้เจ้าก็เลยบอกนี่คนมักโกรธผูกโกรธลบหลู่อย่างเลวมีทิฏฐิวิบัติมีมารยาพึงรู้ว่าเป็นคนถอยคนผู้เบียดเบียนสัตว์ที่เกิดหนเดียวแม้หรือเกิด2 หนไม่มีความเอ็นดูในสัตว์พึงรู้ว่าเป็นคนถอยคนเบียดเบียนเที่ยวปล้นมีชื่อเสียงว่าฆ่าชาวบ้านและชาวนิคมพึงรู้ว่าเป็นคนถอยคนลักทรัพย์ที่ผู้อื่นหวงแหนไม่ได้อนุญาตให้ในบ้านหรือในป่าพึงรู้ว่าเป็นคนถอยเห็นนะโอ้ผู้เจ้าบรรยายยาวเลยนะ40-50ก็นะก็คือใช้เหตุผลเนี่ยผู้เจ้าเนี่ยเป็นนักโต้วาทะเป็นคนอธิบายธรรมะนะเช่นหมายความว่าในเรื่องของคำสอนก็เรามาศึกษากันอีกต่อในเรื่องของใช่ระบบการศึกษาก็ต้องค่อยๆแก้กันไปต้องค่อยๆแก้กันไปก็พอดีได้มีโอกาสไปบรรยายที่ทำเนียบรัฐบาลก็ทีแรกเนี่ยเจ้าที่ทำเนียบเนี่ยมา100 กว่าคนมาที่วัดมาฟังเรื่องพุทธวจนะก็คงได้ข่าวแล้วก็สนใจพอฟังซักถามกันเป็นที่เข้าใจอย่างเงี้ย 2-3 ชั่วโมงก็อันนี้มาที่วัดนะนี่เป็นผอ.ที่ทำเนียบแล้วก็เลยนิมนต์ไปบรรยายที่ทำเนียบรัฐบาลคือที่นี่ครั้งที่2แล้วก็เขาก็ได้ตั้งชมรมถนอมรักษาพระพุทธวจนะขึ้นมาอันนี้ก็เป็นโลโก้ของชมรมเขาโค้ดคำพูดของรัชกาลที่5คือรัชกาลที่5เคยพูดว่าให้ช่วยกันถนอมรักษาพระพุทธวจนะเหมือนอย่างเราเจอพระเดี๋ยวนี้ว่ามีการฉันเพลมีไหมมีใช่ไหมฉันเพลเนี่ยเพิ่งมีมาเมื่อไม่กี่10 กี่ร้อยปีนี้เอง
เราไปเจอหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในสมัยรัชกาลที่ 1บันทึกโดยอธิบดีกรมอัยการสมัยรัชกาลที่ 5 ร.1 เนี่ยตอนที่ประชุมพระ200กว่ารูปที่ทำพระไตรปิฎกเนี่ยร.1 จะไปถวายอาหารตอนเช้าไปถวายน้ำปานะตอนเย็นไม่เคยมีถวายอาหารเพลอาหารเพลเพิ่งมามีเมื่อไม่นานนี้เองและเมื่อเช็คดูในบาลีสามรัฐมีพระตถาคตตรัสไว้ถึง6พระสูตรที่ยืนยันว่าพระในครั้งพุทธกาลเนี่ยฉันหนเดียวนะลองให้ไปดูศีลที่บัญญัติก่อนปาติโมกข์ซึ่งพระเจ้าบัญญัติเลยว่าภิกษุในธรรมวินัยเนี่ยฉันอาหารเพียงวันละ1 หนเพราะนั้นพระเนี่ยฉันมื้อเดียวโดยศีลฉัน2 มื้อเพิ่งมีมาไม่นานนี้เองเพราะนั้นเราเนี่ยเอาข้อปฏิบัติของพระเนี่ยมาเป็นตัวมาตรฐานวัดไม่ได้ในบาลีสามรัฐจะบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการล้างผลาญพีชคามและภูตคามคือพระเนี่ยทำลายต้นไม้ไม่ได้ไปเด็ดต้นไม้ถอนต้นไม้ทำลายต้นไม้ถูกปรับอาบัตินะเป็นผู้ฉันอาหารวันหนึ่งเพียงหนเดียวเว้นจากการฉันในราตรีและวิกาลเห็นไหมพระฉันหนเดียวผู้เจ้ายังบัญญัติไว้เลยและจะมีศีลที่บอกว่าอันหนึ่งภิกษุใดฉันเสร็จห้ามเสียแล้วเคี้ยวก็ดีฉันก็ดีซึ่งของเคี้ยวก็ดีของฉันก็ดีอันมิใช่เดนเป็นปาจิตตีพระที่ฉันอาหารมื้อ2ที่ไม่ใช่อาหารเป็นเดนจะถูกปรับอาบัติปาจิตตีนั้นพระฉันอาหาร2 มื้อไม่ได้ต้องเหลือมื้อเดียวนี่คือบทบัญญัติอีกอันหนึ่งภิกษุใดฉันเสร็จแล้วถ้าเขาฉันครั้งแรกเสร็จแล้วเนี่ยห้ามพัดแล้วก็คือบอกห้ามแล้วพอละฉันอิ่มละแล้วกลับไปเคี้ยวฉันซึ่งของเคี้ยวของฉันก็คือฉันอาหารอีกที่ไม่ใช่เดนเนี่ยถูกปรับอาบัติปาจิตตีนั่นนี่คือข้อมูลที่ผิดค่อนข้างมากในสังคมมาตลอดซึ่งข้อมูลที่อาตมาให้มาเนี่ยไม่ใช่ข้อมูลที่อาตมาพูดเองหรือบัญญัติเองแต่เป็นข้อมูลที่มันอยู่ในบาลีสามรัฐอยู่แล้วแต่เราไม่ไปเปิดอ่านกันแค่นั้นเองนั่นนี่คือความผิดเพี้ยนของศาสนาพุทธที่มันกำลังจะค่อยๆกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเหมือนพระเดี๋ยวนี้ก็รับเงินทองเป็นจำนวนมากเป็นแสนรูปเราจะมาเอาหมู่คณะใหญ่แล้วบอกว่าอย่างนี้ถูกก็ไม่ได้เพราะว่าพระที่รับเงินทองเวลาเขานั่งเรียนหนังสือเขาก็รู้ว่าพระเจ้าห้ามรับเงินทองแต่เขาก็รับข้อปฏิบัติสิ่งที่ศึกษากับการปฏิบัติมันไปกันคนละเรื่องไงเนี่ยมันเป็นปัญหาอย่างนี้นั้นถ้าโยมไปดูพระสูตรนี้พระเจ้าบอกอันหนึ่งภิกษุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสสกิยปาจิตตีคือพระสูตรนี้นิสสกีปาจิตตีโกเสวัคสิกขาบทที่8อันหนึ่งภิกษุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้เป็นนิสสกิยปาจิตตีคือพระต้องอาบัติปาจิตตีตัวเงินทองเนี่ยเรียกว่าเป็นนิสสกีต้องสละทิ้งท่ามกลางสงฆ์ห้ามใช้เห็นไหมว่ามันผิดเพี้ยนไปเยอะแล้วเราก็ไม่เข้าใจใส่บาตรพระเราก็ใส่เงินทองให้พระนะก็ไปส่งเสริมความผิดของพระเข้าไปอีกจริงๆพระเนี่ยต้องปฏิเสธการรับเงินพระเจ้าให้พระเนี่ยปฏิเสธบอกว่าบิณฑบาตเนี่ยรับแต่อาหารที่ฉันได้เลยนะนั้นในประเพณีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยก็ไม่ได้อีกนะโยมไปคนละเรื่องอีกนะมีพระชาวเยอรมันรูปหนึ่งไปบิณฑบาตที่ประเทศเขาก็ไม่รู้จักพระเป็นอะไรยังไงไปบิณฑบาตก็ไม่ได้อาหารพระองค์นี้ก็ทำยังไงดีก็เลยไปบินที่แถวซุปเปอร์มาร์เก็ตพอไปบินในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็เดินบินก็ไม่ได้อาหารอีกก็ทำไงก็เลยหยุดยืนเฉยๆสักพักก็เลยมีฝรั่งคนหนึ่งเขาก็เข้ามาถามว่าเป็นใครมาทำอะไรแต่งตัวแปลกๆก็เลยบอกว่าเป็นพระในพุทธศาสนาเนี่ยจะมาบิณฑบาตเอาอาหารเขาก็เดินเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตเอาไก่สดแช่แข็งมาใส่บาตร กินไม่ได้อีกเห็นนะเราคิดว่าพระเนี่ยหุงหาอาหารเองได้พระเจ้าเนี่ยห้ามพระหุงหาอาหารเองเก็บอาหารในที่อยู่ก็ไม่ได้เก็บอาหารไว้ค้างคืนก็ไม่ได้ต้องแสวงหาอาหารที่ฉันพร้อมฉันเนี่ยวันต่อวันนั้นชาวพุทธต้องเข้าใจว่าอาหารที่จะใส่บาตรพระคืออาหารที่ทานได้วันต่อวันนะอย่างนี้ทานได้เลยไม่ใช่ไก่สดแช่แข็ง ต้องเอาไปปรุงอีกนะทำมากันเยอะแล้วครับนะแก้ไขได้โยมแก้ไขได้เราเปลี่ยนแปลงได้ที่ผ่านมาก็วางไว้ที่ผ่านมาก็วางไปละนันทิไปก็ถ้าพูดถึงตรงนี้ก็พูดถึงภิกษุนะครับแล้วก็มีเรื่องของอาบัติเนี่ยมีการพระภิกษุที่ให้หวยทำน้ำมนต์บวงเสกนี่ผมว่าก็ผมผิดแน่แล้วก็มีอาบัติอะไรหรือเปล่าลองไปดูพระวินัยตรงนี้
การดูหมอดูเลิกษ์ดูยามปลุกเสกเลขยันเนี่ยพระเจ้าห้ามหมดเลยนะเพราะนั้นตรงนี้เราตอบไม่ได้โดยพุทธวจนะเลยว่านั่นคือพิธีกรรมของใครโยมลองดูตรงนี้ว่าพระตถาคตตรัสว่าอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วสมณะพวกอื่นเนี่ยพราหมณ์บางพวกเนี่ยเมื่อเขาฉันอาหารที่ทายกผู้ให้ถวายด้วยศรัทธาท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปันนั้นอยู่คืออะไรบ้างทายลักษณะในร่างกายบ้างทายนิมิตลางดีลางร้ายทำนายฝันทำนายชะตาทำพิธีโหมเพลิงเบิกแว่นเวียนเทียนซัดโปรยแกบโปรยลำโปรยข้าวสารจุดไฟบูชาเสกเป่าพลีด้วยโลหิตหมอดูอวัยวะร่างกายหมอดูภูมิที่ตั้งบ้านเรือนหมอดูลักษณะไล่นาหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือนเยอะเลยส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดพระเจ้าบอกพระภิกษุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสร็จแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งนั้นในวัดสายปฏิบัติจะต้องไม่มีเรื่องพวกนี้แต่ในวัดสายปฏิบัติณวันนี้ก็กลายพันธุ์เหมือนกันนะ ก็กลายมาทำเรื่องพวกนี้เหมือนกันก็หายากอันนี้โยมต้องแสวงหาเอาเองนะหนึ่งในนั้นก็วัดหน้าปากโพที่จะมีพุทธวจนะก็มีหลายวัดที่ยังปฏิบัติดีอยู่นะเราก็ช่วยกันดูมีเรียนถามของอาจารย์เรื่องของการลำดับชั้นของพระตามที่คณะสงฆ์กำหนดรวมถึงเรื่องการเรียนนักธรรมนวกาศประเรียน1-9ประโยคในสมัยพุทธกาลนะครับลำดับชั้นของพระหมายถึงยังไงนะจะเป็นชั้นยศอะไรพวกนี้ใช่ไหมไม่มีเพราะในครั้งพุทธกาลพระเจ้าจะบอกว่าตัดกับนาคิตะบอกนาคิตะยศอย่าต้องมาเกี่ยวข้องกับเราเลยเราอย่าต้องไปเกี่ยวข้องกับยศเลยห้ามไว้เลยและพระองค์ก็บอกในเรื่องของพวกนี้ว่าลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่านั้นถ้าพระเนี่ยติดลาภยศสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอเนี่ยคุณไม่มีทางถึงนิพพานเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดที่สุดนั้นเราหลีกออกจากพวกนี้มาแล้วเนี่ยเราอย่าไปสนใจพวกนั้นส่วนพระที่ปฏิบัติดีเนี่ยก็เป็นธรรมดาที่ญาติโยมเนี่ยจะนำสิ่งนั้นสิ่งนี้ของดีๆมาถวายหรืออะไรก็ตามเนี่ยพระเจ้าตรัสว่ายังไงบอกอันหนึ่งลาภสักการะและเสียงเยินยออันเกิดขึ้นแล้วจะต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเธอดังนั้นถ้าพระองค์ใดได้ลาภสักการะเสียงเยินยอมาแล้วเนี่ยอย่าให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาห่อหุ้มอยู่ที่จิตเราใช้สิ่งนั้นได้ใช้ของดีได้ใช้อะไรได้แต่อย่าเอาจิตไปผูกกับมันนะเตือนเอาไว้เลยเพราะมันเป็นอันตรายมากเป็นอสรพิษเลยครับผมก็จริงๆอยากจะถามเยอะนะครับก็เลยแค่2-3คำถามที่วางอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะตอบให้สั้นๆนะสนใจก็แทรกเข้ามาเลยนะครับอย่าให้เสียโอกาสนะครับเชิญว่าอย่างสังฆทานอย่างถวายสังฆทานเนี่ยเราจะใช้อะไรถวายได้ไหมครับอาจารย์ถวายได้อาจารย์บอกว่าทำอาหารฉันเองไม่ได้แล้วในสังฆทานเราจะใช้อะไรครับสังฆทานเนี่ยหลักของเขาคือทานที่ไม่จำเพาะเจาะจงลงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งคือจะมีข้าบดีเนี่ยในครั้งพุทธกาลเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากทำทานกับพระอรหันต์เพื่อให้ได้อานิสงส์มากแต่เขาจะรู้ได้ไงใครเป็นพระอรหันต์พระเจ้าจึงบอกข้าบดีเธอยังนอนเบียดบุตรยังใช้สอยกระแจจันจากเมืองกาสีผ้าจากเมืองกาสียังรับเงินและทองเธอรู้ไม่ได้หรอกว่าใครเป็นพระอรหันต์เอาอย่างนี้ละกันข้าพดีให้เธอถวายทานในสงฆ์คือถวายเป็นสังฆทานถวายโดยไม่จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนั่นคืออะไรก็ได้ถวายผ้าข้าวน้ำทุกสิ่งทุกอย่างถวายได้ทุกอย่างโดยไม่จำเพาะเจาะจงก็ชื่อว่าเป็นสังฆทานถวายได้แต่ถ้าเป็นพวกอาหารเนี่ยพระก็จะต้องสละออกไปให้ญาติโยมเพราะพระเก็บไม่ได้แต่ถ้าเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้พระเก็บได้เว้นอาหารอย่างเดียวเท่านั้นอาหารอย่างเดียวที่พระเจ้าเน้นมากเรื่องอาหารจะต้องขอวันต่อวันก็คือบิณฑบาตสบู่แฟบยาสีฟันได้หมดโยมเก็บได้พระจะเก็บได้ตามเหตุปัจจัยถ้าโยมถวายน้ำปานะเนี่ยพระเก็บได้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งจะมีวินัยคุม
ถ้าถวายยา5อย่างคือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยตัวนี้เก็บได้7วันถ้าถวายพวกยารักษาโรคเก็บได้ตลอดชีวิตถ้าพวกอาหารได้เช้าชั่วเที่ยงพวกกาแฟพวกนี้นี่เก็บได้ตลอดชีวิตเป็นยาวชีวิกเป็นพวกเมล็ดทำจากเมล็ดพืชเมล็ดรากใบดอกส่วนของต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยจัดเป็นยาวชีวิกคือเป็นยารักษาโรคก็เรื่องถวายในงานเล็กเขามีคำถามมาว่าการทำบุญโดยการถวายที่ดินซื้อที่ดินถวายวัดตัวนั้นวัฒนาจะมีหรือเปล่ามีได้บุญแบบไหนอย่างไรครับมีเรื่องถวายที่ดินมีแล้วก็ถวายกุฏิวิหารมีแต่ถวายพระพุทธรูปเนี่ยไม่มีนั้นโยมบอกถวายพระพุทธรูปได้อานิสงส์อะไรตอบไม่ได้เพราะพระเจ้าไม่เคยตรัสบอกเอาไว้เพราะพระพุทธรูปเนี่ยไม่มีในครั้งพุทธกาลแต่ถ้าถวายที่ดินมีกุฏิมีวิหารมีอย่างถวายที่ดินเนี่ยอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีต้องการถวายที่ดินให้กับพระพุทธเจ้าก็ไปหาที่ดินที่เหมาะว่าไม่ไกลบิณฑบาตมากนักนะแล้วก็อยู่ในที่ที่สงบสงัดพอสมควรจะเข้าเมืองก็ไม่ยากก็ไปเจอที่ดินของเจ้าเชษฐ์ก็ถามว่าเจ้าเชษฐ์เนี่ยขายไหมเจ้าเชษฐ์บอกว่าถ้าเอาเงินมาปูให้ทั้งผืนดินเนี่ยก็ขายอนาถาบิณฑิกาบอกว่าจริงหรือเปล่านะถ้าจริงเนี่ยจะซื้อเจ้าเชษฐ์เปลี่ยนใจลังเลบอกถ้างั้นไม่ขายละอนาถาบอกไม่ได้ถือว่าตกลงขายแล้วก็เลยเถียงกันก็เลยไปให้ผู้พิพากษาตัดสินว่าพูดมาอย่างเนี้ยตกลงขายหรือยังผู้พิพากษาตัดสินว่าขายแล้วอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีก็เลยเปิดคลังเอาเงินมาปูทั้งผืนดินเลยเหลืออีกนิดเดียวจะเต็มแล้วจะเปิดคลังใหม่เจ้าเชษฐ์บอกไอ้นิดเดียวตรงนี้ขอถวายแล้วกัน อนาถาก็เลยบอกว่าเห็นแก่เจ้าเชษฐ์ว่าเป็นผู้มีชื่อเสียงก็ถ้าได้เจ้าเชษฐ์มาเป็นกำลังศาสนาพุทธก็จะเจริญขึ้นก็เลยอนุโลมให้เจ้าเชษฐ์บอกได้อยากถวายดินตรงที่ดินสักนิดหนึ่งตรงนี้ก็ได้แล้วก็จากนั้นก็น้อมถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เป็นเชตวันคือเอาชื่อเจ้าเชษฐ์มาเป็นชื่อเชตวันมหาวิหารนั้นวัดเชตวันเนี่ยจะเป็นวัดที่พระเจ้าเนี่ยจำพรรษาอยู่นานมากแล้วเขาได้อานิสงส์อะไรการถวายที่อานิสงส์เนี่ยก็ได้ค่อนข้างมากเรื่องอานิสงส์อาตมายังไม่เจอพระสูตรที่ตรัสบอกอานิสงส์ตรงนี้ชัดเจนแต่มีการบอกอานิสงส์ตรงนี้แต่อย่างเรื่องของการถวายกุฏิวิหารเนี่ยก็จะมีการบอกอานิสงส์ไว้หรือเรื่องของทานถ้าเป็นภาพรวมกลางๆคนที่ถวายทานแล้วเนี่ยย่อมได้โภคะมากโภคสมบัติมากแล้วก็จะเป็นผู้มีรูปร่างงามผิวพรรณงามแล้วบริวารชนของเขาเหล่านั้นเนี่ยคือบุตรภรรยาข้าทาสคนใช้กรรมกรเนี่ยจะเชื่อฟังคำสั่งเขาแล้วพระเจ้าบอกนอกจากนั้นเนี่ยทรัพย์ของเขาเนี่ยจะไม่เกิดอันตรายจากน้ำจากไฟจากพระราชาจากโจรจากทายาทอันไม่เป็นที่รักทรัพย์ของเราจะปลอดภัยดูทรัพย์บางคนมีแล้วไม่ปลอดภัยนะถูกปล้นถูกอะไรเนี่ยอันนี้เป็นอานิสงส์จากการไม่เคยให้ทานแล้วก็อานิสงส์ตรงนี้เนี่ยจะส่งผลได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งเราให้ทานโดยความเคารพให้ทานโดยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนเองไม่ให้ของที่เป็นเดนเห็นผลที่จะพึงมาถึงแล้วให้นี่คืออาการ5อย่างที่พระเจ้าบอกเอาไว้ว่าการทำทานเนี่ยจะต้องให้ด้วยศรัทธาให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนอย่างนี้เราก็จะได้อานิสงส์ครบตามนี้การให้ทานก็เป็นสิ่งที่ควรทำแล้วก็ปฏิบัติสมาธิก็จะได้อานิสงส์สูงกว่าใช่ถูกต้องการให้ทานเนี่ยได้มากขนาดนี้แล้วนะแต่ปรากฏว่าการรักษาศีลเนี่ยมีอานิสงส์มากกว่าการให้ทานเป็น100 เท่าแล้วการนั่งสมาธิครั้งเดียวเนี่ยก็มีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีลอีกเป็น100 เท่านั้นถ้าโยมอยากได้อานิสงส์ที่จะส่งผลในปัจจุบันนี้ทันทีทำให้ชีวิตเราเนี่ยเจริญงอกงามองค์กรเจริญงอกงามโยมต้องนั่งสมาธิพระเจ้าบอกสมาธิเป็นกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันเป็นกรรมหนักฝ่ายดีที่จะส่งผลในปัจจุบันทันทีเราเคยได้ยินแต่กรรมหนักฝ่ายเลวที่เรียกว่าอนันตริยกรรมคือฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยกตัวนี้เป็นกรรมหนักฝ่ายเลวที่จะส่งผลในปัจจุบันเหมือนกันแต่กรรมหนักฝ่ายดีเนี่ยเราไม่ค่อยทราบพระไม่ค่อยเข้าไปเจอพระสูตรนี้กัน
ก็คือการทำสมาธิ8ระดับตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอากาสานัญจายนะวิญญาณัญจายนะอากิญจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายนะใครทำขั้นใดขั้นหนึ่งแค่ปฐมฌานก็ได้คือแค่จิตไม่มีนิวรณ์5หรืออกุศลโยมก็สามารถที่จะได้กรรมที่ส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันเวลาเราตั้งความปรารถนาอะไรพระเจ้าบอกมันจะสำเร็จตามนั้นแค่เราทำจิตให้สงบรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วคอยทิ้งอกุศลอยู่ตลอดแค่นั้นเองพอแล้วอันนี้คือปฐมฌานแล้วอย่างพิธีกรรมที่เราอาจจะทำกันมาบ่อยๆเช่นการกรวดน้ำเนี่ยอันเนี้ยถ้าเราลองคีย์คำว่ากรวดน้ำเข้าไปเราก็จะเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้ตรัสเอาไว้กรวดน้ำกดค้นหาไม่พบคำว่ากรวดน้ำในบาลีสามรัตพระเจ้าไม่เคยสอนแต่เวลาการอุทิศบุญกุศลเนี่ยพระเจ้าให้เตรียมจิตไม่ต้องไปเตรียมน้ำเตรียมแก้วเตรียมจิตของเราพระองค์ตรัสกับวาเสถะเตรียมจิตเราให้ปราศจากนิวรณ์5นั้นชาวพุทธต้องกลับมาเตรียมจิตตัวเองในขณะที่จะอุทิศบุญกุศลหรือแผ่เมตตานั้นอันนี้เป็นพระสูตรที่พระเจ้าตรัสไว้กับวาเสถะเมื่อภิกษุนั้นมองเห็นนิวรณ์ทั้ง5ที่ตนละได้แล้วปราโมทย์ย่อมเกิดเมื่อปราโมทย์เกิดปิติเกิดกายของผู้มีใจปิติย่อมสงบระงับกายผู้สงบระงับย่อมเสวยสุขจิตของผู้มีสุขย่อมเป็นสมาธิพอจิตเราเป็นสมาธิพระเจ้าบอกเธอนั้นด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยเมตตาย่อมแผ่ไปสู่ทิศที่1 2 3 4แผ่ไปตลอดโลกทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยเมตตาไม่มีพยาบาทกว้างขวางประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวงวาเสถะเปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้ง4ทิศโดยไม่ยากฉันใดเมตตาเจโตวิมุตติก็เหมือนกันเห็นนะนี่คือหลักการแผ่เมตตาหรือทิศบุญที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้ไม่มีเรื่องกรวดน้ำเตรียมน้ำเตรียมแก้วไม่ต้องนะมีพลังด้วยประโยชน์สูงไปอย่างสุดนะครับเคยได้ยินใช่ใช่ก็เรามีเรื่องของธรรมะในใจแล้วนี่ทำอย่างไรนะครับที่อยากจะให้สร้างแรงจูงใจให้กับลูกน้องหรือว่าเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าจะปฏิบัติหรือว่าสอนลูกน้องไงเพราะว่าท่านอาจจะเป็นหัวหน้าต้องสอนหลักความเป็นอนิจจังให้เขารู้หลักอนิจจังว่าทุกอย่างเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะหรือบริษัทเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีเราก็ยอมรับได้ว่ามันเป็นอนิจจังไม่เป็นไรถ้าบริษัทประสบกับภาวะเศรษฐกิจงั้นเราต้องขยันเราต้องทำให้ดีขึ้นเราต้องช่วยกันอย่างเนี้ยถ้าเกิดนายต้องการเปลี่ยนทิศทางอะไรก็ตามก็ไม่จำเป็นต้องไปโมโหนายเพราะเรารู้ว่าทุกอย่างมันเป็นอนิจจังเราทำตามผู้นำเพราะนั้นหลักในความเจริญอปริหานิยธรรมทำที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อมผู้เจ้าให้เดินตามผู้นำเดินตามผู้นำขององค์กรต้องเชื่อฟังถ้อยคำของท่านเหล่านั้นอย่างเนี้ยมันจะไปในทิศทางเดียวกันไม่งั้นองค์กรมันจะสะดุดไงนั้นเนี่ยผู้เจ้าเนี่ยเน้นตัวผู้นำมากผู้เจ้าจึงบอกว่าผู้นำถ้าไม่มีธรรมะเนี่ยมันจะระสำระสายมาหมดเลยบอกถ้าพระราชาหรือผู้ปกครองไม่มีธรรมมหาหมาดก็จะไม่มีธรรมข้าราชการก็จะไม่มีธรรมพ่อค้าวานิชก็จะไม่มีธรรมเกษตรกรก็จะไม่มีธรรมมันจะระสำระสายกันมาหมดเลยแล้วนี่คือเหตุปัจจัยของการทุพพลภาพของมนุษย์ด้วยมันจะโยงไปถึงระบบของธรรมชาติมันจะแปรปรวนเพราะมนุษย์เป็นผู้ทำลายเมื่อระบบธรรมชาติแปรปรวนเนี่ยผลไม้เนี่ยจะสุกแก่ไม่สม่ำเสมอกันมนุษย์จะกินธัญพืชที่ไม่มีความสมบูรณ์จะเป็นเหตุให้อายุของมนุษย์เนี่ยสั้นลงและทำให้มนุษย์เนี่ยมีความทุพพลภาพพระเจ้าจึงบอกนี่คือเหตุปัจจัยของการอายุสั้นของมนุษย์นั้นมนุษย์เนี่ยเดิมอายุ 80,000 ปีแต่มีการทุศีลผิดศีลมนุษย์ก็อายุลดลงเหลือตอนนี้คือยุค100 ปีพระเจ้าก็มาเกิดในยุคนี้จากนั้นมนุษย์จะอายุลดลงเหลือ10 ปีใน10 ปีเนี่ยพระเจ้าบอกให้สังเกตว่าผู้หญิงอายุ5 ปีจะมีบุตรแล้วมนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้าอาหารมันจะหมดโลกจะเหลือแต่หญ้าและทุกคนจะมีอาวุธในมือกันหมดฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลาคำว่ากุศลไม่มีในหมู่มนุษย์พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาครูอาจารย์ไม่มีคำพูดเหล่านี้ทุกคนเหมือนเสมอกันหมดและจะเกิดสันทัตตลกัปคือการฆ่ากันตายตลอด7 วันทั้งโลกจะหลงเหลือมนุษย์ผู้เข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าไม่ร่วมวงสันทัตตลกัปอีกเพียงเล็กน้อยหลังจากฆ่ากันตายเกือบหมดโลกแล้ว
มนุษย์ที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าเนี่ยจะออกมาแล้วฟื้นฟูศีลธรรมใหม่มนุษย์ก็มียืนขึ้นถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้านามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้อันนี้เป็นวงชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่ 80,000 ปีลงมาเหลือ10 ปีแล้วตีขึ้นไป 80,000 ใหม่ซึ่งกินเวลานานมากโลกยังอยู่อีกนานอย่างเขาบอก2012จะโลกแตกยังไม่แตกง่ายนะก็มีคำถามเกี่ยวกับบทสวดต่างๆซึ่งเดี๋ยวผมพระอาจารย์จะเมตตาแจกให้ก็เป็นเรื่องของบทสาธยายธรรมใช่ไหมครับใช่บทสวดต่างๆที่ทั้งครูและพ่อแม่สอนให้เราสวดไหว้มนต์ไหว้พระก่อนนอนรวมถึงบทแผ่เมตตาให้แก่สัตว์เนี่ยพระพุทธองค์แบ่งขึ้นทั้งหมดให้หรือไม่ก็บทที่ในหนังสือทั่วไปเนี่ยมันจะถูกบ้างผิดบ้างส่วนใหญ่จะเป็นบทที่ถูกแต่งขึ้นภายหลังนั้นก็เลยทำบทสาธยายธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้บัญญัติเอาไว้นั้นประโยชน์การสาธยายธรรมเนี่ยในนี้จะบอกไปให้จะมี7พระสูตรพระองค์บอกว่าเพื่อความตั้งมั่นของพระสัทธรรมเป็นเครื่องให้ถึงวิมุตติเป็นอาหารของความเป็นผู้สูตรเป็นองค์ประกอบของการเป็นบริษัทที่เลิศทำให้ไม่เป็นมลทินเป็นอาหารของจิตเพื่อความไม่มีเวรไม่เบียดเบียนเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ประโยชน์ของการสาธยายธรรม7พระสูตรนั้นการสาธยายธรรมที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้เราเข้าถึงวิมุตติได้ด้วยนั้นสิ่งที่ถูกต้องทำอย่างไรหนึ่งต้องสวดคำพระพุทธเจ้าก่อนเพราะคำพระพุทธเจ้าเท่านั้นคือสัจจะอย่างที่สองต้องเข้าใจนั้นโยมจะสวดเอาบาลีอย่างเดียวสวดเอาขลังไม่เอาเข้าใจไม่ได้นะแม้สวดแปลไม่ขลังไม่ได้ต้องเข้าใจและต้องเกิดปิติจากความเข้าใจเกิดความสุขจิตตั้งมั่นนี้คือการสาธยายธรรมที่เป็นไปเพื่อวิมุตติเป็นอย่างนี้เล่มนี้เดี๋ยวทุกท่านจะได้แจกให้พวกเราด้วยสองคำถามตามมานะครับเวลาใส่บาตรต้องถอดรองเท้าด้วยครับไม่จำเป็นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจกันผิดนั้นการใส่บาตรไม่ต้องถอดรองเท้าแต่จริงๆการฟังธรรมะต้องถอดรองเท้านะนั้นถ้าเราไปดูในตรงนี้พระเจ้าเนี่ยบอกว่าถ้าสวมรองเท้าสวมเขียงเท้าถือไม้พองถือสัตตาถืออาวุธกางล่มผ้าโพกหัวนั่งที่สูงกว่าพระเจ้าบอกภิกษุอย่าแสดงธรรมให้นะเพราะนั้นจะมีที่พระเจ้าตรัสไว้เช่นว่าสอนภิกษุว่าภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่บุคคลไม่ใช่ผู้เจ็บไข้ถ้าโยมไม่ป่วยแล้วมีร่มในมือมีไม้พลองในมือมีสัตราในมือมีอาวุธในมือสวมเขียงเท้าคือรองเท้าไม้สวมรองเท้าไปในยานโยมนั่งไปในยานแล้วพระไปสอนธรรมะเนี่ยไม่เหมาะโยมนอนอยู่บนที่นอนโดยที่ไม่ป่วยพระไปสอนธรรมะไม่เหมาะพระเจ้าบอกอย่าไปสอนให้นั่งรัดเข่าพันศีรษะคลุมศีรษะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยจะห้ามไว้แต่ใส่บาตรไม่ต้องถอดรองเท้าไม่มีบอกเอาไว้เพราะนั้นพระเนี่ยรับได้โยมใส่รองเท้าพระก็รับได้พระหลายรูปไม่รับถ้าโยมใส่รองเท้าจริงๆล่ะท่านเข้าใจผิดนะเพราะพระเจ้าไม่เคยบัญญัติห้ามโยมสุดท้ายแล้วนะครับในการนั่งสมาธิต้องนั่งต่อหน้าพระพุทธแล้วต้องแต่งชุดขาวหรือเปล่าไม่จำเป็นทำสมาธิทำเมื่อไหร่ก็ได้นอนยังทำได้เลยพระเจ้าบอกว่าถ้าภิกษุแม้นอนอยู่แต่ถ้าเธอนั้นเนี่ยคอยทิ้งความคิดอกุศลอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็ชื่อว่าภิกษุนั้นปรารภความเพียรเผากิเลสอยู่ตลอดเวลาจะยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่จิตของเราถ้าจิตเราตั้งใจปรารภความเพียรปั๊บเป็นความเพียรขึ้นมาทันทีเป็นสมาธิเป็นสติขึ้นมาเห็นนะภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุกำลังนอนอยู่แต่ถ้าเกิดคุ้นคิดด้วยความคุ้นคิดในทางกามทางเดือดแค้นทางทำผู้อื่นให้ลำบากเปล่าๆขึ้นมาก็ไม่รับเอาความคุ้นคิดนั้นไว้สละทิ้งไปถ่ายถอนออกทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือภิกษุที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังนอนอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลสรู้สึกกลัวต่อสิ่งอกุศลเป็นคนปรารภความเพียรอุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิดนะไม่จำกัดอิริยาบถท่าไหนก็ได้นั้นพอโยมรู้มรรควิธีอย่างนี้แล้วเนี่ยง่ายโยมอยู่ตรงไหนก็ปฏิบัติทำได้ใครจะมารู้ว่าโยมรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ใครจะมารู้ว่าโยมกำลังคอยทิ้งความคิดอกุศลอยู่ตลอดเวลาและถ้าโยมคอยทิ้งอกุศลอยู่ตลอดการทะเลาะกันในองค์กรจะไม่มีนะองค์กรจะมีแต่การมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำพระเจ้ายืนยันเลยว่าถ้าองค์กรใดทิ้งอกุศลอยู่ตลอดเวลาองค์กรนั้นเนี่ยจะมีความสมัครสมานสามัคคีมากก็สิ่งที่แจกไปก็ขอให้นำไปใช้ประโยชน์อย่างแผ่นโปรแกรมก็เอาไปศึกษาไปอ่านไป
ไปค้นคว้ากันว่างๆก็นั่งเปิดแล้วก็จะมี DVD 7 เรื่องใน1เรื่องลองไปดูได้จะมีของรายการไตรภพ3 ครั้งแล้วก็เรื่องที่สำคัญเนื้อหาดีๆแล้วในแผ่นพับนี้ก็สำคัญมากเป็นความสำคัญของคำพระศาสดาที่พระองค์ตรัสไว้เองเป็นเพราะพระหรือชาวพุทธเราไม่ชัดเจนใน10 พระสูตรตรงนี้ทำให้เราไปสนใจคำที่แต่งขึ้นใหม่ทำให้ศาสนาเนี่ยจะเสื่อมไปเรื่อยๆนั้นพระสูตรนี้เวลาอยู่เดียวๆไม่ค่อยมีความสำคัญแต่พอเอามาเรียงร้อยกันแล้วทั้งหมดเนี่ยสอดรับกันทั้งหมดทันทีและเราจะเห็นว่าผู้เจ้าเนี่ยเน้นมากว่าให้ศึกษาแต่คำตถาคตเท่านั้นนั้นก็ฝากพวกเราไว้ว่าพยายามศึกษาพุทธวจนะปฏิบัติตามพุทธวจนะและช่วยถ่ายทอดพุทธวจนะออกไปก็จะทำให้ทั้งตัวเราแล้วก็องค์กรเนี่ยมีแต่ความเจริญก้าวหน้าไม่มีความเสื่อมแล้วคติในสัมปรายภพของเราก็จะเป็นคติที่ดีและสามารถเป็นได้ถึงอริยบุคคลด้วยก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาตั้งใจประพฤติปฏิบัติฟังธรรมะสังสมสุตตะที่เป็นพุทธวจนะก็ขอให้พวกเราทุกคนด้วยเหตุปัจจัยที่สร้างมาคุณงามความดีให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคิดหวังสิ่งใดให้สำเร็จสมความปรารถนาศาสนากำลังที่เป็นเนื้อแท้กำลังหายไปเราว่าประเทศเราเนี่ยพุทธศาสนาเจริญแต่พอเราเข้ามาดูกันจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นคำสอนของสมณพราหมณ์เราอื่นกำลังเจริญงอกงามแต่ใช้ชื่อพุทธศาสนาเรากำลังเข้าใจผิดในหลายๆเรื่องที่ไม่ตรงกับที่พระพุทธเจ้าทรงสอนดังนั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปว่าเมื่อ 2,000 กว่าปีพระพุทธเจ้าสอนอะไรเรานั่งสมาธิกันอย่างไรเราเจริญภาวนาอย่างไรการให้ทานที่ถูกต้องแล้วปรินิพพานได้เนี่ยทำอย่างไรการท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ยใครเป็นผู้ท่องเที่ยวสัตว์เป็นผู้ท่องเที่ยวไปไม่ใช่วิญญาณท่องเที่ยวจิตมโนวิญญาณเป็นอย่างไรเกิดดับไหมเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วเกิดดับตลอดคืนตลอดวันจิตนี้เป็นสังคตะเราถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนานพระศาสดาตรัสสอนไม่หมดแล้วตายแล้วจะไปไหนเหตุปัจจัยของการเกิดมาได้อย่างไรหลังจากตายแล้วจะมีการเกิดอีกไหมแล้วโอกาสในการเกิดจะได้เกิดเป็นอะไรเสียส่วนใหญ่พระศาสดาอธิบายไว้หมดกรรมคืออะไรและเราจะหลุดพ้นจากกรรมได้อย่างไรด้วยสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสรู้ด้วยพุทธจักขุของพระองค์ด้วยพระญาณของพระองค์ด้วยพระปัญญาที่พระองค์แทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกรู้ซึ่งอริยสัจสี่สัจจากความจริงของปลอมทั้งหลายคือตัวขันธ์ห้าที่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเข้ามาหลงยึดติดอยู่เพราะจริงๆชีวิตของพวกเราทั้งหลายเนี่ยก็เพียงแค่เกิดมาแล้วก็รอตายแค่นั้นเองระหว่างรอตาย100 ปีเนี่ยแต่ละคนก็มีการงานอาชีพต่างกันเพื่อ
หมุนเวียนเอาธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเนี่ยเข้าไปอาหารเก่าก็ออกไปอาหารใหม่ก็เข้าไปเวียนกันไปจนกว่ากายจะแตกทำลายไปได้อัตภาพดินที่โลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้กับดินที่ปลายเล็กของโลกนี่พระศาสดากำลังเปรียบเทียบคำว่ามากและคำว่าน้อยมากคือเท่าดินมหาปฐพีน้อยคือเท่าเศษดินปลายจากนั้นพระองค์บอกว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าโดยแท้นิสัตถึงมนุษย์ครั้งแรกเราจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมีเพียงแค่โอกาสเศษดินปลายเล็บปริมาณเท่าดินมหาปฐพีไปเกิดในนรกตรัสถึงมนุษย์ครั้งที่สองว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเดรัจฉานมีมากกว่าโดยแท้ตรัสถึงมนุษย์อีกครั้งหนึ่งว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วผิดไม่ได้ศาสดาของเราทรงตรัสไว้อย่างนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วเทวดาก็เช่นเดียวกันโยมทำคุณงามความดีไปเป็นเทวดามองให้จบว่าเทวดาตายแล้วไปไหนพระผู้มีพระภาคทรงอุปมาเดียวกันเศษดินปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีเหมือนกันทรงบอกว่าสัตว์ที่จุติคือตายจากเทวดาไปแล้วกลับมาเกิดเป็นเทวดามีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ตรัสถึงเทวดาอีกว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทวดาก็ตามหลังจากตายมนุษย์ทั่วโลกธาตุเทวดาทั่วโลกธาตุกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปริมาณเท่าดินมหาปฐพีได้กลับมาเกิดซ้ำหรือไปเป็นมนุษย์หรือเทวดามีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บนี่เป็นสัจจะความจริงที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัสไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วดังนั้นความจริงตรงนี้เป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาลไม่จำกัดการเวลาไม่จำกัดการเวลาดังนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสในกรณีนี้ไว้ทำให้เราเนี่ยควรจะตระหนักว่าไม่ใช่เป็นการง่ายที่หลังจากตายแล้วจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเป็นเทวดาถ้าเราคิดอย่างนั้นคือ1เราคิดเอง2ฟังเข้ามาแต่ไม่ใช่จากพระพุทธเจ้าถ้าจากพระเจ้าปุ๊บเนี่ยโอกาสในการที่เราจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดามีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บเรามีคุณธรรมเพียงพอหรือยังที่เราคิดว่าเราจะได้เป็นหนึ่งในเศษดินปลายเล็บและเรามีคุณธรรมอะไรที่เรารู้ชัดเลยว่าแน่ใจว่าฉันได้เกิดเป็นมนุษย์แน่หรือฉันได้ไปเป็นเทวดาแน่และถึงแม้โยมจะมั่นใจว่าโยมได้เกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาอีกครั้งแล้วมั่นใจได้อย่างไรว่าต่อจากการตายจากมนุษย์ครั้งต่อไปหรือเทวดาครั้งต่อไปนั้นเราจะไม่ไปเกิดในอบายพอมองอย่างนี้แล้วเนี่ยการที่เราจะต้องรู้ข้อธรรมะที่เป็นไปเพื่อการเป็นอริยบุคคลเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนเพราะไม่งั้นเราจะต้องไปเกิดในอบายอีกรอบแน่นอนซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเคยเกิดเป็นสัตว์นรกเคยเกิดเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตวิสัยพวกเราเคยเกิดเป็นเทวดาพวกเราเคยเกิดเป็นมนุษย์พวกเราเคยเกิดมาทั้งคติทั้ง5นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากันมาครบถ้วนจะมีภพเดียวที่พวกเราไม่เคยไปเกิดคือสุทธาวาสภพรวมทั้งพระพุทธเจ้าด้วยเพราะผู้ใดไปผุดเกิดในสุทธาวาสผู้นั้นจะปรินิพพานในที่นั้นไม่เวียนกลับจากที่นั้นเป็นธรรมดาเป็นที่เกิดเฉพาะผู้ที่ละสังโยชน์4ข้อและ5ข้อได้คือพวกอนาคามี
ดังนั้นพระพุทธเจ้าทุกพระองค์หลังจากตรัสรู้แล้วเนี่ยจะเสด็จไปเยี่ยมสุทธาวาสก่อนที่จะปรินิพพานพระองค์บอกพวกเราเนี่ยเคยเกิดเป็นสัตว์นรกมาแล้วตลอดกาลยาวนานเดรัจฉานตลอดกาลยาวนานเปรตวิสัยด้วยเหมือนกันเราเกิดเป็นเดรัจฉานเนี่ยพระองค์บอกว่าสมัยที่พวกเราเกิดเป็นเดรัจฉานแล้วถูกนำไปฆ่าตัดคอเนี่ยเราเนี่ยเชือดคอไก่คอเป็ดเชือดคอวัวพวกเราก็เคยโดนเชือดมาแล้วพระองค์บอกว่ารวมเลือดที่ไหลออกจากคอเธอเพราะเธอเคยถูกฆ่าตัดคอในสมัยเกิดเป็นเดรัจฉานนั้นน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลยเลือดมากกว่าสมัยเกิดเป็นมนุษย์ล่ะมนุษย์จริงๆเกิดยากแต่เราก็เกิดมานับครั้งไม่ถ้วนเหมือนกันมนุษย์เกิดยากขนาดไหนพระผู้มีพระภาคตรัสว่า3 สิ่งที่ยากเสมอกัน 1. การเกิดมาเป็นมนุษย์ 2. การบังเกิดขึ้นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ 3. การที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกยากขนาดนี้ว่าพระองค์อุปมาว่าถ้าโลกใบนี้ทั้งใบมีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันหมดบุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้นลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตกลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออกลมเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้ลมใต้พัดให้ลอยไปทางทิศเหนืออยู่อย่างนี้ในน้ำมีเต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่มาหายใจทีหนึ่งจะเจอแอกไม้ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวในแอกนั้นสาวกบอกว่ายากมากพระองค์บอกว่านั่นแหละความยากในการได้อัตภาพเป็นมนุษย์และการที่ตถาคตจะบังเกิดขึ้นในโลกและการที่พระสัทธรรมศาสนาเนี่ยจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก3 สิ่งนี้ยากเสมอกันนั่นแสดงว่าถ้าเราตายไปคราวนี้จากอัตภาพมนุษย์ถ้ามาตรฐานทั่วไปเราจะได้อัตภาพมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์หน้าเกิดซึ่งนานมากนั่นแสดงว่าที่เราคิดว่าหลังจากตายแล้วเราจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์เลยนั้นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ยากมากแล้วระยะเวลาที่นานนั้นเราไปเกิดในที่ไหนโอกาสในการที่จะได้เกิดมากกว่า 99.99% คือไปเกิดใน3 คติข้างล่างนรกกำเนิดฉันและเปรตวิสัยจะไปเป็นเทวดาเป็นได้ไหมเทวดาอรูปเราเข้าสมาธิอรูปได้ไหมไม่ได้ตัดภพนี้ไปเข้าสมาธิรูปสัญญาทำได้ไหมฌาน1 2 3 4ไม่ได้ตัดภพนี้ไป2 ภพละเหลือเทวดาชั้นกามภพเทวดาชั้นกามภพต้องมีคุณสมบัติอย่างไรให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งจะไปเกิดเป็นเทวดาตั้งแต่จาตุมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี6 ชั้นในเทวดาชั้นกามภพถ้าให้ทานเป็นอติเรกรักษาศีลเป็นอติเรกสูงขึ้นมามากขึ้นมาอีกไปเกิดเป็นราชาในชั้นเทวดากามภพรูปภพอรูปภพขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะถ้าทำสมาธิไม่ได้ก็ขึ้นไม่ได้ถ้าเรามีทานกับศีล2 อย่างเราไปได้แค่เทวดากามภพแต่ต้องมีประมาณยิ่งศีลก็ต้องมีประมาณยิ่งแล้วย้อนกลับมาดูตัวเองว่าคุณสมบัติพอไหมถ้าไม่พอเทวดาชั้นกามภพก็ไม่ได้ไปเกิดสรุปแล้วภพหน้าเทวดาไม่ได้ไปเกิดสมมุติว่าคุณสมบัติไม่พอจะเกิดเป็นมนุษย์ก็นู่นพระเจ้าองค์หน้าประสูติดังนั้นตัดภพเทวดาไปทั้งหมดตัดมนุษย์ไปทั้งหมดก็เหลือ3 คติข้างล่างคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนี่คือตัดประเด็นต่างๆออกไปตามคุณสมบัติที่พระเจ้าทรงตรัสเอาไว้นั่นแสดงว่าหลังจากตายแล้วเนี่ยโอกาสที่เราไปอยู่3 คติข้างล่างเนี่ยมีสูงมากนี่คือคุณสมบัติที่เราใช้วัดสอบแบบกว้างๆพื้นๆก่อนดังนั้นใครจะคิดว่าเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะผมก็มีชีวิตดีแล้วมีการงานมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่ดีมีลูกดีมีการศึกษาเป็นคนดีในสังคมถามว่าพอไหมพอสำหรับ100 ปีแต่ไม่พอสำหรับเลย100 ปีที่หลังจากตายไปแล้วถ้าไม่เชื่อว่าตายแล้วมีการเกิดอีกพระเจ้าบอกเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะเหตุปัจจัยของการเกิดมีแน่นอนภวะตัณหาในการสร้างภพกามตัณหายังมีอยู่เป็นตัวพาจิตให้โน้มไปสู่อารมณ์ใหม่ต่อไป
ทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดก็ตามนั่นคือภพเกิดแล้วถ้าโยมคิดว่าภพใหม่จะไม่มีการเกิดอีกนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเอาจิตมาอยู่กับปัจจุบันคือกายนี้แล้วไม่ให้จิตขยับไม่ให้จิตสร้างภพใหม่ทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้เกิดใหม่แน่นอนแต่ถ้าทำได้คือหยุดไม่มีการคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดภพใหม่ไม่มีแน่นอนแต่ถ้าทำไม่ได้นั่นคือเหตุเกิดของภพยังมีอยู่เพราะเหตุเกิดของภพคือถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีเราหยุดความคิดได้ไหมล่ะถ้าหยุดไม่ได้ภพใหม่มีแน่นอนตรวจง่ายๆเพราะทุกครั้งที่คิดคือการสร้างภพทุกครั้งที่คิดคือวิญญาณไปปฏิทิตังคือไปตั้งในอารมณ์นั้นอารมณ์คืออะไรอารมณ์คือรูปเป็นอารมณ์เวทนาเป็นอารมณ์สัญญาเป็นอารมณ์สังขารเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณมีสี่ธาตุนี้เป็นอารมณ์พระองค์เรียกสี่ธาตุนี้ว่าจัตตโสวิญญาณัตถิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่เราหยุดให้วิญญาณมันไม่ไปตั้งได้ไหมล่ะถ้าหยุดได้ก็จะไปเข้ากับพระสูตรที่พระองค์บอกว่าถ้าบุคคลไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใดหรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่ออารมณ์ไม่มีอยู่การตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มีเมื่อวิญญาณไม่ตั้งขึ้นเฉพาะแล้วไม่เจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีนี่คือเหตุปัจจัยของการไม่มีภพใหม่แล้วทำได้หรือยังถ้ายังภพใหม่มีแน่นอนและภพใหม่นั้นเราก็พยากรณ์ตัวเราเองได้ว่าจะไปเกิดในที่ใดพระองค์บอกแนวทางไว้อารมณ์นั้นพระองค์ให้แบ่งเป็นสองกลุ่มอกุศลวิตกกับกุศลวิตกพระองค์บอกใน1 วันของเธอเนี่ยเธออยู่ด้วยอกุศลวิตกหรือกุศลวิตกเสียส่วนมากอกุศลวิตกคืออะไรกามพยาบาทเบียดเบียนความคิดในทางกามคือพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมีไหมพยาบาทมีไหมเบียดเบียนมีไหมศีล 5มีหรือยังจิตตั้งมั่นไหมปรารภความเพียรหรือเปล่ากลุ่มของอกุศลและกลุ่มของกุศลถ้าโยมคิดกลุ่มของอกุศลมากนั่นคือจะเกิดนิสัยสร้างนิสัยในการเสพคบอารมณ์ที่เป็นอกุศลเวลาตายจิตก็จะโน้มไปในอารมณ์นั้นๆเราเสพคบอารมณ์ใดมากพระองค์บอกจิตจะคล้อยไปตามอารมณ์นั้นฝ่ายไม่ดีเรียกอนุสัยฝ่ายดีเรียกอุปนิสัยพระผู้มีพระภาคจึงให้สร้างอุปนิสัยให้มากอกุศลวิตกยังสัตว์ให้ได้อัตภาพ3อย่างคือนรกกำเนิดสารเปรตวิสัยกุศลวิตก10อย่างคือกุศลกรรมบท10เป็นเหตุให้สัตว์ได้อัตภาพ2อย่างคือมนุษย์และเทวดาดังนั้นเราตรวจตัวเราเองได้ว่าวันๆนึงเนี่ยเราอยู่ด้วยกุศลธรรมหรืออกุศลธรรมเป็นส่วนมากฆ่าสัตว์เป็นประจำไหมทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืนโกหกเป็นประจำไหมประพฤติผิดในกามหรือเปล่าลักเล็กขโมยน้อยไหมดื่มสุรายาเมาไหมพูดยุยงให้คนแตกกันไหมพูดคำหยาบไหมพูดเพ้อเจ้อไหมโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นหรือเปล่ามีพยาบาทหรือเปล่ามีมิจฉาทิฏฐิไหมตรวจตัวเองได้สิ่งเหล่านี้ทำให้ตัวเราพยากรณ์ตัวเราเองได้เลยว่าหลังจากตายแล้วเราจะได้พบอะไรต่อไปดังนั้นพระผู้มีพระภาคก็ต้องการให้เราเนี่ยหลุดพ้นออกจากสังสารวัฏระบบการเวียนว่ายตายเกิดนี้พระองค์บอกหนทางทั้งหมดให้กับเราพระองค์อธิบายเรื่องจิตมโนวิญญาณว่าจิตมโนวิญญาณเป็นอย่างไรจิตมโนวิญญาณเนี่ยมโนเปรียบเหมือนลำแสงที่พุ่งไปพระองค์บอกว่าเรือนหลังหนึ่ง
มีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตกถ้าสุริเยเนี่ยแสงแห่งดวงอาทิตย์เนี่ยส่องมาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกแล้วรัศมีคือรอยแดดเนี่ยจะปรากฏณที่ไหนสาวกก็บอกว่าปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าข้าเนี่ยอาตมาก็เอาเลเซอร์เนี่ยแทนสุริเยแสงแห่งดวงอาทิตย์ส่องเข้ามาปุ๊บเนี่ยรัศมีหรือรอยแดดเนี่ยก็คือตัวสีเขียวที่ปรากฏขึ้นบนกระดาษพอแสงมันกระทบกับฉากมันจะเกิดประกายพระองค์เรียกรัศมีเนี่ยพระองค์เรียกว่ามันคือวิญญาณกิริยาที่รู้แจ้งเป็นกิริยาที่รู้แจ้งของใจคือมโนที่เปรียบเหมือนแสงที่กำลังโน้มไปอาการโน้มไปพระผู้มีพระภาคเรียกคำว่านะตินอนหนูต่อเต่าสลีนะติแปลว่าการโน้มไปการโน้มไปของมโนกระทบคือผัสสะสัมผัสกระทบกับธรรมารมณ์ตัวธรรมารมณ์ธรรมังก็คืออารมณ์หรือคือฉากแล้วพระองค์ก็ตรัสต่อว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะแสงแห่งดวงอาทิตย์จะไปที่ไหนสาวกก็บอกว่าไปปรากฏที่ดินพระเจ้าข้าถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกไปปรากฏที่น้ำพระเจ้าข้าถ้าน้ำไม่มีล่ะสาวกบอกว่ารัศมีหรือรอยแดดย่อมไม่ปรากฏอัปปติทิตังวิญญาณังวิญญาณไม่มีที่ตั้งถ้าไม่มีฉากหรือไม่มีอารมณ์มารองรับนี่คือสิ่งที่พระองค์กำลังอธิบายเรื่องจิตมโนวิญญาณว่าเป็นอย่างนี้มโนนั้นคือช่วงของลำแสงที่กำลังพุ่งไปยังไม่กระทบถ้ากระทบจะเกิดมโนวิญญาณขึ้นจะเกิดวิญญาณคือกริยาที่รู้แจ้งอาการรู้แจ้งอาการรู้แจ้งนี้หรือวิญญาณมันปฏิทิตังทีตังคือการไปตั้งอยู่โยมจะเห็นว่ารัศมีสีเขียวไปตั้งอยู่บนกระดาษกำลังรู้แจ้งแล้วว่านี่รูปหรือนี่นามนี่ดินน้ำไฟลมหรือว่าเวทนาสัญญาสังขารเกิดอาการรู้แจ้งขึ้นเมื่อวิญญาณปรากฏพระผู้มีพระภาคบอกว่านั่นคือจิตเกิดวิญญาณปรากฏเมื่อใดคือจิตเกิดเมื่อนั้นพระองค์ใช้คำว่าปฐมังจิตตังอุปปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตังปฐมังคือปฐมคือแรกหรือหนึ่งจิตตังอุปปนังคืออุบัติหรือเกิดแรกที่จิตเกิดเนี่ยก็คือปฐมังวิญญาณังปาตุภูตังปาตุภูตังแปลว่าปรากฏดังนั้นวิญญาณปรากฏเมื่อไรคือจิตเกิดเมื่อนั้นจิตเกิดแล้วก็ผูกติดกับอารมณ์นั้นต่อไปเพราะจิตนั้นเป็นจิตของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นสัตว์กำลังสำคัญตนว่าตนเองเป็นจิตมโนวิญญาณเพราะจิตมโนวิญญาณเป็นธาตุตามธรรมชาติถูกสัตว์ผู้ยึดติดเข้ามายึดครองที่พระองค์จัดตอบกับราธะถามพระผู้มีพระภาคที่พระองค์เรียกพวกเราว่าสัตว์เนี่ยคำว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคบอกว่าราธะวิญญาเนโยฉันโทโยราโคยานันทิยาตัณหาตัตระสัตโตตัตระวิสัตโตตัสมาสัตโตติวุจติแปลว่าฉันทะอันใดราคะอันใดนันทิอันใดนันทิคือความเพลินอันใดตัณหาอันใดความอยากอันใดที่มีอยู่ในวิญญาณการติดแล้วการคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นสัตโตติวุจติเราเรียกสิ่งนั้นว่าผู้ยึดติดคำว่าผู้ยึดติดพระองค์ใช้คำมีว่าสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานังสัตตานังกำลังเข้ามาหลงยึดวิญญาณหลงยึดรูปหลงยึดเวทนาหลงยึดสัญญาหลงยึดสังขารหลงยึดวิญญาณว่าเป็นตัวตนจึงเกิดอุปทานขันธ์ความยึดมั่นในธรรมชาติ5อย่างนี้คิดว่าวิญญาณเป็นตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนมีในวิญญาณนี่อุปทาน4ลักษณะที่พระเจ้าทรงบัญญัติคิดว่ารูปเป็นตนเป็นรูปมีในตนมีในรูปคิดว่าเวทนาเป็นตนเป็นเวทนามีในตนมีในเวทนาสัญญาสังขารเหมือนกัน
ดังนั้นเวลาเราเกิดเวทนาคือสุขทุกข์ขึ้นมาเราจะคิดว่านี่สุขเรานี่ทุกข์เราทั้งที่สุขและทุกข์ไม่ใช่ของเราเรามีสัญญาความจำขึ้นมาเราก็บอกฉันจำได้เราคิดปรุงแต่งขึ้นมาเราบอกเราคิดได้เรามีอาการรู้แจ้งขึ้นมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราก็บอกว่าฉันเห็นฉันได้ยินฉันรู้มันมีตัวฉันของฉันอยู่ตลอดเวลาพระผู้มีพระภาคกำลังให้เรามีปัญญาว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ของเราการจะได้ปัญญาว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ของเรานั้นจะต้องเห็นอย่างไรจะต้องเห็นหนึ่งความไม่เที่ยงคือการแปรเปลี่ยนของมันสองเห็นการดับการแตกสลายสามเห็นความที่มันไม่ใช่ตัวตนจริงเห็นความไม่เที่ยงก็คืออนิจจังเห็นความดับคือเห็นทุกขังเห็นความไม่ใช่ตัวตนจริงของมันคืออนัตตานี้เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งความยึดถือว่าตัวตนคือสักกายะหรือสักกายันตะดังนั้นพระผู้มีพระภาคก็ทรงถามสาวกว่าเธอเนี่ยเห็นคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมสาวกก็บอกว่าเห็นแล้วเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นและเอาไฟเผาไหมสาวกบอกไม่รู้สึกเหมือนอาตมาฉีกกระดาษแผ่นเนี้ยโยมรู้สึกเจ็บไหมไม่รู้สึกเจ็บคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาเธอรู้สึกเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมไม่รู้สึกพระองค์ก็ถามสาวกต่อว่าเป็นเพราะอะไรเธอจึงไม่รู้สึกแบบนั้นโยมจะตอบว่ายังไงมันเป็นกิ่งไม้มันไม่ใช่เราใช่ไหมนั่นน่ะคำตอบง่ายๆพื้นๆแค่นี้แหละนั่นคือการที่เราเนี่ยถ้าเราเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งตั้งแต่ตอนมันมีตัวตนแล้วตัวตนกำลังแปรเปลี่ยนกิ่งไม้กำลังถูกเผาแล้วหมดไปเหลือขี้เถ้ากิ่งไม้ที่เคยเป็นกิ่งไม้หายไปแล้วเราผู้สังเกตเห็นกิ่งไม้หายไปตายไปตามมันไหมหายไปตามมันไหมไม่ได้หายถูกต้องไหมดังนั้นการที่เราเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งตั้งแต่มันมีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเนี่ยจะทำให้เราเกิดปัญญาว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราดังนั้นพระองค์ก็เลยถามสาวกทีละลำดับว่าถ้าเธอเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยควรแล้วหรือที่จะเห็นกิ่งไม้อันเนี้ยสิ่งเนี้ยว่าเอตังมามะนั่นของเราเอโสหมัสสมินั่นเป็นเราเอโสเมอัตตานั่นเป็นตัวตนของเราควรไหมไม่ควรเพราะมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรามันถูกเผาเรารู้สึกเล่าร้อนอะไรแล้วเธอควรจะเห็นอย่างไรล่ะกับสิ่งนี้ก็ควรจะเห็นว่าเนตังมามะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเนโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ถูกไหมถูกเพราะตอนมันหมดไปเราไม่ได้หมดไปตามมันไม่ได้ตายไปตามมันเราเห็นมันพังอยู่กิ่งใหม่มาถูกเผาใหม่เราก็เห็นอยู่เอาสิ่งนี้มาโอปัญญิโกน้อมเข้ามาในตนพระผู้มีพระภาคไม่ได้ให้เราเห็นแค่กิ่งไม้แต่พระองค์ให้เราเห็นตาหูจมูกลิ้นกายและใจด้วยว่าสิ่งเนี้ยมันแปรเปลี่ยนสิ่งเนี้ยมันดับตาเราแปรเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไม่เกิน100 ปีก็พังหูจมูกลิ้นกายเปลี่ยนหมดเลยใจเปลี่ยนไหมเปลี่ยนใครคิดว่าใจไม่เปลี่ยนลองเอาใจมาอยู่กับลมหายใจบอกรู้ลมหายใจเฉยๆนะอย่าไปไหนนะรู้สักพักมันแป๊บไปละมันไปไม่บอกเราด้วยไม่รู้ด้วยไปเมื่อไหร่ใจของพระศาสดาเป็นเหมือนกันไหมเหมือนกันพระองค์จึงบัญญัติว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตัง
ละหุแปลว่าเบาเร็วปริวัตตังแปลว่าเปลี่ยนแปลงจิตนี้เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วเปลี่ยนเร็วมากเรานั่งดูจิตเนี่ยไม่เคยทันมันหรอกเปลี่ยนไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้ลืมลมหายใจตลอดกลับมาลมหายใจเปลี่ยนอีกกลับมาลมหายใจดึงกลับมามันเปลี่ยนไม่มีการหยุดหย่อนนี่เป็นสัจจะความจริงพระองค์จึงบัญญัติว่ารัตติยาจะทิวสัสสะจะอัญญเทวะอุปัชชติอัญญังนิรุชติรัตติยาจะคือกลางคืนบ้างทิวสัสสะจะกลางวันบ้างอัญญเทวะอุปัชชติดวงหนึ่งเกิดขึ้นอัญญังนิรุชติดวงหนึ่งดับไปตลอดคืนตลอดวันจิตเกิดดับตลอดไม่มีคงที่ดังนั้นสิ่งใดที่เกิดได้ดับได้สิ่งนั้นควรแล้วหรือที่จะเห็นว่านั่นเป็นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราพระผู้มีพระภาคจึงปฏิเสธว่าตาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียหูไม่ใช่ของเธอจมูกลิ้นกายใจก็ไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียการละเสียได้นั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอสิ้นกาลนานถึงเราจะไม่ละ100 กว่าปีก็ต้องละทิ้งไปแล้วพวกเรากำลังจะแตกทำลายเดินไปสู่หลักประหารค่อยๆแก่ไปวันละนิดวันละหน่อยสัจจะความจริงตรงนี้เป็นสิ่งที่สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกไม่อาจต้านทานได้พรหมก็ต้านทานความแก่ความเจ็บความตายไม่ได้และไม่ได้ตามปรารถนาด้วยว่าสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่เลยสิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดาอย่าเจ็บเลยสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลยไม่มีใครในโลกธาตุได้ตามปรารถนาตรงนี้ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงสอนให้เราตระหนักใช้ชีวิตให้เป็นธรรมหากินเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัดรู้จักทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำรู้จักแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นนี่คือ4ฐานะของฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลกเราทำแค่4ฐานะนี้หากินเป็นธรรมนะแล้วอย่าเคร่งเครียดคัดกับมันมากทำตนให้เป็นสุขด้วยนะให้อิ่มหนำด้วยจากนั้นรู้จักแบ่งปันด้วยแล้วอย่ากำหนัดอย่ามัวเมาอย่าลุ่มหลงได้ลาภก็มีเสื่อมลาภได้ยศก็มีเสื่อมยศได้สรรเสริญมาเดี๋ยวก็มีนินทาได้สุขมาเดี๋ยวก็มีทุกข์โลกธรรม8เกิดกับเราตลอดเวลาต้องเห็นสัจจะความจริงตรงนี้ไม่งั้นเราจะอยู่บนโลกอย่างมีความทุกข์ไม่มีใครอยากเสื่อมลาภไม่มีใครอยากเสื่อมยศไม่มีใครอยากได้นินทาไม่มีใครอยากได้ทุกข์แต่ก็ต้องได้เพราะอดีตการนานไกลเราได้สร้างทั้งอกุศลมูลและกุศลมูลมาทั้ง2อย่างพวกเราทุกคนมีทั้งอกุศลมูลและกุศลมูลกันทั้งหมดสัตว์ทั้งหลายมีเหมือนกันอยู่ที่ก้อนใดมีกำลังมากแล้วผลักดันให้อกุศลธรรมหรือกุศลธรรมเกิดขึ้นต่อเนื่องถ้าผลักดันให้อกุศลธรรมเกิดต่อเนื่องบุคคลนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญแต่ถ้าจิตของเราเนี่ยกุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดมีอยู่เนี่ยแล้วผลักดันให้เกิดกุศลธรรมเกิดต่อเนื่องคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมแม้จะทำไม่ดีอยู่ในปัจจุบันก็ตามเพราะนั่นคือกุศลมูลมีกำลังมากดังนั้นจริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยบอกแผนที่เราทั้งหมดเลยเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะปกครองตัวเองดำรงตนเพื่อให้อยู่ในวิถีทางเพื่อการหลุดพ้นหรือวิถีชีวิตที่จะดำรงอยู่ในภพที่เป็นสุคติได้ดังนั้นการเกิดของทุกคนมีแน่นอน
ถึงแม้ไม่อยากเกิดเพราะเหตุปัจจัยของการได้มาซึ่งการเกิดยังมีคือตัณหานั่นเองตัณหาพระองค์เปรียบเหมือนนายช่างปลูกเรือนมันเป็นตัวพาจิตมโนวิญญาณเนี่ยโน้มไปสู่อารมณ์ทำให้เราได้อัตภาพใหม่ในอารมณ์นั้นๆวิญญาณไปตั้งที่ใดที่นั้นเป็นที่ตั้งวิญญาณวิญญาณตั้งในที่ใดได้บ้างถ้าแบ่งเป็นขันธ์พระองค์บอกว่ามันตั้งได้ใน4ที่วิญญาณจะไปตั้งในรูปก็ได้เวทนาก็ได้สัญญาก็ได้สังขารก็ได้4ธาตุนี้เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่าเมล็ดพืชเนี่ยถ้าไม่มีดินไม่มีน้ำมารดเมล็ดพืชงอกได้ไหมไม่ได้ดังนั้นเมล็ดพืชในร้านค้าที่เขาขายกันเนี่ยอยู่ในซองเนี่ยมันไม่โดนดินไม่โดนน้ำเนี่ยมันไม่งอกเห็นไหมพระองค์ก็ถามสาวกต่อว่าแล้วถ้าเมล็ดพืชมันมีดินและมีน้ำลดล่ะงอกได้ไหมสาวกบอกงอกได้จากนั้นพระองค์ก็บอกว่าดินเนี่ยเปรียบเหมือนที่ตั้งวิญญาณ4ปฐวีธาตุคือที่ตั้งวิญญาณ4เมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณเมล็ดพืชเนี่ยเปรียบเหมือนพืชสดทั้ง5คือพืชอันเกิดจากรากต้นผลยอดเมล็ดน้ำอาโปธาตุเปรียบเหมือนนันทิราโคนันทิคือเพลินราโคราคะคือความกำหนัดหรือความพอใจหรือยินดีเพลินพอใจเปรียบเหมือนน้ำเมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าขยายความต่อว่าที่ตั้งวิญญาณ4คืออะไรพระองค์บอกว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์ที่เหลือตรัสเหมือนเดิมวิญญาณเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์นี่คือที่ตั้งวิญญาณ4จัตตโสวิญญาณัตถิติโยจัตตโสคือ4วิญญาณคือวิญญาณทิติคือที่ตั้งวิญญาณ4นั่นเองซึ่งเปรียบเหมือนดินดังนั้นวิญญาณที่มีองค์ประกอบคือดินและมีน้ำเรียกว่าวิญญาณังสาหารังวิญญาณที่มีอาหารหรือมีองค์ประกอบ2อันนี้จะเจริญงอกงามได้การที่วิญญาณมีที่ตั้งนั้นพระองค์เรียกว่าปุณพภวาพินิพพติพบใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ววิญญาณเจริญงอกงามขึ้นมาเรียกว่าชาติขณะวิญญาณมีที่ตั้งเรียกว่าภพดังนั้นขณะที่ร่างกายเรายังไม่ตายนั่งอยู่อย่างนี้เดินยืนนั่งนอนอยู่เราคิดตลอดไหมคิดตลอดนั่นคือภพเกิดตลอดเวลาเลยร่างกายยังไม่ตายภพใหม่ก็เกิดภพมีอยู่ตลอดเวลาภพไม่ใช่เพียงแค่อัตภาพนี้แตกทำลายไปแล้วไปได้อัตภาพใหม่ไม่ใช่แค่นั้นถูกแค่หนึ่งขันธ์คือรูปขันธ์แตกทำลายได้รูปขันธ์ใหม่เป็นภพใช่แต่ขณะที่รูปขันธ์ยังไม่แตกแต่วิญญาณก็ไปปฏิสิตังคือไปคิดไปนึกไปดำริถึงสิ่งใดภพก็เกิดด้วยเหมือนกันดังนั้นขณะที่โยมกำลังคิดเรื่องอะไรก็ตามแล้วเกิดรูปมันพังพอดีสัตว์นั้นจะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้นต่อไปอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีดังนั้นถ้าโยมกำลังคิดอกุศลวิญญาณปฏิสิตังตรงนั้นโยมก็ได้อัตภาพ3อย่างคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยถ้าโยมกำลังคิดกุศลโยมจะได้อัตภาพ2อย่างคือมนุษย์กับเทวดาดังนั้นการที่เรากำลังไปได้อัตภาพใหม่ไม่ได้เกิดจากการดลบันดาลของผู้ใดในโลกเกิดจากภาวะตัณหาของเราเองภาวะแปลว่าภพตัณหาคือความอยากในการสร้างภพขึ้นมาได้มาซึ่งภพหรือพระองค์เรียกอย่างว่าภาวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิภาวะแปลว่าภพปฏิลาภาแปลว่าการได้สัญโยชนานิแปลว่าเครื่องผูก
ภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูกตัดให้ยึดติดอยู่และเมื่อมีภพจะมีชาติจะเจริญงอกงามเหมือนโยมกำลังคิดเรื่องอะไรโยมก็จะปรุงต่อคิดเรื่องนั้นต่อจากนั้นพอความคิดนี้ดับปุ๊บโยมคิดเรื่องใหม่ภพเกิดละพอคิดต่อนี้เป็นชาติชรามรณะเกิดดับปุ๊บคิดเรื่องใหม่ภพเกิดคิดต่อไปเป็นชาติแล้วก็ชรามรณะนี่คือภพชาติชรามรณะเกิดอยู่ตลอดเวลากายแตกทำลายเมื่อใดความเป็นเราเนี่ยอยู่ที่ตัวจิตมโนวิญญาณเป็นหลักจิตมโนวิญญาณไปตั้งอยู่ตรงไหนอัตภาพของผู้ยึดติดก็จะได้เป็นตามผืนนานั้นนี่ก็คือเอาพระสูตรที่พระเจ้าทรงตรัสเมื่อ 2,000 กว่าปีมาบอกให้พวกเราฟังว่าพวกเรากำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏและเราเป็นอย่างนี้มาตลอดการยาวนานและกำลังจะเป็นต่อไปอย่างไม่รู้จบพระศาสดาจึงบอกว่าออกจากระบบนี้เถอะระบบนี้คือระบบของขันธ์ห้ามันมี5ธรรมชาติคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ5ธรรมชาตินี้ถูกเรียกด้วยคำเดียวว่าสังขตาธาตุสังขตาหรือสังขตาแปลว่าปรุงแต่งธาตุคือธาตุเป็นธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้จึงเรียกว่าสังขตาธาตุหรือเรียกธาตุนี้อีกอย่างว่าชาตัสสะภูตัสสะกะตัสสะสังขตัสสะชาตัสสะแปลว่าได้เกิดภูตัสสะแปลว่าได้เป็นกตัสสะได้ถูกอะไรทำสังขตัสสะได้ถูกอะไรปรุงนั้นธาตุเหล่านี้ก็คือสังขตาธาตุธาตุเหล่านี้มีคุณสมบัติอย่างไรพระผู้มีพระภาคบอกว่าอุปปาโทปัญญายติเกิดปรากฏ2วโยปัญญายติเสื่อมปรากฏ3ทิฏตัสสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อมันตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเราจับคนมาตั้งอยู่100 ปีเนี่ยมัดแขนมัดขาตั้งอยู่มันก็ค่อยๆเหี่ยวตายไปเรื่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเอาน้ำแข็งมาตั้งไว้ก้อนหนึ่งก็ละลายตลอดเปลี่ยนแปลงรูปร่างตลอดไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เกิดแล้วไม่เสื่อมและไม่ดับนี้เป็นสัจจะความจริงที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ว่าทุกอย่างในโลกธาตุนี้เกิดและดับมีสมุทัยกับมีนิโรธสมุทัยคือเกิดนิโรธคือดับสิ่งที่เกิดดับทั้งหมดนั้นพระองค์เรียกมันว่าทุกข์ทุกขสัจทุกข์ในอริยสัจสี่มีความหมายกว้างทั้งรูปและนามทั้งหมดอะไรก็ตามที่เกิดได้ดับได้นั้นคือทุกขสัจทุกขสัจไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุกข์เฉยๆพระองค์บอกความรู้สึกทุกข์ก็เป็นทุกข์คือความรู้สึกทุกข์ก็แตกสลายไม่มีใครมีความทุกข์แช่อยู่ทุกวินาทีไม่มีใครมีความสุขแช่อยู่ตลอดสุขมีขึ้นตั้งอยู่หายไปทุกข์มีขึ้นตั้งอยู่หายไปรูปมีขึ้นตั้งอยู่หายไปสัญญาสังขารมีขึ้นตั้งอยู่หายไปวิญญาณเกิดดับทุกอย่างเกิดดับหมดเลยนี่คือความจริงพระองค์จึงบอกว่าสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาคือมีตัวตนชั่วคราวไม่ใช่ตัวตนถาวรอนัตตานั้นมาจากความดับความดับมาจากความเสื่อมถ้าไม่มีเสื่อมจะมีความดับได้ไหมไม่ได้ต้องมีความเสื่อมมาก่อนพอมีความเสื่อมเรื่อยๆหมดไหมหมดความดับมีขึ้นดังนั้นความเสื่อมเป็นเหตุของความดับถูกต้องไหมพระองค์จึงเรียกความเสื่อมว่าธรรมอันเป็นเหตุและเรียกความดับว่าธรรมที่เกิดมาจากเหตุมันอาศัยการเกิดขึ้นถูกต้องไหมดับมีเพราะเสื่อมถ้าไม่เสื่อมดับมีได้ไหมไม่ได้แต่เพราะมีเสื่อมเลยมีดับแล้วก่อนเสื่อมล่ะมีอะไรก่อนเกิดถ้าไม่มีเกิดจะมีเสื่อมได้ไหมไม่ได้นี่คือล็อกเลยพระเจ้าบอกเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้จึงดับไปกฎอิทัปปัจจยตานั่นเอง
อิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปเพราะการเกิดมีการเสื่อมจึงมีถูกต้องไหมเมื่อสิ่งนี้มีคือการเกิดมีสิ่งนี้ย่อมมีการเสื่อมย่อมมีใช่ไหมแล้วเวลาเสื่อมมาหยุดเสื่อมไหมไม่หยุดเสื่อมเรื่อยๆใช่ไหมเมื่อเสื่อมเรื่อยๆมีความดับไหมมีที่สุดมันต้องดับเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะความเสื่อมมีความดับย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งความเสื่อมความดับจึงเกิดขึ้นใช่ไหมถ้าสิ่งนี้ไม่มีคือความเสื่อมไม่มีความดับมีได้ไหมไม่ได้เพราะการดับไปแห่งความเสื่อมความดับจะดับไปไหมดับดังนั้นถ้าไม่ต้องการเสื่อมไม่ต้องการดับต้องไปดับที่อะไรเหตุของมันคือการเกิดนี่แหละทำไมพระเจ้าไม่ให้เราเกิดให้เราดับการเกิดนั่นคือให้เราดับเหตุของการมีความเสื่อมและความตายชราและมรณะต้องเข้าไปดับเหตุของมันคือเกิดต้องไม่มีทีนี้ร่างกายเราเกิดมาแล้วทำยังไงปล่อยมันแต่ขณะที่ร่างกายยังไม่แตกทำลายความเป็นเราก็สร้างการเกิดอยู่ตลอดเวลาคือจิตเราสร้างเกิดนะจิตเราก็ไปเกิดในอารมณ์นั้นอารมณ์นี้อยู่ตลอดเวลาเลยเกิดดับเกิดดับพระศาสดาจึงให้พยายามให้เราเนี่ยเห็นสัจจะความจริงตรงนี้ว่าจิตของเราเนี่ยสร้างการเกิดตลอดโดยการที่เอาจิตเนี่ยมาอยู่ในอารมณ์อันเดียวคือกายของเรากายคตาสติหรืออานาปานสติซึ่งลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเมื่อเราเอาจิตมาอยู่กับลมหรือกายปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าจิตไม่อยู่กับที่จิตไปแปรเปลี่ยนเมื่อเปลี่ยนแล้วไปรับรู้เรื่องใหม่เกิดนามธรรมเกิดกำลังคิดพอไปคิดปุ๊บดับเลยไหมไม่ดับคิดต่อคิดสักพักหนึ่งพอคิดสักพักหนึ่งปุ๊บที่สุดก็ดับถึงแม้เราไม่อยากให้ดับมันก็ดับอยู่ดีเพราะตัวจิตเองมันเกิดมันดับเหมือนฟองน้ำฝนตกลงมาบนผิวน้ำพระองค์บอกฝนตกมาลงบนผิวน้ำเนี่ยเกิดต่อมน้ำขึ้นมาไหมเกิดฟองขึ้นสักพักหนึ่งแล้วก็แตกโป๊ะเกิดขึ้นมาแตกโป๊ะเกิดดับยิบตลอดเวลาเลยจิตเหมือนกันดังนั้นเมื่อจิตมีการรับรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งมาแล้วที่สุดก็จะดับปล่อยการรับรู้นั้นดังนั้นเวลาจิตเปลี่ยนแปลงหรือจิตมันฟุ้งเนี่ยอย่าไปรำคาญเพราะจิตไม่ใช่ของเราจริงๆพวกเราเนี่ยเป็นสภาพที่นิ่งเป็นสุญญตาปรมานุตตรสุญญตาเป็นความว่างเป็นความคงที่สภาพธรรมเนี่ยที่ได้มาหลงสิ่งที่เกิดตายเนี่ยพระองค์ก็เรียกมันว่าอสังขตาธาตุคือธาตุที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ดังนั้นธาตุใหญ่ๆจะมีสองธาตุฉะนั้นคือสังขตาธาตุกับอสังขตาธาตุคุณสมบัติจะตรงข้ามกันเลยสังขตาธาตุจะเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏส่วนอสังขตาธาตุจะมีคุณสมบัติ3อย่างเหมือนกันพระองค์จะใส่คำว่าณเข้าไปฝั่งนี้เกิดปรากฏใช่ไหมฝั่งนี้จะไม่เกิดปรากฏณอุปาโทปัญญายติฝั่งนี้เสื่อมใช่ไหมฝั่งนี้จะไม่เสื่อมวโยปัญญายติฝั่งนี้จะณวโยปัญญายติฝั่งนี้ทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติฝั่งนี้จะณทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏสภาพธรรมเดิมของเราเป็นความคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่เรากลับไปสู่สภาพธรรมเดิมของเราไม่ได้เพราะเรามีฉันทะราคะนันทิตัณหาในขันธ์ห้าในธาตุที่มันแก่เจ็บตายเราก็เลยต้องแก่เจ็บตายไปกับสิ่งเหล่านี้เพ
พระองค์จึงเปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีน้อยๆที่กำลังเล่นเรือน้อยๆที่ทำด้วยดินหรือทรายตราบใดที่กุมารกุมารียังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเขาย่อมเสียดายเขาย่อมอาลัยแต่เมื่อใดที่ฉันทะราคะนันทิตัณหาดับไปแล้วนั่นคือนิพพานนิพพานแปลว่าดับเย็นดับเย็นความพอใจดับเย็นฉันทะดับเย็นราคะดับเย็นนันทิดับเย็นตัณหากุมารและกุมารีน้อยๆย่อมไม่เสียดายไม่อาลัยในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเขาย่อมเลี่ยลายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินด้วยมือและเท้าของเขาพระองค์ก็บอกว่าเธอทั้งหลายจงเลี่ยรายกระจัดกระจายขันธ์ห้าให้ถูกวิธีจงทำลายขันธ์ห้าให้ถูกวิธีเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาคือนิพพานดังนั้นถ้าเราหมดฉันทะราคะนันทิตัณหาก็คือเรานิพพานคือเราดับเย็นความพอใจในธาตุที่มันแก่เจ็บตายเราก็ดำรงอยู่ในสภาพธรรมนี้อย่างผู้ที่ไม่มีราคะนันทิตัณหาในสิ่งที่แก่เจ็บตายนี้นั่นคือเรานิพพานเราดับเย็นนั่นเองนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดพุทธวจนะทำให้เราทราบภพภูมิทั้งหมดที่พระเจ้าทรงตรัสเป็นองค์ความรู้ของพระพุทธเจ้าเราทำผังภพภูมิขึ้นมาพระองค์ไล่ตั้งแต่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดาว่าภพภูมินั้นมีอะไรบ้างและเรียงลำดับอย่างไรนี้เป็นพระสูตรล้วนๆแล้วนำมาเรียงร้อยต่อกันทำให้เราได้ผังภพภูมิครั้งแรกขึ้นมาในโลกเพราะในโลกนี้ยังไม่มีใครจัดลำดับภพภูมิด้วยพุทธวจนะดังนั้นเมื่อหลายปีก่อนเกือบ10 ปีเราได้ทำผังภพภูมิขึ้นมาทำให้เราทราบว่าสัตว์นั้นท่องเที่ยวไปในที่ใดบ้างภพชาติคติทั้งหมดนั้นมีอะไรบ้างผังนี้ทำแจกแล้วก็ให้ดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์พวกเราต้องการเข้าไปดาวน์โหลดก็สามารถทำได้เราจะได้ความรู้มากๆ3คติข้างล่างนี้ได้เพราะอะไรเพราะอกุศลกรรมบท10มนุษย์เทวดาได้เพราะอะไรเพราะกุศลกรรมบท10มนุษย์นั้นตีกรอบลงไปพวกนี้ให้ทาน2ระดับกับรักษาศีล2ระดับคือให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อยพวกนี้จะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณพระผู้มีพระภาคบอกจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งมาเกิดเป็นราชาในชั้นกามภพให้ทานเป็นอติเรกรักษาศีลเป็นอติเรกมาเกิดเป็นราชาในชั้นเทวดากามภพทำสมาธิฌาน1 2 3 4ได้มาเกิดเป็นเทวดารูปภพตั้งแต่พรหมกายิกาขึ้นไปทำสมาธิระดับอรูปได้มาเกิดเป็นเทวดาชั้นอรูปภพตั้งแต่พวกได้สมาธิอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากิญจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะหมดละภพมีแค่นี้ใครชอบภพไหนเลือกทำเอาเองได้ไปเกิดแน่นอนใครอยากไปเที่ยวข้างล่างก็ฆ่าสัตว์เยอะๆขโมยบ่อยๆเดี๋ยวได้ไปแน่เลยมันจะเกิดวิปฏิสารความเดือดร้อนใจเกิดกับตัวเราเองแน่นอนใครอยากรักษาสภาพเป็นมนุษย์เทวดารักษาศีลกับให้ทาน2อันนี้บุญกิริยาวัตถุมี3ทานกับศีลไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยนะไม่ทำเลยนะยมได้แน่ๆเทวดากามภพแต่ต้องมี2อันคือทานและศีลแล้วต้องอยู่ในระดับมีประมาณยิ่งและถ้าสูงขึ้นเป็นอติเรกเป็นราชาเป็นเท้าสักกะเทวราชอย่างนี้นั้นพวกนี้สร้างเหตุปัจจัยมาทั้งนั้นไม่ใช่ได้มาลอยๆถ้ามีทานอย่างเดียวละให้ทานอย่างเดียวไม่รักษาศีลไปเกิดเป็นอะไรต้องบอกจะไปเกิดเป็นเดรัจฉานแต่ถ้าโยมให้ทานเยอะโยมจะได้ทรัพย์ของเดรัจฉานได้ข้าวน้ำผ้าของเดรัจฉานได้เครื่องอลังการของเดรัจฉานเคยเห็นสุนัขบ้านคนรวยไหมอยู่กินสบายนะมีห้องแอร์มีเสื้อผ้ามีอาหารดีๆใส่นะเขาทำทานมาเยอะแต่เขาทุศีลนั้นเราสร้างกรรมอะไรให้ผลหมดจากที่ตั้งวิญญาณ4เนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารที่พระองค์เปรียบเหมือนปฐวีคือดินจากนั้นเนี่ยพระองค์แตกดินออกมาเป็นผืนนาผืนนา3ก็จะเป็นผืนนาเลว
จากที่ตั้งวิญญาณสี่นี้พระองค์แบ่งเป็นผืนนาสามคือผืนนาเลวดินเนี่ยมันก็ต้องมีดินเลวดินปานกลางแล้วก็ดินดีเมล็ดพืชเหมือนเดิมเปรียบเหมือนวิญญาณส่วนน้ำเนี่ยปรับเป็นยางในพืชเพราะเมล็ดพืชเนี่ยเวลาโยมเอาน้ำใส่มันเนี่ยมันเกิดยางเหนียวไหมมันจะเกิดยางเหนียวในพืชเพราะน้ำมันชุ่มอยู่ในเมล็ดพืชซึ่งเวลาเอาไปวางบนพื้นดินปุ๊บเนี่ยมันพร้อมงอกได้เลยเพราะมันได้น้ำไปแล้วดังนั้นพระองค์ปรับอุปมานิดเดียวจะเปลี่ยนจากเรื่องภพเป็นเรื่องกรรมทันทีดังนั้นพระองค์ก็บอกว่ากรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณังทีชังวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางในพืชอวิชชานิวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังแปลว่าอวิชชานิวรนานังแปลว่าอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดตัณหาสัญโยชนานังแปลว่าตัณหาเป็นเครื่องผูกธาตุอันตามวิญญาณไปตั้งอยู่กามาภโวเกิดขึ้นกามภพเกิดบอกอานนท์กามภพเกิดด้วยเหตุเพียงเท่านี้พระอานนท์สงสัยไงเลยถามพระเจ้าว่ากามภพรูปภพอรูปภพเนี่ยมันเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าข้าพระองค์ก็ย้อนจากเหตุเลยก็เลยบอกอานนท์กัมมังเขตตังวิญญาณังทีชังตัณหาชิเนโหอวิชานิวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังท่านบอกอันเนี้ยทำแค่นี้ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นแล้วกามภพได้เกิดขึ้นแล้วแต่ถ้าวิญญาณังปฏิทิตังในอะไรมัชฌิมายะธาตุยาธาตุปานกลางหรือผืนนาปานกลางรูปภพเกิดแต่ถ้าผืนนาปราณีตล่ะดินดีล่ะปณีตายะธาตุยาอรูปภพเกิดดินแบ่งเป็นสามระดับอย่างนี้ดินเลวดินปานกลางดินดีนั้นดินปานกลางกับดินดีคือพวกทำสมาธิได้มัชฌิมายะธาตุยานดินปานกลางเนี่ยพวกได้ฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานถ้าทำไม่ได้อดภพนี้ไปไม่ได้แต่ถ้าทำได้ก็ได้ปฐมฌานยากไหมไม่ยากเกินไปแค่โยมไม่คิดอกุศลอยู่กับลมหายใจตลอดแล้วมีวิตกวิจารคืออะไรคิดให้ควรทำธรรมะอริยสัจสี่เป็นยังไงปฏิจจสมุปบาทเป็นยังไงอสุภะอาหารเป็นปฏิกูลใครควรแล้วเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นปฐมฌานแล้วถามว่าปฐมฌานโยมได้อัตภาพอะไรถ้าตายไปตอนนั้นพรหมกายิกานังเทวานังอายุไข1กับแล้วโยมได้สดับแล้วสมาธิไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละไปเป็นพรหมกายิกาได้สดับเมื่อพวกเรายังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นคือพรหมกายิกาให้สิ้นไปพวกเราจะปรินิพพานเกิดอีกคราวเดียวปรินิพพานคราวหน้าเห็นไหมประโยชน์ของสุตตะการมีสุตตะบวกกับสมาธิโยมปรินิพพานพบหน้าสุตตะเป็นเรื่องสำคัญมากแต่ต้องเป็นสุตตะของพระพุทธเจ้าคือพุทธวจนะนั่นเองไม่ใช่สุตตะจากคนอื่นดังนั้นย้อนมาที่ผืนนาดังนั้นกรรมคืออะไรอันนี้พระองค์บอกตรงๆว่ากรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณคือพืชเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืชอีกพระสูตรหนึ่งพระองค์บอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเจตนาคือกรรมนั่นก็คือผืนนาที่มันมีเมล็ดพืชคือวิญญาณไปตั้งเนี่ยพระองค์เรียกมันว่าเจตนาผืนนาที่มีเจตนาคือเมล็ดพืชไปตั้งถูกเรียกว่ากรรมดังนั้นกรรมมีสองนัยยะนัยยะหนึ่งคือตัวผืนนาเพียวๆนี่กับอีกนัยยะหนึ่งคือผืนนานั้นมีวิญญาณจิตมโนวิญญาณไปตั้งแล้วนี่ก็คือกรรมถ้าตามธรรมชาติมีอยู่ของมันแต่ถ้าวิญญาณไม่เข้าไปรับรู้เท่ากับมันไม่มีมันจะมีก็ต่อเมื่อวิญญาณไปรับรู้สัตว์ยึดถือวิญญาณก่อนแล้ววิญญาณไปรับรู้ธาตุเป็นลำดับต่อมาดังนั้นสัตว์เนี่ยเกาะวิญญาณเป็นหลักวิญญาณดับปุ๊บเกาะวิญญาณดวงใหม่ต่อยังไม่ได้ยุ่งขันพวกนี้พอได้เกาะวิญญาณปุ๊บเนี่ยคือเป็นมโนก่อนมโนค่อยโน้มไปเกิดวิญญาณวิญญาณเกิดคือจิตเกิดจิตรับรู้อารมณ์ผูกติดอารมณ์ต่อไปที่สุดดับวนเวียนอย่างนี้นี่เรียกว่าวัฏฏะหรือสังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิดของจิตมโนวิญญาณนั่นเองนั้นสัตว์จะเกิดตายไปตามจิตมโนวิญญาณนี่แหละวิญญาณดับสัตว์ก็ดับคิดว่าตัวเองตายไปด้วยตรงจึงบอกเมื่อวิญญาณดับเธอจะดับไปตามวิญญาณ
เมื่อรูปดับเธอจะดับไปตามรูปเราก็เลยคิดว่ามีใครตายมีอะไรตายแต่พระศาสดาไม่มีใครตายมีแต่ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเท่านั้นนี่แหละวิธีมองถ้าเรามองได้อย่างนี้เนี่ยเราจะถอยตัวเรามาเองถึงสุญญตาคือความว่างปรมานุตตรสุญญตาว่างอย่างยิ่งตัวนี้ไม่เกิดไม่ดับแต่สิ่งที่เกิดดับคือสิ่งที่เรากำลังมองคืออะไรรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณที่เข้าไปตั้งไปรับรู้หลักการภาพรวมมีแค่นี้คำสอนในพุทธศาสนามีแค่นี้ต้องการแค่นี้ไม่ได้ต้องการอะไรต้องการให้เราออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ของเราปล่อยวางความยึดถือถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอย่างรูปเนี่ยถึงไม่ถอน100 ปีก็ต้องถอนยังไงก็ตายพวกเราทุกคนในที่นี้ตายหมดแม้พระผู้มีพระภาคก็ต้องตายแตกทำลายเหมือนกันดังนั้นตายแล้วจะไปไหนจะทำอย่างไรวางจิตอย่างไรตอนตายพระองค์สอนหมดเลยก่อนตายทำอย่างไรต้องบอกว่าภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายให้มีสติรอคอยการตายชีวิตเราต้องการแค่นี้ตรงจุดสุดท้ายโยมจะใช้ชีวิตมาอย่างไรก็ตามตั้งแต่เกิดแต่จุดสุดท้ายโยมสู้ได้ไหมมีสติรอคอยการตายทันโยมปรินิพพานได้เลยพระองค์บอกว่ากายคตาสติอัญชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะที่ว่าอัญชนเหล่านั้นไม่หลงลืมเอาวิญญาณเนี่ยมาตั้งอยู่กับกายให้ได้จนกระทั่งกายแตกทำลายโยมจะปรินิพพานมีพระศาสดาบอกแผนที่เอาไว้ให้แล้วทำอย่างนี้ดังนั้นก่อนตายรู้ลมหายใจเข้าไว้ดึงจิตกลับมาอยู่ที่กายเข้าไว้เมื่อดึงจิตกลับมาอยู่ที่กายได้จริงๆนั่นคืออะไรนั่นคือภพใหม่ต่อไปมันไม่มีเพราะโยมสามารถดับภาวะตัณหาความอยากในการสร้างภพใหม่ได้มันจะไปสร้างภพใหม่โยมไม่เอาดึงกลับมาอยู่ที่กายอยู่ที่กายอยู่ที่กายเอาไว้มันไปเราก็ดึงกลับมามันไปเราดึงกลับมายิ่งถ้าเราทำอยู่อย่างนี้ถึงแม้อินทรีย์ออกกายพังก่อนแต่โยมจะได้เป็นอันตราปณิพพายีคือช่วงจังหวะการตายเนี่ยอินทรีย์ของมนุษย์จะแก่กล้าพอโยมภาวนาได้อย่างนี้ถึงแม้กายจะพังไปก่อนแต่พอขณะจิตกำลังจะโน้มไปสู่ภพใหม่โยมจะปรินิพพานได้ซึ่งพระผู้มีพระภาคบอกจะสามารถปรินิพพานได้อีก3ระดับเปรียบเหมือนสะเก็ดไฟสะเก็ดไฟที่ลอยไปปลิวไปมี7แบบช่างตีเหล็กเนี่ยเผาเหล็กร้อนอยู่ทั้งวันจนเหล็กเนี่ยแดงแล้วช่างตีเหล็กก็เอาค้อนตีแท่งเหล็กลงไปเกิดเป็นสะเก็ดไฟกระจายออกพระศาสดาบอกสะเก็ดไฟจะมี7ลักษณะคือ 1. สำเร็จเป็นสะเก็ดไฟแล้วดับ 2. ลอยไปบินไปแล้วดับ 3. ลอยไปบินไปนิดนึงแต่ยังไม่ทันกระทบพื้นแล้วดับ 4. กระทบพื้นแล้วดับ 5. ตกลงไปในกองหญ้ากองไม้แล้วลุกเป็นเปลวไฟนิดนึงแล้วดับถัดมา 6. ตกลงไปในกองหญ้ากองไม้ลุกเป็นเปลวไฟใหญ่ขึ้นแล้วดับแบบที่ 7. ตกลงไปในกองหญ้ากองไม้แล้วก็ไฟลุกลามไปสุดชายเขาจดชายน้ำสุดภูมิภาคน่าลื่นลมอันนี้เป็นแบบที่7 3แบบแรกเรียกว่าอันตราปรินิพพายีพวกปรินิพพานในระหว่างสะเก็ดไฟกำลังลอยไปปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันได้พบใหม่เลยปรินิพพานปรินิพพานปรินิพพานพระองค์จะใช้คำว่าปัปปติกานิพพติตวานิพพายยะปัปปติกาแปลว่าสะเก็ดไฟนิพพติตวาแปลว่าสำเร็จแล้วนิพพายยะแปลว่าดับเย็นนี่คือสะเก็ดไฟแบบแรกแบบที่2ปัปปติกานิพพติตวาอุปติตวานิพพายยะเพิ่มคำว่าอุปติตวาแปลว่าลอยไปบินไปแล้วก็นิพพายยะแบบที่3ต้องบอกปัปปติกานิพพติตวาอุปติตวาอนุปหัจจตลังคือยังไม่ทันกระทบพื้นสำเร็จเป็นสะเก็ดไฟลอยไปบินไปแต่ยังไม่ทันกระทบพื้นแล้วนิพพายยะดับเย็นพวกนี้สะเก็ดไฟดับก่อนความร้อนดับก่อนกระทบพื้นจึงเรียกว่าเป็นการปรินิพพานในระหว่างที่กำลังได้พบแต่ยังไม่ทันได้พบปรินิพพานก่อนการที่จิตน้อมไปอย่างเนี้ยไปสู่ภพใหม่ซึ่งยังไม่ได้พบใหม่เนี่ยเรียกอีกอย่างว่าสัมภเวสีสัตว์แต่ถ้าได้พบใหม่แล้วเนี่ยพระองค์เรียกว่าภูตสัตว์ภูตะคือความเป็นหรือการได้มาซึ่งภพเรียกว่าภูตสัตว์แต่ถ้ายังไม่ถึงภพเรียกว่าสัมภเวสีสัตว์ดังนั้นเราเนี่ยกำลังเรียกคำว่าสัมภเวสีผิดไปนิดหนึ่งเราเห็นอะไรตะคุ่มว่าสัมภเวสีมันลอยไปแล้วไปเกิดที่นั่นที่นี่ใหม่จังหวะสัมภเวสีแค่จิตโน้มไปกำลังได้พบใหม่เรียกว่าสัมภเวสีสัตว์พอได้พบใหม่พัว
เป็นภูตสัตว์พระสูตรนี้จะอยู่ในเรื่องของอาหารสี่อย่างของสัตว์สัมภเวสีสัตว์และภูตสัตว์เราจะทำให้เราเข้าใจในเรื่องนี้นี่คืออันตราปริภายี3 พวกส่วนพอได้กระทบพบแล้วดับพวกนี้เรียกว่าอุปปาหัจจปริภายีก่อเป็นไฟขึ้นมานิดนึงเรียกว่าอสังขารปริภายีพวกนี้ตอนตายได้สมาธิทำสมาธิได้ทำชั้น1 2 3 4ได้แล้วปรินิพพานส่วนอีกพวกหนึ่งที่ตกลงไปแล้วลุกไหม้เป็นกองไฟใหญ่ขึ้นเรียกว่าสังขารปรินิพพายีพวกนี้ก็ปรินิพพานอีกพวกหนึ่งพวกที่7ที่ไฟลามทุ่งสุดชายเขานั่นเรียกว่าอุทธังโสโตอกนิทคามีพวกนี้ไปเกิดในสุทธวาสชั้นที่5ชั้นอกนิฐานี่คือการเปรียบเทียบของผู้ที่ละสังโยชน์5สิ้นแล้วกำลังได้พบใหม่จะเกิดคติ7แบบ6พวกจะปรินิพพานพวกที่7ก็คือไปใช้ชีวิตในสุทธวาสอีกคราวหนึ่งเฉพาะสุทธวาสชั้นที่5ด้วยเพราะพวกนี้จะละสังโยชน์ได้5ข้อเกลี้ยงเพราะสุทธวาสเนี่ย4ชั้นแรกจะละสังโยชน์ได้แค่4ข้อคือกามโยคะวิสังยุตโตเครื่องผูกในกามเนี่ยพลากแล้วแต่ถ้าเครื่องผูกในพยาบาทได้อีก1ข้อจะขึ้นมาชั้นอกนิฐาเพราะนั้นโยมก็จะมาอยู่ชั้นอกนิฐาถ้าสามารถละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้ถ้ายังไม่ปรินิพพานก็จะมาอยู่ในชั้นนี้นี่คือแผนที่ที่พระเจ้าทรงอธิบายไว้ทั้งหมดสัตว์จะไปเกิดอย่างไรสร้างเหตุอะไรถ้าเธอสังโยชน์5สิ้นเป็นอย่างนี้ถ้าสังโยชน์สิ้น1ข้อเธอจะได้อะไรศรัทธานุสาลีธรรมานุสาลีประโยชน์อะไรศรัทธาธรรมาเป็นอริยบุคคลขั้นต้นเที่ยงแท้ต่อการเป็นโสตาปฏิผลก่อนตายอย่างพวกศรัทธานุสาลีถ้าละ3ข้อได้ล่ะพวกนี้โสดาบันละ4ข้อได้ล่ะอนาคามีละ5ข้อได้อนาคามีชั้นอกนิฐาละอีก5อรหันต์สังโยชน์มี10เครื่องผูกเครื่องร้อยลัดให้เราติดอยู่ในภพนี่คือองค์ความรู้ของพระศาสดาพุทธวจนะดังนั้นหน้าที่เราก็คือศึกษาธรรมพระศาสดาฟังบ่อยๆอ่านบ่อยๆเสพครบบ่อยๆก็จะจำได้พระองค์บอกว่าถ้าเราฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากจนขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นพวกนี้ได้อะไรยังไม่เป็นอริยบุคคลแต่จะเป็นอริยบุคคลในภพหน้าและรับประกันว่าอะไรว่าแม้เธอจะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละขาดสติเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่งบทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้นสติบังเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมย่อมบังเกิดขึ้นได้ในเร็วพลันเราจะบรรลุธรรมในภพหน้าซึ่งเป็นภพที่เป็นเทวดานี่คือประโยชน์ของสุตตะเห็นไหมฟังครั้งแรกไม่เข้าใจทำยังไงฟังซ้ำพระองค์จะบอกฟังคำตถาคตเนืองๆฟังเรื่อยๆฟังซ้ำๆพอฟังซ้ำเหมือนเราฟังเพลงบ่อยๆฟังเพลงสักเพลงหนึ่งบ่อยๆเราจะเป็นยังไงเราจะร้องตามได้พอร้องตามได้แล้วเป็นไงเริ่มขึ้นใจนึกเมื่อไรก็นึกถึงแต่เพลงนี้ตลอดเลยเริ่มขึ้นใจแล้วเราก็จะเริ่มเข้าใจในเนื้อเพลงเหมือนกันแต่เราเปลี่ยนจากเพลงมาเป็นพุทธวจนะคำของตถาคตพอเราฟังบ่อยๆปุ๊บเราจะคล่องปากฟังมากขึ้นคล่องปากปุ๊บเราจะขึ้นใจแน่นแล้วเราจะเข้าใจการเข้าใจเกิดจากการใคร่ควรทำการใคร่ควรทำเกิดจากเหตุปัจจัยคือการต้องจำได้ถ้าเราจำอะไรที่พระเจ้าพูดไม่ได้สักคำหนึ่งจบเลยศูนย์ไม่อาจจะใคร่ควรทำได้ธรรมะนี้อาศัยการเกิดขึ้นอาศัยการเกิดขึ้นเพราะมีศรัทธาจึงมีการเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสดลงฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้ใคร่ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ธรรมทั้งหลายทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะย่อมเกิดขึ้นผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรมนี้คือ12ขั้นตอนของการที่คนคนหนึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยวันนี้บางคนอาจจะมาศูนย์มาเลยไม่รู้เรื่องอะไรไม่ต้องกลัวมีศรัทธาหรือยังมีถ้ามีปุ๊บจะมีการเข้ามาหาวันนี้พวกเราเข้ามาหาเนี่ยเข้ามาสู่วัดนี้เพื่ออะไรเพื่อมาฟังธรรมะ
โยมมีคุณธรรมตรงนี้แล้วคือศรัทธามีการเข้ามาหาแล้วนั่งใกล้หรือยังเข้ามานั่งใกล้แล้วเงี่ยโสดลงหรือยังเงี่ยโสดลงคนเงี่ยโสดลงจะได้ฟังซึ่งธรรมคนที่ฟังซึ่งธรรมจะทรงจำธรรมนั้นไว้ได้แม้เพียงหนึ่งบทเมื่อทรงจำไว้แล้วก็เกิดการใคร่ควรเนื้อความที่ตนทรงจำไว้นั้นธรรมะทั้งหลายก็จะทนต่อการเพ่งพิสูจน์พระเจ้าบอกไม่เที่ยงให้มันไม่เที่ยงจริงไหมเนี่ยสุขไม่เที่ยงทุกข์ไม่เที่ยงรูปไม่เที่ยงเนี่ยมันดับจริงไหมเราก็ตรวจสอบสิตาหูจมูกลิ้นกายใจเสื่อมจริงไหมจริงพระเจ้าพูดจริงนะไม่มีใครสุขแช่ทั้งวันสุขมันก็เกิดมันก็ดับสุขมันเกิดมันดับถ้าสุขมันเกิดดับมันก็ไม่ต่างกับรูปก็แสดงว่าสุขไม่ใช่เราถ้าสุขไม่ใช่เราทุกข์ล่ะเกิดดับไหมทุกข์ก็เกิดดับทุกข์ก็ไม่ใช่เราเนื้อไปฆ่าตัวตายทำอะไรก็ทำไมทุกข์ไม่ใช่เรามันเป็นแค่อารมณ์อันนึงเกิดมาแล้วก็ดับไปถ้าคนเข้าใจธรรมะมันจะไม่มีมาโดดตึกตายกินยาฆ่าตัวตายไม่มีโรคซึมเศร้านี่ไม่มีเพราะเข้าใจธรรมชาติแห่งความเป็นจริงมันเป็นแค่อารมณ์อันนึงเกิดมาแล้วก็ดับไปแต่เพราะเราไม่มีธรรมะเราไม่มีธรรมะตั้งแต่ถอดออกจากระบบการศึกษาละแต่ก่อนสมัยเด็กๆเราเรียนศีลธรรมกันดีๆไม่มีศีลธรรมให้เรียนละหมดเลยทีนี้ใช่ไหมอดเลยแทนที่จะได้มีธรรมะอยู่ในวิถีชีวิตใช่ไหมมันก็จืดจางหายไปเรื่อยๆจริงๆเราต้องช่วยกันถึงแม้โรงเรียนเขาไม่สอนเราพ่อแม่ต้องสอนลูกนะพระเจ้าสอนอย่างนี้ที่พึ่งที่ถูกต้องของเราคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใครรู้จริงในโลกพระเจ้าบอกตถาคตรู้จริง 2,000 กว่าปีรู้จริงเนี่ยตรวจสอบได้ยังไงท่านบอกตรวจเลยว่าคำตถาคตสอนแล้วไม่มีการขัดแย้งกันคนเดียวในโลกที่ทำคำพูดแบบนี้ได้ลองดูสิจริงไหมอิทัปปัจจยตาเนี่ยโยมสอนลูกเลยมันเป็นธรรมะที่เป็นเหตุเป็นผลและเราจะไปพูดกับสมณพราหมณ์เหล่าใดก็ได้ในโลกจะไม่มีใครคัดง้างโยมได้เพราะมันคือความจริงเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จะเกิดถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีเช่นอะไรสลายตนะคืออายตนะภายใน6ภายนอก6ทุกคนมีอายตนะไหมมีเห็นไหมครบ6ไหมนับดูสิ ตามีไหมหูจมูกลิ้นกายใจมีครบนะตาสัมผัสรูปใช่ไหมมีใครตาสัมผัสเสียงมีไหมไม่มีหูต้องสัมผัสเสียงหูเอาอาหารไปใส่หูรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องเห็นไหมมันมีความเป็นใหญ่ในอายตนะของมันสารพรามเราอื่นมีเหมือนเราไหมเหมือนคนจนมีไหมคนรวยมีไหมคนตระกูลสูงมีไหมคนตระกูลต่ำมีไหมฝรั่งมีไหมไทยก็มีสุนัขมีไหมมีเห็นไหมพระเจ้าเนี่ยได้ค้นพบสิ่งที่มันเป็นมาตรฐานกลางเทวดาก็มีเหมือนเราสลายตนะก็คืออายตนะภายใน6ภายนอก6เมื่อมันมีอายตนะแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรเกิดสัมผัสตามันต้องกระทบรูปถ้าตามันไม่พังนะถ้าตาพังก็ว่าไปอย่างนั่นคือระบบมันเสียองค์ประกอบ3อย่างของผัสสะพระเจ้าบอกตาต้องสมบูรณ์รูปสมบูรณ์วิญญาณทางตาต้องมาตั้งอาศัยในตาเกิดจากจักขุวิญญาณการรู้แจ้งหรือสัมผัสทางตาจึงมีขึ้นได้เห็นไหมพระเจ้าสอนตั้งแต่การเกิดขึ้นของผัสสะในแต่ละอายตนะดังนั้นเมื่ออายตนะใน6นอก6ซึ่งเรียกด้วยคำเดียวว่าสลายตนะจะได้ไม่ต้องเรียกเยอะเนี่ยเรียกทีละ6เนี่ยมันยาวใช่ไหมพระเจ้าก็บัญญัติศัพท์ดังนั้นศัพท์เทคนิคเนี่ยมีเพื่อความง่ายพระองค์ใช้คำว่าสลายตนะมันคืออายตนะใน6ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เรียก12ตัวมันเยอะใช่ไหมก็เรียกคำเดียวว่าสลายตนะเร็วกว่าไหมเร็วกว่าง่ายกว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะจริงไหมจริงแล้วเวลาผัสสะมาจะเกิดอะไรเวทนาจริงไม่จริงตรวจเลยเนี่ยเดินอยู่ไปด่าใครก็ได้ดูซิเขาโกรธเราไหมเดี๋ยวก็จะรู้ว่าหูกระทบเสียงเนี่ยเจอนินทาเข้าไปเจอคำด่าเข้าไปไอ้คนนี้ไม่พอใจละเดินเข้าไปหาเนี่ยชมเขาเนี่ยวันนี้คุณสวยจังเลยรูปหล่อจังเลยโอ้โหปลื้มนะเวทนาเสียงกระทบหูใช่ไหมเกิดสุขใจมีไหมเกิดทุกข์ใจมีไหมเฉยมีไหม
มีทุกอายตนะจะมี3อาการ6อายตนะละ3อาการ6 3เท่าไหร่18พระองค์เรียกว่ามโนปวิจาร18มโนแปลว่าใจปะคือทั่วถึงวิจารคือการไตร่ตรองการไตร่ตรองอารมณ์นั้นอย่างทั่วถึงมี18แบบหลังจากผัสสะกระทบมีทุกคนเลยธรรมะนี้ไม่จำกัดชาติชั้นวรรณะไม่จำกัดลัทธิความเชื่อไม่จำกัดตระกูลสูงต่ำมีเหมือนกันเป็นมาตรฐานอดีตมีไหมเด็กที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะมีเหมือนเราไหมใครนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในอดีตและอนาคตและเห็นสัจจะความจริงแบบนี้ผู้นั้นเป็นโสตาปัตติผลการจะเป็นโสดาบันไม่ใช่เรื่องยากเกินไปแค่โยมเข้าใจธรรมะอันเป็นปัจจุบันเห็นความเกิดความดับความไม่เที่ยงแล้วโน้มเอาสัจจะความจริงตรงนี้ที่เรียกว่าธรรมญาณเนี่ยน้อมไปใช้ในอดีตและอนาคตว่าอดีตการนานไกลสัตว์ทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันในอนาคตการนานไกลสัตว์ทั้งหลายที่จะเกิดมาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนี้เรียกว่าอันวยญาณญาณในการรู้ตามธรรมญาณและอันวยญาณของผู้ใดเป็นของบริสุทธิ์หมดจดสิ้นเชิงเนี่ยบุคคลนั้นคือโสตาปัตติผลอริยบุคคลขั้นต้นเห็นไหมย่อมมีคุณธรรมแค่นี้ดังนั้นอย่าไปนั่งนึกปรุงแต่งเอาเองว่าโสดาบันคงไกลนะผมคงเป็นไม่ได้หรอกนั่งปรุงแต่งเอาเองไปปรุงแต่งทำไมถามพระพุทธเจ้าสิว่าโสดาบันเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรทำไว้แล้วเนี่ย50 ปนัยยะหนังสือเล่มนี้โสดาบันโหลดในแอปพลิเคชันได้เราทำแอปพลิเคชันพุทธวจนะเข้ามาโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้เข้ามาในมือถือของเราในแท็บเล็ตของเราเนี่ยเราก็จะมีหนังสือทุกเล่มมีซีดีทุกแผ่นมีดีวีดีให้ครบหมดเลย50 กว่านัยยะเอาไปตรวจเลยโยมเปิดดูเนี่ยเรามีไหมเนี่ยความเชื่อในเรื่องกรรมเนี่ยเราเชื่อผิดไหมองค์บอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมคือตัวอารมณ์เนี่ยเราเข้าใจถูกต้องตรงตามที่พระเจ้าตรัสไหมเวลาเราคิดเรื่องต่างๆเนี่ยเราคิดสมมุติคิดอกุศลคนข้างๆมาดึงความคิดอกุศลเราออกได้ไหมไม่ได้แล้วเราไปดึงความคิดกุศลหรืออกุศลของคนข้างๆออกได้ไหมไม่ได้ไม่มีใครดึงกรรมของใครออกได้ใช่ไหมดังนั้นไม่มีใครแก้กรรมให้ใครได้หรอกพิธีกรรมใดๆก็แก้กรรมอะไรไม่ได้เทวดามาดึงความคิดเราออกได้ไหมไม่ได้คิดใครคิดมันอยากใครอยากมันทุกคนสร้างกรรมด้วยตัวของตัวเองเพราะตัวเองกำลังหลงว่าตัวเป็นตัวจริงๆตัวเราก็ไม่มีตัวมีตัวชั่วคราวอนัตตาแค่นั้นเองดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงบอกว่ากรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่มีอิศวรบันดาลพรหมบันดาลเทวดาบันดาลเราก็ไปนั่งวิ่งนะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ลูกรวยเถิดขอให้ลูกสอบได้มียศถาบรรดาศักดิ์เรากำลังเข้าใจผิดเรากำลังไปอ้อนวอนธาตุไปอ้อนวอนดินน่ะดินมันช่วยละลายใช่ไหมไปอ้อนวอนน้ำอ้อนวอนไฟอ้อนวอนลมเท่ากับเราอ้อนวอนแบบเปล่าประโยชน์ใช่ไหมพระศาสดาจึงบอกว่าถ้าการอ้อนวอนเนี่ยมันสำเร็จจริงถ้าโยมอ้อนวอนเนี่ยการสิ่งเนี้ยคือคำอ้อนวอนสำเร็จจริงใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ทุกคนอ้อนวอนเป็นหมดสมมติเสาต้นเนี้ยเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์เราก็ไปมาทุกคนมาอ้อนวอน1,000 คนในศาลานี้อ้อนวอนเสานี้สำเร็จ1,000 คนไหมไม่มีทางเลยอย่าว่าเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ได้ในโลกเราก็1,000 คนไปอ้อนวอนสำเร็จ1,000 คนไหมขอให้รวย100 ล้านทุกคน1,000 คนได้100 ล้านหมดไม่มีใครจนเลยในโลกเนี่ยใช่ไหมรวยกันหมดเลยแต่มันรวยหมดไหมล่ะมันไม่หมดนะโยมเลิกอ้อนวอนได้แล้วเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วกลับมาทำอะไรกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตใช่ไหมนั่นแหละโยมเคยเห็นศาลตามร้านค้าไหมร้านค้าบางร้านค้าสร้างศาลพระภูมิเอาไว้ขายใช่ไหมเวลาผ่านร้านค้าที่มีศาลพระภูมิเยอะๆโยมไหว้ไหมไม่ไหว้แต่เวลาหยิบศาลมาตั้งมุมบ้านเนี่ยทุกคนไหว้กันหมดเลยเป็นระเบียบวินัยอันเดียวกันเลยผ่านปุ๊บสวัสดีครับหมดเลยใช่ไหมเทวดามันมาลงเร็วแท้เลยอยู่ร้านค้าแมปเนี่ยเอามาตั้งปุ๊บนะคนไหว้กันแล้วศาลเนี่ยมุมบ้านเนี่ยโยมปัดกวาดเช็ดถูทุกวันนะหมาแมวไปขี้ก็มีบ้างนะและถ้าโยมเป็นเทวดาโยมต้องไปอยู่ตรงนั้นน่ะโยมมีความสุขไหมไม่มีความสุขเทวดาที่ไหนจะมาอยู่โยม
พุทธเจ้าบอกเทวดาก็ได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ถ้าโยมไปเป็นเทวดาโยมนั้นมานั่งจับเจ้าอยู่นั้นน่ะโอ้โหโยมหดหู่ที่สุดเลยอย่าไปเกิดเลยเป็นเทวดาแล้วมีไหมเทวดามานั่งประจำตัวเรามาเฝ้าเราเนี่ยนะเราจะเข้าห้องน้ำห้องท่าเมื่อเฝ้าเราหมดเลยโยมมันเป็นเทวดามีบาปแท้อะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีพระเจ้าไม่เคยบัญญัติตรงนี้ไม่มีบัญญัติพระเจ้าเป็นสัพพัญญูเห็นหมดดังนั้นเราอย่าไปเข้าใจผิดในเรื่องนี้เข้าใจไหมอาตมาเองก็นั่งไหว้มา20-30 ปีเหมือนกันนะใช่ไหมเพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็สอนมาแล้วก็เดินถือกระเป๋าหิ้วไปโรงเรียนก็สวัสดีครับเย็นกลับมาก็สวัสดีครับแม่ก็เอาข้าวนาไปน้ำไปข้าวถึงน้ำถึงตลอดเลยนะเคยสอนอะไรเราไหมไม่เคยเนอะไหว้แล้วก็เงียบกิ๊บเลยนะไม่สอนอะไรเลยไหว้มา30 ปีก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแต่พระธรรมสอนเราได้ไหมสอนเราได้พระองค์จึงบอกกับพระอานนท์ว่าธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราช่วยเคารพให้ถูกต้องหน่อยเคารพพระธรรมเคารพพระธรรมไม่ใช่ไปเคารพอย่างอื่นเข้าใจไหมเคารพให้ถูกต้องนี่คือที่พึ่งถูกต้องคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระองค์จึงบอกมนุษย์เป็นอันมากเนี่ยเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้วก็ถือเอาอะไรภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะนั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดเขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้วไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงได้เราก็จะจมอยู่กับความเข้าใจผิดแล้วก็บอกว่าเทวดาไม่ช่วยเราเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเราเลยเพราะเราสร้างเหตุผิดโยมต้องการน้ำมันแล้วเอาเม็ดทรายมาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำคั้นเอามือคั้นเม็ดทรายได้น้ำมันไหมไม่ได้พระผู้มีพระภาคบอกเธอต้องทำยังไงเธอต้องเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำแล้วเอามือคั้นเธอจะได้น้ำมันเมื่อเราสร้างเหตุผิดไปคิดว่าสิ่งนั้นบันดาลได้เราก็หลีกจากการสร้างเหตุที่ถูกต้องคือกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตถูกต้องไหมเราก็เลยไม่ทำกายวาจาให้ดีแต่เราก็ทำกายวาจาทุจริตแต่ไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้ลูกรอดเถอะแต่ไปทำทุจริตมาแล้วมันจะรอดไหมเนี่ยก็เห็นโดนตำรวจยิงตายทุกคนนะเนาะโจรมันก็ไม่รอดเนาะดังนั้นสิ่งที่ถูกต้องคือเราต้องกลับมาสร้างกรรมด้วยกายวาจาใจของเราให้ดีและสูงไปกว่านั้นก็คือปล่อยวางกายวาจาใจว่าสิ่งเนี้ยก็ไม่ใช่ของเราเป็นของเราชั่วคราวทำแค่นี้แหละเราเป็นผู้มีปัญญาแล้วการมีปัญญาแบบนี้เรียกว่าอริยะเพราะเป็นปัญญาอันประเสริฐประเสริฐคืออะไรช่วยให้เราพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายได้นั่นเองเข้าใจไหมนี่จึงเรียกว่าอริยะบุคคลไม่ได้วิเศษอะไรมากวิเศษคือรู้หนทางพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายเอาชนะมันได้เวลาใครเนี่ยเจริญภาวนาเนี่ยพวกเทวดาเขาเห็นก็บอกเนี่ยคนคนนี้กำลังเข้าสู่สงครามเวลาโยมเจริญสติปัฏฐาน4อานาปานสติหัวเนี่ยโยมกำลังกระโดดลงสู่สงครามและลบกับมารลบกับความตายโยมกำลังเอาชนะความตายมารมันก็จะไม่ค่อยยอมไงใช่ไหมเราก็เลยแพ้เรื่อยเนาะดังนั้นก็พยายามฝึกเรื่อยๆละนันทิวิญญาณมันไปตั้งอาศัยปุ๊บปัดออกเลยวิญญาณใหม่ไปตั้งปุ๊บปัดออกอย่าให้มันตั้งอาศัยในอารมณ์ละนันทิคือความเพลินละความเพลินแรกๆเนี่ยทำแค่ว่าทำให้ความเพลินของโยมเนี่ยมันสั้นลงนั่งสมาธิเนี่ยรู้ลมเนี่ยบางทีหายไป10 นาทีหายไปครึ่งชั่วโมงหลับไปเลยก็มีทำยังไงจะให้ความเผลอเนี่ยมันสั้นลงหลุดไปปุ๊บดึงกลับมารู้ตัวสร้างความรู้ตัวตลอดรู้ตัวอยู่กับอะไรลมหายใจเข้าออกทำเท่านี้หลักการมีแค่นี้ไม่มีอะไรซับซ้อนทำเท่านี้ไปจนปรินิพพานขณะที่โยมรู้ลมหายใจมีอกุศลไหมไม่มีเพราะลมหายใจเป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงถูกต้องไหมและถ้าเราดำรงอยู่ในกองกุศลได้จนอกุศลไม่มีแม้แต่นิดนึงเท่าปลายขนทรายไปสัมผัสพระผู้มีพระภาคบอกอะไรบุคคลนี้จะปรินิพพานในปัจจุบัน
ไม่มีอะไรขวางกั้นเราแล้วนอกจากความเพียรโยมเพียรทิ้งอกุศลไม่ต้องไปเอาแบบฝรั่งก็ได้ไปคิดบวกคิดอะไรเนี่ยแต่ให้ทิ้งลบทิ้งความคิดลบพระเจ้าบอกทิ้งอกุศลถ้าอากุศลไม่ทิ้งแต่พยายามจะคิดแต่บวกแต่อกุศลก็มาด้วยกันนะมาคู่กันเลยทีเนี้ยบวกมันก็จะไม่ได้ผลไงนั้นทิ้งลบทิ้งความคิดด้านลบอกุศลเนี่ยการพยาบาทเบียดเบียนเกิดมาปุ๊บทิ้งไปเรื่อยๆทิ้งจนมันหาไม่เจอในใจโยมหาอกุศลไม่เจอแม้ปลายขนทรายไปสัมผัสนิดนึงก็ไม่มีโยมพยากรณ์ตัวเองได้เลยว่าเราต้องปรินิพพานในปัจจุบันนี้แน่นอนนี่คือสุตตะนี่คือแผนที่อาตมาก็แค่จำที่พระเจ้าท่านทรงบัญญัติไว้มาบอกให้พวกเราฟังแค่นั้นเองถ้าพวกเราเนี่ยเสพครบมากมีเวลาฟังบ่อยอ่านบ่อยศึกษาแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยนั่งสมาธิมันจะได้จำได้แม่นได้ดีโยมก็สามารถทำได้เหมือนกันเราทุกคนเป็นสาวกคือผู้ฟังเราไม่ใช่ศาสดาอาตมาเป็นสาวกประเภทภิกขุสาวกพวกโยมก็เป็นประเภทอุบาสกอุบาสิกาสาวกนั้นมีบริษัท4ภิกขุสาวกภิกขุณีสาวกอุบาสกสาวกอุบาสิกาสาวกเราเป็นแผนกผู้รับฟังแล้วนำไปปฏิบัติไปทำตามแล้วได้ผลเราไม่ผลิตคำสอนใหม่ดังนั้นเราจะไม่มีการมาพูดเองบอกสอนเองอะไรอย่างนี้เราจะบอกสอนด้วยการเอาพระธรรมของพระศาสดามาบอกสอนด้วยการทรงจำแล้วก็ถ่ายทอดถ้ามันผิดพลาดอย่างไรก็เอาไปตรวจเช็คกับคำพระพุทธเจ้าดังนั้นคำพระเจ้าว่าอย่างไรเอาอย่างนั้นสุดท้ายให้ทานอย่างไรปรินิพพานได้ทุกครั้งที่ให้ทานต้องละความตระหนี่อย่าไปหวังผลในทานอย่าไปมีจิตผูกพันในผลอย่าไปมุ่งการสั่งสมอย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้อย่าไปคิดว่าให้ทานเป็นการดีอย่าไปคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายอย่าไปคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรอย่าไปคิดว่าเชื่อตามฤาษีที่แนะนำมาในครั้งก่อนอย่าไปคิดว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัสใจความคิดแบบนี้พระองค์ตรัสบอกกับพระสารีบุตรว่าเป็นแค่อาคามีได้แค่ผลใหญ่คือไปเป็นเทวดาแต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่คือจะไม่ปรินิพพานดังนั้นการให้ทานทุกครั้งไม่ว่าเราจะแบ่งอาหารแบ่งข้าวแบ่งของให้กับพี่น้องญาติสาโลหิตคนรักหรือให้กับสมณะให้กับเดรัจฉานให้กับอะไรก็ตามให้วางจิตละความตระหนี่ละความตระหนี่คืออย่างไรให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยากนี่คือการละความตระหนี่อันเป็นมลทินการให้ทานละความตระหนี่นี้โยมจะได้ไปเป็นอะไรพระองค์บอกว่าจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังหลังจากตายจากพรหมกายิกาจะเป็นอนาคามีอนาคามีก็ผุดเกิดอีก1คราวแล้วจะปรินิพพานเท่ากับว่าถ้าโยมเนี่ยให้ทานละความตระหนี่โยมจะเกิดอีก2ครั้งแล้วก็จะปรินิพพานแต่ถ้าโยมละความตระหนี่มีการให้ทานละความตระหนี่บวกกับความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่คือคุณธรรมของโสตาปัตติผลโยมได้เป็นโสดาบันละสังโยชน์เบื้อง3ต่ำเบื้อง3ได้เบื้องต่ำ3ข้อเนี่ยคุณธรรมทั้งหมดนี้ทำให้ไว้ในหนังสือหมดแล้วในแผนผังจิตมโนวิญญาณเป็นอย่างไรจะใช้โหลดจากแอปพลิเคชันก็ได้โหลดจากเว็บไซต์ก็ได้ในหนังสือก็มีในซีดีก็มีทำไว้ให้เหลืออย่างเดียวความเพียรของโยมในการเสพครบขยันที่จะฟังที่จะอ่านเดินจงกรมนั่งสมาธิทุกคนก็จะได้ผลแน่นอนพวกเรามีศักยภาพในการที่จะได้มรรคผลนิพพานอย่าทำให้ศักยภาพนี้มันสูญหายไปเพราะการตายของเราพอเราตายแล้วจบแล้วไม่ได้ละจะได้ทีรอพระเจ้าองค์หน้าเกิดระหว่างนั้นไปสู่ทุกขติไม่คุ้มเลยวันนี้องค์ความรู้ทุกอย่างเราพยายามทำให้หมดนะเพื่อให้เราเข้าถึงนะคำพระศาสดาเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้นะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าใครมีญาติสาโลหิตที่กำลังจะสิ้นชีวิตเนี่ยโยมก็สามารถที่จะยังช่วยเหลือเขาในเรียกว่าก๊อกสุดท้ายได้ก็คือเอาไปให้เขาฟังก่อนที่จะสิ้นชีวิตแล้วก็สังโยชน์5เบื้องต่ำเขาจะสิ้นสังโยชน์5เบื้องต่ำสิ้นนี้จะลองให้ดูผู้ที่สังโยชน์5ที่เขาได้ยินได้ฟังคำพระศาสดาช่วงมรณกาเลแล้วเขาก็มีอินทรีย์ผ่องใสเป็นไปตามภักขุนสูตรที่
พระศาสดาได้ทรงตรัสเอาไว้ญาติสาโลหิตของใครกำลังเสียชีวิตให้ฟังคำศาสดาตัวเองพุทธวจนะไม่มีเทปไม่มีซีดีเปิดอ่านเลยอ่านพระสูตรเองเลยอ่านให้เขาฟังไปเรื่อยๆถ้ามีโหลดแอปพลิเคชันวิทยุวัดนาป่าพงกดทีเดียวปฏิจจสมุปบาทจะขึ้นเสียงคนที่อ่านปฏิจจภิกขุที่อ่านปฏิจจสมุปบาทจะขึ้นให้พวกเราได้ฟังและพวกเราก็เอาไปให้คนที่อยู่ในช่วงใกล้จะสิ้นชีวิตต้องเอาช่วงใกล้จะสิ้นชีวิตนะเพราะพระเจ้าล็อกและรับประกันเฉพาะในช่วงมรณกาเลเท่านั้นช่วงจังหวะนี้อินทรีย์คนจะแก่กล้าเพราะมันตายจริงไงพอฟังคำตถาคตปุ๊บเนี่ยจะเข้าคืออานิสงส์เนี่ย3ประการคือเขาได้เห็นตถาคตแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงสังโยชน์5ที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นกรณีที่2เขาไม่ได้เห็นตถาคตแต่เขาได้เห็นสาวกของตถาคตสาวกของตถาคตแสดงธรรมะอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงสังโยชน์5ที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นข้อที่3เขาไม่ได้เห็นตถาคตและไม่ได้เห็นสาวกของตถาคตแต่ได้ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะตามที่ได้ฟังได้ยินได้เรียนมาในกาลอันควรคือช่วงมรณกาเลสังโยชน์5ที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นเชื่อพระเจ้าอย่างเดียวถ้าได้ฟังคำพระองค์หรือใคร่ครวญธรรมะของพระองค์ในช่วงมรณกาเลสังโยชน์ที่มี10เนี่ยจะสิ้นไปเลย5ข้อนะสังโยชน์5เบื้องต่ำจะสิ้นแล้วส่งผลออกมาให้ผู้นั้นเนี่ยมีอินทรีย์ผ่องใสผ่องไม่ผ่องโยมตรวจเองเลยจะเห็นได้ด้วยตาของตัวเองแล้วไม่ต้องฉีดยาวัดกันไปเลยจะได้หายสงสัยทิ้งไว้เนี่ย7วัน10วันนี้สบายๆปกติเนี่ยศพทั่วไปเนี่ยจะผ่านอาการแข็งทื่อถ้าโยมเข้าไปในเว็บของนิติเวชเนี่ยเขาจะมีเนี่ยบอกเลยว่าเท่านี้ชั่วโมงศพจะมีอาการอย่างนี้ผ่านไปเท่านี้ครึ่งวัน1วันจะมีอาการอย่างไรศพแบบนี้จะไม่ผ่านกระบวนการแบบนั้นก็จะเป็นปกติอย่างเงี้ยไปก็ใครมีญาตินะสาโลหิตนะกำลังเสียชีวิตก็ช่วยเขาได้ด้วยการให้ฟังคำของพระศาสดาของเราไม่มีอะไรเสียหายคำศาสดาเราเองมีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษสุดท้ายนี้ก็คิดว่าพวกเราคงจะได้ข้อธรรมกันมา